ายภาพรวมก็คือโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดรวมทั้งสาธารณสุขจังหวัดเป็นผู้กำกับดูแลเชิงนโยบายส่วนภาคสนามมอบให้โรงพยาบาลราชธานีมาเป็นผู้กำหนดมาตรการความปลอดภัยในส่วนของฝ่ายสนับสนุนเนี่ยทางท่านสจซึ่งจะเป็นผู้ประสานงานในเรื่องงบประมาณมาดำเนินการก็เป็นผู้ดำเนินการประสานงานกับทางโรงพยาบาลราชธานีส่วนมจร.ก็มีหน้าที่อำนวยความสะดวกเรื่องสถานที่รวมทั้งกำหนดมาตรการที่เราจะไปช่วยเยียวยาสุขภาพใจแก่ผู้ป่วยอย่างไรอันนี้ก็ถือว่าตั้งเป็นกองอำนวยการร่วมก็จะช่วยกันดูแลประมาณนี้อันนี้เฉพาะในส่วนของมจร.ในส่วนของวิทยาเขตวิทยาลัยสงฆ์เนี่ยซึ่งบางแห่งเปิดไปก่อนหน้านี้แล้วก็จำนวนเตียงมากบ้างน้อยบ้างขึ้นอยู่กับสภาพความพร้อมของแต่ละที่แต่ว่าตอนนี้เปิดไปน่าจะไม่ต่ำกว่า20แห่งซึ่งก็รวมทั้งวิทยาเขตเชียงใหม่ด้วยก็เปิดเพื่อดูแลผู้ป่วยติดเชื้อโควิด -19 อันนี้เป็นบทบาทของมจร.เพราะนั้นมจร.เนี่ยทางสภามหาวิทยาลัยได้เสนอเป็นเชิงนโยบายว่าเมื่อมจร.จะแสดงบทบาททางสังคมด้วยการช่วยเหลือสังคมโดยเฉพาะในสถานการณ์โควิด -19 เนี่ยนอกจากจะอนุญาตให้ใช้พื้นที่ของมจร.ทั้งส่วนกลางวิทยาเขตแล้วเนี่ยเราจะต้องมีส่วนไปรับรู้รับทราบแนวทางการดำเนินงานเราจะต้องสามารถกำหนดที่เราจะไปให้กำลังใจต่อผู้ป่วยได้เรียกว่าสร้างฝันกำลังใจนั่นก็หมายความว่าให้ธรรมะเป็นทานนั่นแหละให้ผู้ป่วยได้รับธรรมโอสถเรื่องการดูแลสุขภาพกายก็เป็นหน้าที่ของบุคลากรทางการแพทย์ส่วนสุขภาพใจก็เป็นบทบาทของมจร.ที่เราจะต้องไปช่วยในส่วนนี้ก็แบ่งสัดส่วนกันไม่ให้มันไปกระทบกับการทำงานมากนักในส่วนกลางเนี่ยก็กำหนดไปแล้วเพราะนั้นสภาจึงเสนอว่านอกจากเราจะอนุญาตให้ใช้พื้นที่เราก็ควรจะต้องมีส่วนไปดูแลสภาพจิตใจก็เรียกว่าสร้างฝันกำลังใจอย่างน้อยก็ให้กำลังใจให้ธรรมะเป็นทานบ้างให้เขามีภูมิคุ้มกันแล้วก็นำธรรมะปฏิบัติและสามารถอยู่กับปัจจุบันได้ส่วนที่สองก็คือว่าเมื่อเราทำงานเพื่อสังคมอย่างนี้ในฐานะที่เป็นสถาบันอุดมศึกษาเนี่ยควรจะต้องถอดบทเรียนเราเคยถอดบทเรียนตอนสมัยที่มจร.ประสบอุทกภัยน้ำท่วมมาปี54เราดูแลต้อนรับผู้ที่ประสบภัยพิบัติอุทกภัยเนี่ยดูแลประมาณพันกว่าชีวิตนะมาพักอยู่กับเราต้องหาข้าวปลาอาหารเลี้ยงดูแลอยู่เนี่ยพันกว่าชีวิตแล้วก็เมื่อมาอยู่กับเรานานๆเราก็จัดกิจกรรมอย่างเช่นมีการทำวัดสวดมนต์การสอนเรื่องสัมมาชีพเป็นเวลา2 เดือนเนี่ยหลายๆท่านเนี่ยได้สัมมาชีพไปด้วยอันนี้ก็เป็นกิจกรรมที่เราถอดบทเรียนแต่ว่าสถานการณ์อุทกภัยเมื่อปี54กับโควิดปี63-64เนี่ยมันต่างกันเมื่อก่อนนี้เราสามารถเข้าถึงข้อมูลได้เข้าถึงตัวผู้ประสบอุทกภัยได้มันไม่มีปัญหาเรื่องโควิดแบบนี้แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยเราไม่สามารถเข้าถึงคนที่ติดเชื้อได้มันก็ต้องปรับเปลี่ยนรูปแบบวิธีการที่จะถอดบทเรียนอาจจะมีการทำวิจัยมีการทำวิจัยเรื่องนี้ว่าเราจะมีส่วนช่วยเหลือสังคมอย่างไรอันนี้เป็นเรื่องที่สภามหาวิทยาลัยได้มอบหมายเป็นเชิงนโยบายเมื่อเราจะทำงานเพื่อสังคมอย่างนี้แล้วเนี่ยมันต้องได้หลายๆอย่างนะคือได้ช่วยเหลือสังคมผู้ป่วยที่มาอยู่กับเราแล้วเราก็มีส่วนไปช่วยเขาในการให้ธรรมะเป็นทานและที่สำคัญคือต้องถอดบทเรียนเพื่อเป็นบทเรียนในอนาคตเป็นเชิงวิชาการอันนี้เป็นเรื่องที่เราจะต้องตระหนักนะทั้งส่วนกลางวิทยาเขตวิทยาลัยสงฆ์ที่เปิดโรงพยาบาลสนามนี่คือบทบาทมจร.ในการช่วยเหลือสังคมนอกจากนี้เรายังได้
เปิดโรงทานเปิดโรงทานมีที่เอางี้ที่เข้าร่วมฟังเนี่ยบางทีเราเปิดกล้องนะบางทีเปิดกล้องแล้วเราก็ลุกไปโน่นไปนี่มันต้องเรียนรู้เรื่องการเข้าประชุมออนไลน์นะถ้าเราจะลุกไปโน่นไปนี่ใช้วิธีปิดหน้ากล้องแล้วเขาจะไม่ได้เห็นว่าเราทำอะไรนะบางคนเนี่ยไม่อยู่สุขเลยนะเนี่ยที่ดูอยู่เนี่ยลุกไปลุกมานั่งเดี๋ยวลุกเดี๋ยวนั่งไม่รู้ทำอะไรนะเพราะฉะนั้นต้องรักษากติกามารยาทเปิดกล้องก็ต้องดูอยู่หน้ากล้อง แต่ว่าถ้าเราทำกิจกรรมอย่างอื่นเนี่ยเราปิดกล้องซะปิดกล้องปิดซูมมันเนี่ยแต่ว่ายังฟังเสียงได้อยู่ อันนี้ก็จะคนอื่นจะไม่เห็นเราทำอะไรนะเพราะฉะนั้นอันนี้ต้องเรียนรู้วิธีการที่จะเข้าห้องประชุมออนไลน์ไม่เช่นนั้นแล้วเราทำอะไรเนี่ยเขารู้หมดเลยนะขยับตัวไปโน่นไปนี่หรือไม่ก็แสดงพฤติกรรมที่ไม่อยู่นิ่งเนี่ยมันก็ทำให้กวนสมาธิคนอื่นเพราะนั้นก็ไหนเปิดแล้วเนี่ยก็สอนไปด้วยนะสอนวิธีการเข้าเพราะว่าเราจะอยู่กันแบบนี้อีกนานเนี่ยนะเพราะนั้นก็ต้องเรียนรู้กิจการมารยาทในการเรียนออนไลน์สัมมนาออนไลน์ไปด้วยแทรกมานิดนึงเห็นมีหลายๆท่านยุกยิกอยู่เดินไปเดินมาไม่รู้จะเอายังไงแน่ในชีวิตจะอยู่กับกล้องก็อยู่ไปหรือจะมีกิจกรรมที่อื่นก็ออฟเขาเรียกว่าออฟที่หน้ากล้องซักก็จะได้ไม่เห็นอันนี้แทรกมานิดนึงเวลาที่จะไปตัดก็ตัดตรงนี้ออกไปนะส่วนต่อมาที่เราได้ตั้งเป็นประเด็นหัวข้อว่าหมดเวลาหรือยังเนี่ยยังไม่ได้เข้าเรื่องเลยหมดเวลาแล้วท่านอาจารย์พิสิทธิ์หมดเวลายังเนี่ยหมดแล้วนิดหน่อยครับยังพอได้ครับพระอาจารย์ครับผมมันยังไม่ได้เข้าเรื่องสำคัญเลยหมดเวลาแล้วเนี่ยก็เข้าประเด็นแล้วกันแล้วพุทธศาสตร์นำชีวิตฝ่าวิกฤตโควิด-19 อย่างไรนะเราต้องในฐานะที่เป็นชาวมตรนะซึ่งได้รับความคาดหวังว่าเราเป็นผู้ที่มีความรู้ทั้งในภาคทฤษฎีและปฏิบัติโดยเฉพาะอย่างยิ่งในองค์ความรู้ทางพระพุทธศาสนาเพราะว่าการจัดการศึกษาของมตรเนี่ยก็เป็นไปตามปณิธานของรัชกาลรัชกาลที่ 5ก็คือการศึกษาพระไตรปิฎกคือองค์ความรู้ทางพุทธศาสนาบวกกับวิชาชั้นสูงซึ่งมาจัดเป็นหลักสูตรที่ท่านเรียนอยู่ในปัจจุบันถึงแม้ว่าเราจะเรียนในหลากหลายสาขาวิชาเนี่ยแต่ว่าบนพื้นฐานของพระพุทธศาสนาบนพื้นฐานของหลักพุทธศาสตร์หรือพุทธธรรมการเรียนรายวิชาก็เป็นเชิงพุทธการทำวิทยานิพนธ์หรือการทำดุษฎีนิพนธ์อะไรต่างๆก็ต้องอิงเรื่องหลักธรรมคำสอนทางพระพุทธศาสนาเพราะฉะนั้นก็เป็นโอกาสอย่างดีที่เราจะได้ศึกษาแล้วก็นำเอามาประยุกต์ใช้เพื่อให้เกิดประโยชน์ต่อสังคมโดยเฉพาะอย่างยิ่งในสถานการณ์ปัจจุบันนี้เราเรียนเพื่อมีความรู้มีความเข้าใจทั้งปริยัติปฏิบัติแล้วก็ผลคือปฏิเวทเนี่ยเราจะต้องนำเอาองค์ความรู้ที่เราเรียนเนี่ยทั้งในรายวิชาที่เราเรียนภาคทฤษฎีปฏิบัติรวมทั้งสิ่งที่เราจะทำต่อไปก็คือวิทยานิพนธ์ดุษฎีนิพนธ์เนี่ยมันต้องสร้างองค์ความรู้เพื่อประโยชน์สังคมให้ได้โดยเฉพาะในสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยใครอาจจะทำเรื่องนี้ก็ได้พุทธธรรมนำชีวิตสู้โควิด-19 ระดับปริญญาโทเนี่ยทำสั้นๆจบแล้วก็จะได้องค์ความรู้ใหม่เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญการดูแลสุขภาพตัวเองเนี่ยมันมีอยู่2 ส่วนหนึ่งก็คือในสถานการณ์ปัจจุบันโควิด-19 เนี่ยเราต้องดูแลสุขภาพตัวเองก็คือปฏิบัติตามมาตรการที่ภาครัฐที่ชุมชนที่สังคมที่วัดกำหนดไม่ให้ไปเกิดก็เรียกว่าเปิดภาวะความเสี่ยงอย่างที่กล่าวแล้วนี่เป็นการดูแลสุขภาพกายแต่ว่าการดูแลสุขภาพกายอย่างเดียวนะมันไม่พอหรอกเพราะว่าสถานการณ์โควิดเนี่ยนอกจากมันจะมีผลกระทบต่อสุขภาพกายก็คือบางท่านติดเชื้อ
บางท่านถึงแม้ไม่ติดเชื้อก็อยู่ในกลุ่มเสี่ยงที่จะต้องระวัดระวังว่าจะมีใครมาติดหรือไม่อย่างไรมันรวมไปถึงเรื่องการทำมาหาเลี้ยงชีพมันกระทบหมดเลยนะตอนนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นคนระดับไหนนี่มันได้รับผลกระทบทั้งในไทยและทั่วโลกเกิดขึ้นจากภัยโควิดเนี่ยเพราะนั้นสภาพร่างกายปัญหาความทุกข์หรือสภาพร่างกายเนี่ยเราประสบพบเจอกันเป็นประจำอยู่แล้วจนมันจะเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วแต่ว่ามันเป็นความทุกข์สะสมทั้งในเรื่องในการที่จะเผชิญกับภัยโควิด -19 กับเรื่องความยากลำบากในการดำเนินชีวิตประกอบสัมมาหาเลี้ยงชีพเนี่ยมันเป็นความยากลำบากมันทำให้เรามีความทุกข์อันนี้เขาเรียกว่าเป็นความทุกข์ทางกายแต่ว่าความทุกข์ทางกายเนี่ยมันมีผลกระทบมาถึงความทุกข์ทางใจก่อให้เกิดความเครียดโดยเฉพาะถ้าใครไม่ได้ศึกษาธรรมะไม่มีธรรมะเป็นเกราะคุ้มครองเนี่ยมันก็อาจจะตัดสินใจในบางเรื่องบางอย่างที่มันนำไปสู่ความสลดใจอย่างเช่นการทำลายชีวิตตัวเองอะไรต่างๆนี่เป็นต้นนะความเครียดมันเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นทำอย่างไรบทบาทของมจร.เนี่ยจะได้มีส่วนโดยเฉพาะผู้บริหารครูบาอาจารย์รวมทั้งนิสิตเราเนี่ยควรจะไปช่วยเติมเต็มให้กำลังใจคือไม่จำเป็นจะต้องเอาธรรมะไปพูดทุกเรื่องหรอกแค่ไปช่วยเหลือให้กำลังใจด้วยปิยวาจาเนี่ยมันก็น่าจะมีกำลังใจที่จะอยู่กันในสังคมแล้วล่ะเพราะฉะนั้นถ้าเรายิ่งนำเอาธรรมะเป็นธรรมโอสถเนี่ยไปช่วยเยียวยารักษาจิตใจของผู้ที่ประสบทุกข์ความทุกข์ทางกายเนี่ยที่กล่าวมาเนี่ยมันก็จะทำให้เขาได้มีกำลังใจที่จะอยู่ต่อสู้ในสังคมต่อไปหลักธรรมซึ่งเป็นธรรมโอสถเนี่ยที่หลักธรรมที่ขาดไม่ได้คือสติกับปัญญาถ้าเราขาดสติเมื่อไหร่เนี่ยมันอาจจะทำให้เราตัดสินใจทำอย่างไรอย่างหนึ่งที่มันอาจจะมีนำไปสู่ความผิดพลาดหรืออาจจะไปสู่ความสูญเสียอะไรได้เพราะฉะนั้นเราต้องมีสติทุกอิริยาบถพูดง่ายๆคือต้องมีสติทุกลมหายใจนั่นแหละทำอะไรก็ตามต้องมีสติมาปัญญาเกิดถ้าสติเตลิดอาจจะเกิดปัญหาเพราะฉะนั้นเมื่อมีสติแล้วเนี่ยปัญญามันตามมาในการที่จะแก้ไขปัญหาที่มันเกิดขึ้นจริงๆแล้วมันก็เป็นบทท้าทายนะโรคภัยไข้เจ็บปัญหาอุปสรรคต่างๆมันเป็นความท้าทายเพียงแต่ว่าเราจะมีสติมีสัมปชัญญะแล้วก็มีปัญญาในการจะแก้ปัญหาแล้วก็อยู่กันในสังคมปัจจุบันได้อย่างไรนี่เป็นเรื่องสำคัญส่วนธรรมะที่อยากจะฝากไว้เป็นธรรมโอสถเนี่ยเอาธรรมะง่ายๆในสถานการณ์ปัจจุบันไม่ต้องไปสอนอะไรลึกซึ้งหรอกนอกจากสติสัมปชัญญะที่ก่อให้เกิดปัญญาแล้วเนี่ยเอาธรรมะที่ทำให้คนอยู่ร่วมกันในสังคมอย่างสมัครสมานสามัคคีและมีความสุขก็คือหลักอะไรสังคหวัตถุธรรมเรื่องแรกก็คือเรื่องทานเรื่องการแบ่งปันปัจจุบันนี้ทั้งพระสงฆ์พระคุณเจ้าเนี่ยไม่ได้ถือบาตรไปรับบิณฑบาตจากญาติโยมอย่างเดียวแต่ตอนนี้กลับไปใส่บาตรให้โยมด้วยจะเห็นว่าวัดทุกวัดที่มีกำลังเนี่ยก็เปิดโรงทานช่วยเหลือญาติโยมรวมทั้งมหาจุฬาด้วยก็เป็นรูปธรรมอย่างที่เราทราบในสื่อปัจจุบันอันนี้เป็นบทบาทที่เรารู้จักแบ่งปันเสียสละเมื่อสังคมประสบวิกฤตโดยเฉพาะกลุ่มคนที่ไม่มีโอกาสจะช่วยตัวเองได้เนี่ยเรามีส่วนไปช่วยสังคมอย่างไรเป็นการแบ่งปันอันนี้ก็คือเข้าอยู่ในข้อที่หนึ่งนะคือทานไม่ได้หมายความว่าเอาอาหารมาถวายพระอย่างเดียวนะทานนั่นคือความเสียสละการแบ่งปันสิ่งที่เรามีอาจจะมีเกินใช้เนี่ยเราก็แบ่งปันให้คนอื่นบ้างเก็บไว้เนี่ยเป็นโควิดตายไปมันก็เอาไปไหนไม่ได้หรอกเพราะฉะนั้นก็รู้จักแบ่งปันอันนี้เป็นเรื่องที่หนึ่งพอรู้จักแบ่งปันเนี่ยมันเกิดความรักความสมัครสมานสามัคคีตามมาเนี่ยผู้ให้ย่อมเป็นที่รักเนี่ยผู้ให้ย่อมเป็นที่รักโดยเฉพาะให้ในยามวิกฤตเนี่ยมันรักขึ้นมันรักมากกว่าหลายเท่ามันรักมากกว่าปกติหลายเท่าอันนี้เรื่องที่หนึ่งเรื่องที่สองในสังคมปัจจุบันเนี่ย
เอ่อมันมีเรื่องที่มันต้องคิดมันต้องแก้ปัญหากันเยอะแยะแล้วนะเราอย่าไปใช้คำพูดที่มันก่อให้เกิดความโกรธเกลียดกันนะเขาเรียกว่า hate speech นะเพราะฉะนั้นทำอย่างไรเราจะใช้ภาษาดอกไม้ภาษาที่สุภาพพูดจากันด้วยการให้กำลังใจกันเนี่ยก็คือปิยวาจานั่นแหละพูดด้วยวาจาที่เป็นที่รักคนอื่นฟังก็รู้สึกความให้รู้สึกสบายอกสบายใจเพราะฉะนั้นการพูดกันในสังคมปัจจุบันเนี่ยจะเห็นว่าช่วงหลังๆเนี่ยมีรุ่นใหญ่นะรุ่นใหญ่ออกมาพูดตอนนี้ไม่รู้จักกักกันเลยนะพูดด้วยภาษาถ้อยคำที่หยาบคายแล้วก็นำไปสู่ความก็เรียกว่าปัญหาสังคมตามมาอันนี้มันยิ่งเพิ่มปัญหาแก่สังคมมากขึ้นเพราะฉะนั้นเราในฐานะที่เป็นประชาคมมจรเนี่ยเราต้องหนึ่งก็คือเราต้องใช้ปิยวาจาในการพูดจากันนะในหมู่ของประชาคมของมจรก็ดีหรือจะในสังคมรอบข้างเราก็ดีเนี่ยเพื่อให้ไม่สร้างปัญหาเพิ่มขึ้นพูดความจริงความสัตย์แล้วก็เป็นปิยวาจาเนี่ยแต่ว่ามันไม่จำเป็นจะต้องพูดทุกเรื่องหรอกพระพุทธเจ้าบอกว่าให้พูดคำจริงคำสัตย์แล้วก็เป็นประโยชน์ด้วยนะบางทีเราพูดความจริงคำสัตย์แต่ว่าไม่เป็นประโยชน์ถามว่าพูดทำไมเพราะนั้นก็พูดคำจริงคำสัตย์แต่ว่าให้มันเป็นประโยชน์ต่อตัวเราและสังคมรอบข้างด้วยเพราะฉะนั้นและที่ให้ดีก็คือพูดปิยวาจาอันนี้คือเรื่องที่สองนะมันจะทำให้สังคมอยู่ด้วยกันอย่างถ้อยทีถ้อยอาศัยกันมากขึ้นไม่มีปัญหาอย่างปัจจุบันในอดีตหรือปัจจุบันที่มันจะเกิดขึ้นเรื่องที่สามก็คือว่าเราต้องรู้จักสร้างประโยชน์บ้างอัตถจริยาเนี่ยก็คือมันเรียนทางโทรศัพท์มันนี่เห็นอย่างที่บอกมาไมค์ของพระเทพปิดไปครับ ขออนุญาตนะครับไม่รู้สงสัยโฮสต์ทางโน้นจะปิดเรา โอเคครับทำงานปกติแล้วครับ สงสัยหมดเวลาก็เลยปิดไมค์ไม่ทราบว่าที่ไม่ได้ยินประมาณตั้งกี่นาทีนะ ประมาณสัก10 วินาทีครับ 10 นาทีก็ไม่เป็นไรงั้นไม่ต้องย้อน ก็โดยสรุปก็คือว่าเราจะต้องมีอัตถจริยาก็คือว่าเรารู้จักประพฤติทำประโยชน์เพื่อตนเองเพื่อผู้อื่นและเพื่อสังคมมากขึ้นโดยเฉพาะประโยชน์เพื่อสังคมเพราะฉะนั้นก็ทำ3 ส่วนเนี่ยแบ่งเวทน้ำหนักกันให้ดีอย่าไปทำอย่างใดอย่างหนึ่งบางทีเราไปทำประโยชน์เพื่อสังคมไม่ดูแลประโยชน์ตนเองและประโยชน์ท่านคนอื่นเนี่ยมันก็อาจจะก่อให้เกิดความเดือดร้อนบางทีเราทำแค่ประโยชน์ตัวเองไม่ทำเพื่อคนอื่นเลยมันก็เห็นแก่ตัวบางทีทำเพื่อประโยชน์คนอื่นเพื่อประโยชน์สังคมตัวเองก็แย่เพราะฉะนั้นก็รู้จักปรับให้มันเกิดความสมดุลเนี่ยนะบำเพ็ญประโยชน์เพื่อตนเองสังคมและส่วนรวมและสุดท้ายก็คือเวลาทำอะไรเนี่ยให้มันเสมอต้นเสมอปลายปัจจุบันอย่างไรอนาคตอย่างนั้นอดีตอย่างไรปัจจุบันอนาคตให้มันเหมือนกันให้มันเสมอต้นเสมอปลายอย่างที่ท่านมาเรียนเนี่ยมาเรียนก็ให้สนใจเสมอต้นเสมอปลายนะไม่ใช่สนใจเฉพาะช่วงปฐมนิเทศเปิดเรียนไม่กี่วันเนี่ยค่อยๆจางหายไปแล้วเพราะฉะนั้นก็วางตนให้เสมอต้นเสมอปลายไม่ว่าจะเป็นเรื่องเรียนเรื่องการทำงานหรือปฏิบัติกิจกรรมอื่นใดก็ตามก็ให้รู้จักวางตนเสมอต้นเสมอปลายเพราะฉะนั้นหลักธรรมที่ยกมาเป็นตัวอย่างเนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งใน 84,000 พระธรรมขันธ์นะเราสามารถเลือกเอาชุดหลักพุทธธรรมหรือพุทธศาสตร์เนี่ยไปประยุกต์กับการดำเนินชีวิตในทุกเรื่องได้อยู่ที่ว่าเราจะเลือกชุดหลักธรรมไหนนำไปใช้ประโยชน์กับสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นในขณะนั้นๆเราสามารถเลือกได้วันนี้เสนอตัวอย่างแค่ชุดเดียวก็คือสังคหวัตถุธรรมธรรมที่ปฏิบัติแล้วมันยึดเหนี่ยวจิตใจของคนเราให้อยู่ในสังคมอย่างถ้อยทีถ้อยอาศัยสมัครสมานสามัคคีและมีความสุขหลักธรรมข้อนี้โดยสรุปที่เราได้ยินได้ฟังกันบ่อยๆก็คือโอบอ้อมอารีวจีไพเราะสงเคราะห์ประชาชนและวางตนเหมาะสมเพราะฉะนั้น
ในช่วงเช้านี้มีเวลาจำกัดก็คงจะได้บรรยายนำในเรื่องพุทธศาสตร์นำชีวิตฝ่าวิกฤตโควิด -19 เป็นแนวทางไว้เพียงเท่านี้เพื่อเปิดเวทีให้วิทยากรท่านอื่นๆได้ร่วมเวทีเสวนาในช่วงต่อไปแล้วก็ในช่วงบ่ายเพราะนั้นก็ขออนุโมทนาชื่นชมคณะผู้จัดมีท่านอาจารย์ดร.พิสิทธิ์โคตรสุโภเป็นต้นพร้อมทั้งเครือข่ายที่ร่วมกันดำเนินงานก็หวังว่าการประชุมเสวนาเชิงวิชาการในครั้งนี้จะเป็นประโยชน์ทั้งแก่ผู้ที่เข้าร่วมประชุมสัมมนารวมทั้งประโยชน์เกื้อกูลแต่สังคมต่อไปเพราะนั้นก็ขออนุโมทนาทุกรูปทุกท่านไว้ณโอกาสนี้ครับ ก็ขอกราบขอบพระคุณท่านพระเทพปวรเมธีเป็นอย่างสูงนะครับ ที่ท่านได้เมตตาให้ความรู้อันทรงค่านี้นะครับ ความรู้ที่ท่านมาให้เราในวันนี้นะครับ ก็คือท่านจะพูดถึงคนเสี่ยงสถานที่เสี่ยงกิจกรรมเสี่ยงโอกาสเสี่ยงครับและท่านก็ฝากถึงว่าการจะใช้ชีวิตในการอยู่ในโลกโควิด -19 ก็คือสถานการณ์ทุกวันนี้ท่านฝากให้ใช้สติและปัญญาในการดำเนินชีวิตนะครับและท่านยังมีความรู้เล็กๆน้อยๆให้กับผู้เข้าร่วมเสวนาในครั้งนี้คือการเข้ามารยาทในการเข้าห้องซูมครับเป็นมุกเล็กๆน้อยๆของท่านนะครับข้อธรรมใหญ่ที่ท่านให้พวกเราในวันนี้ก็คือสังคหวัตถุ4นะครับก็คือให้ท่านรู้จักทานการเสียสละสิ่งของที่มีอยู่ให้เป็นประโยชน์แก่ส่วนรวมและปิยวาจาก็คือพูดจาชอบพูดจาเป็นคำสัตย์คำจริงและเป็นประโยชน์นะครับและอัตถจริยาก็รู้จักประโยชน์ตนและประโยชน์ท่านนะครับและก็สุดท้ายก็คือมีความเสมอต้นเสมอปลายในการทำสิ่งนั้นนะครับครับก็เป็นข้อธรรมที่ท่านได้ให้พวกเราที่เข้าร่วมสัมมนาวันนี้นะครับครับผมก็มีคำถามจากท่านผู้เสวนานะครับคำถามแรกนะครับขอกราบนิมนต์พระอาจารย์ตอบคำถามนะครับพุทธศาสตร์ศาสตร์ใดที่สำคัญและควรนำมาใช้ที่สุดในภาวะวิกฤตโควิด -19 นี้ครับท่านกราบนิมนต์ครับมีคำถามเลยมาแต่แรกนึกว่ามีคำถามเพราะมีประชุมอีกกรรมการหนึ่งแต่ว่าตอบโดยภาพรวมกันแล้วกันว่าศาสตร์โดยเฉพาะพุทธศาสตร์เนี่ยมันเป็นศาสตร์ที่สามารถจะนำไปประยุกต์ในการแก้ปัญหาชีวิตและสังคมได้รอบด้านนะโดยเฉพาะการแก้ปัญหาแบบถอนรากถอนโคนก็ยกแต่เรื่องเดียวก็คือหลักธรรมที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสรู้ก็คืออริยสัจสี่เนี่ยเราสามารถจะนำไปประยุกต์กับการแก้ปัญหาได้ทุกเรื่องเรื่องความทุกข์หรือปัญหาเราจะต้องกำหนดรู้ว่าปัญหาหรือความทุกข์เนี่ยมันคืออะไรเราไม่สามารถที่จะไปแก้ปัญหาที่ตัวทุกข์หรือปัญหาได้เพราะฉะนั้นต้องกำหนดรู้ว่ามันคือความทุกข์หรือปัญหาเราต้องไปแก้ที่ไหนไปแก้ที่สมุทัยก็คือต้นตอหรือรากเหง้าของปัญหาถ้าเป็นปัญหาที่ทำให้เราเวียนว่ายตายเกิดเนี่ยก็คือเรื่องกิเลสตัณหาอะไรต่างๆที่มันทำให้เราวนเวียนอยู่กับการเวียนว่ายตายเกิดเพราะนั้นเวลาที่เราจะแก้ปัญหาแบบถอนรากถอนโคนก็ไปตัดวงจรเหล่านั้นไม่ว่าจะเป็นความโลภโกรธหลงเรื่องกิเลสต่างๆอันนี้เป็นสมุทัยแต่ว่า
ลำพังการกำหนดรู้ว่าทุกข์หรือปัญหามันคืออะไร แล้วสาเหตุมันอยู่ตรงไหนเนี่ยมันอาจจะไม่มีแรงจูงใจในการที่จะดำเนินการเพื่อให้มันพ้นจากปัญหาหรือความทุกข์ได้ ฮัลโหลครับ ก็ต้องไปดูที่เป้าหมายว่าเราทำแล้วมันมีเป้าหมายอย่างไรเป้าหมายก็คือความหลุดพ้นจากความทุกข์ถามว่าแล้วเรามีเป้าหมายอย่างเช่นพุทธศาสนาสอนเรื่องนิพพานเป็นเป้าหมายเรารู้ว่าถ้าเราอยากจะพ้นทุกข์ก็คือบรรลุถึงนิพพานคือความพ้นทุกข์แล้วเราจะบรรลุอย่างไรล่ะพุทธศาสนาก็สอนเรื่องอริยมรรคมีองค์8ว่าเราจะต้องดำเนินตามวิถีอย่างนี้ก็คือมรรคมีองค์8เนี่ยเพื่อนำไปสู่ความพ้นจากความทุกข์เพราะฉะนั้นตลอดระยะเวลา45พรรษาที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้เทศนาโปรดเวนยสัตว์คำว่าเวนยสัตว์ก็คือทั้งเทวดามนุษย์ทั้งหลายเนี่ยสิ่งที่พระองค์ทรงย้ำอยู่เสมอว่าหลักธรรมที่พระองค์ตรัสรู้นั้นมีมากมายแต่ว่าสิ่งที่พระองค์ย้ำก็คือสอนเพื่อให้เกิดประโยชน์มีอยู่2เรื่องหนึ่งก็คือเรื่องความทุกข์กับความดับทุกข์เพราะฉะนั้นเรื่องความทุกข์กับความดับทุกข์เนี่ยมันก็อยู่ในอริยสัจ4คือความจริงอันประเสริฐเนี่ยเพราะฉะนั้นเอาเรื่องอริยสัจ4เนี่ยไปแก้ปัญหาได้ทุกเรื่องทั้งในเรื่องการดำเนินชีวิตเรื่องโควิด-19 ที่กำลังมันจะเกิดขึ้นรวมทั้งปัญหาส่วนตัวเนี่ยเอาหลักการของอริยสัจ4ไปแก้ได้ทุกเรื่องรวมทั้งการแก้ปัญหาแบบถอนรากถอนโคนก็คือหลุดพ้นจากความทุกข์ก็คงจะตอบประมาณนี้นะส่วนว่าใครจะหยิบยกเอาหลักธรรมข้อไหนไปประยุกต์ใช้มันก็อยู่ที่ว่าวิกฤตหรือปัญหาของแต่ละท่านมันแตกต่างกันก็อยู่ที่ว่าจะเอาธรรมะชุดไหนไปประยุกต์ใช้ก็ขอตอบปัญหาประมาณนี้ครับกราบขอบพระคุณท่านพระเดชพระคุณท่านพระเทพปวรเมธีเป็นอย่างสูงยิ่งอีกครั้งนะครับที่เมตตาตอบคำถามให้กับผู้เข้าร่วมสัมมนาครั้งนี้ได้มีความรู้ความเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะครับคำถามจากผู้เข้าร่วมสัมมนาครั้งนี้ครับมีเยอะมากเลยนะครับแต่เวลามีจำกัดก็เลยขอถามท่านแต่เพียงเท่านี้นะครับต่อจากนี้ไปนะครับขอส่งหน้าที่ต่อไปให้พระอาจารย์วรัญญูต่อไปนะครับขอบพระคุณมากครับครับกราบถวายความเคารพคณะครูบาอาจารย์นะครับแล้วก็เพื่อนพานิสิตทุกๆรูปนะครับแล้วก็เจริญพรญาติโยมนะครับสำหรับในช่วงนี้นะครับอยู่ในช่วงเวลาของวิปัสสนาผ่าวิกฤตโควิด -19 นะครับทางพระเดชพระคุณพระธรรมวชิรมุนีนะครับอาจารย์เจ้าคุณบุญชิตนะครับได้จัดทำ VTR มาให้แก่พวกเรานะครับก็เราเนื่องจาก VTR นี้นะครับยาวประมาณ40นาทีนะในช่วงนี้เวลาเราจะขอตัดเข้าไปช่วงพิเศษนะครับข้ามไปหาทางท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับโดยที่มีพิธีกรช่วงรายการคือท่านแก่นศีลนะครับจะได้ลองแต่เขายังไม่ได้รับประสานงานทางผู้ว่าราชการจังหวัดพร้อมหรือยังครับทางฝั่งนู้นท่านแก่นศีลครับครับผมตอนนี้ได้เมื่อกี้ไลน์ไปหาท่านรองครับแต่ท่านยังไม่ได้รับครับทางเลขาได้ไม่เป็นไรงั้นเราเข้าตามสเต็ปนี้ไปก่อนนะครับถ้าเกิดทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดหรือรองผู้ว่าราชการจังหวัดเข้ามาเราจะขออนุญาตตัด VTR กลับไปนะสำหรับในวันนี้นะครับก็ขอเข้าสู่ในรายการหลักนะครับก็คือเราจะได้พบกับVTR นะครับที่พระเดชพระคุณพระธรรมวชิรมุนีได้เมตตาเราเมื่อคืนนี้นะครับพระอาจารย์ท่านได้เตรียม VTR ให้เราเมื่อคืนนี้เลยด้วยกันนะครับเพื่อจะให้อัปเดตสถานการณ์ขึ้นไปพระอาจารย์เจ้าคุณนะครับพระธรรมวชิรมุนีเป็นผู้ช่วยเจ้าวาดวัดมหาธาตุเจ้าคณะเขตพระนครผู้อำนวยการสถาบันวิปัสสนาธุระนะครับของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณ์ครับดังนั้นถ้าเราพร้อมแล้วนะครับเราไปฟัง VTR ของพระอาจารย์ท่านที่ได้ตั้งใจทำให้พวกเราพร้อมๆกันนะครับขออนุโมทนาท่านพระอาจารย์พุทธาพร้อมทั้งคณะท่านผู้ทรงธรรมทั้งหลาย
ทั้งฝ่ายบรรพชิตและคฤหัสถ์วันนี้มีโอกาสดีได้มาพบกับท่านทั้งหลายก่อนเวลาที่ได้กำหนดไว้เราท่านทั้งหลายวันนี้ต่างก็ได้มาร่วมงานเสวนาในหัวข้อพุทธศาสตร์นำชีวิตผ่าวิกฤตโควิด -19 ซึ่งเป็นหัวข้อที่ทันสมัยแล้วก็เป็นหัวข้อที่เราท่านทั้งหลายก็พยายามที่จะแสดงให้เห็นว่าพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้านี่เป็นไปได้ที่จะต้องนำพาชีวิตของคนทั่วโลกโดยเฉพาะประเทศไทยนี่ผ่าวิกฤตไปได้เพราะว่าคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นอมตะนะทนต่อการพิสูจน์เป็นอากาลิโกนะเราท่านทั้งหลายก็ได้ศึกษาพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้ากันมาแล้วทั้งนั้นมากบ้างน้อยบ้างนะในการที่เราท่านทั้งหลายจะช่วยชาวบ้านให้ผ่านพ้นวิกฤตไวรัสโควิดไปได้เนี่ยเราท่านทั้งหลายก็คงจะนึกถึงธรรมชาติของมนุษย์นะธรรมชาติของมนุษย์นี่ก็มีกายกับใจใช่ไหมมีรูปกับนามธรรมชาติของมนุษย์ไม่ว่าจะเป็นคนชาติไหนก็ตามก็มีธรรมชาติที่สำคัญอยู่สองอย่างหรือว่าเป็นเนื้อแท้นะเป็นภาษากรรมฐานก็เรียกว่าเป็นอารมณ์ปรมัตถ์นะแต่ว่าในชีวิตของเราท่านทั้งหลายตอนนี้ก็มีความเกี่ยวข้องกับอารมณ์ที่เป็นบัญญัติตามสถานะต่างๆแต่สำหรับเรื่องโรคภัยไข้เจ็บแล้วเนี่ยมันก็เกี่ยวข้องกับมนุษย์เพราะว่ามนุษย์มีรูปกับนามมีกายกับใจนะการที่เราท่านทั้งหลายเป็นผู้รู้เป็นนักปราชญ์ทางศาสนาหรือว่าเป็นผู้ศึกษาพระพุทธศาสนาก็ตามเนี่ยถ้าว่าเราท่านทั้งหลายได้ศึกษาประวัติของพระพุทธเจ้าและประวัติของพระสาวกต่างๆเนี่ยก็จะเห็นได้ว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยพระองค์ทรงช่วยเหลือมนุษย์เนี่ยช่วยเหลือทั้งทางด้านร่างกายแล้วก็ช่วยเหลือทั้งทางด้านจิตใจนะยกตัวอย่างเช่นว่าพระท่านทั้งหลายคุ้นเคยกับภาษาวกรูปหนึ่งไหมปูติคัตตะเถระนะเป็นพระที่เป็นโรคผิวหนังแล้วก็ปรากฏว่าท่านเองเนี่ยถูกลูกศิษย์ทอดทิ้งนะแต่ว่าในที่สุดก็ต้องอาศัยพระมหากรุณาคุณของพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าก็ต้องเสด็จไปเหมือนกับว่าไปพยาบาลเนี่ยไปดูแลทางด้านกายภาพมีการเช็ดถูตัวนะแล้วก็แนะนำให้ใช้ยาอย่างนี้เป็นต้นนะก็แสดงว่าพระพุทธเจ้าของเราเนี่ยพระองค์ได้ทรงดูแลสาวกเนี่ยดูแลทั้งทางด้านร่างกายด้วยในหลายกรณีนะครับส่วนทางด้านจิตใจนั้นเราท่านทั้งหลายก็รู้อยู่แล้วธรรมะคำสั่งสอนของพุทธเจ้าเนี่ยพุทธเจ้าทรงสอนเรื่องจิตใจเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดว่าไปก็เป็นเรื่องที่สำคัญมากกว่าทางด้านร่างกายด้วยซ้ำแต่ว่า
อยากจะนำท่านทั้งหลายให้ช่วยกันคิดก็คือว่ายังไงเนี่ยผู้ที่เป็นนักปราชญ์ทางพุทธศาสนาหรือว่านักวิชาการทางด้านนี้เนี่ยเราก็คงจะต้องให้ความสนใจความเจ็บไข้ได้ป่วยของชาวบ้านที่ถูกภัยพิบัติคือไวรัสโควิดเนี่ยโจมตีเนี่ยทั้งด้วยทางด้านกายภาพแล้วก็ทางด้านจิตใจตอนนี้เราท่านทั้งหลายก็ทราบกันดีว่ารัฐบาลเองก็พยายามที่จะบริหารในเรื่องของวัคซีนนะก็เข้าใจว่าคงจะดีขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าเราไม่สามารถที่จะบริหารวัคซีนด้วยลำพังของรัฐบาลไทยเองแต่มีความเกี่ยวข้องกับรัฐบาลต่างประเทศด้วยมันก็ทำให้ทุกอย่างมันเชื่องช้าอย่างที่เราทราบกันอยู่นั้นนะแต่ถ้าเรามองอย่างความเป็นจริงเราก็ต้องเห็นแก่รัฐบาลแต่ว่าคนไทยเรานี่ก็มีภูมิปัญญานะมีภูมิปัญญาของคนไทยเหมือนกันนะภูมิปัญญาก็คือการรักษาด้วยสมุนไพรแบบไทยๆเนี่ยอย่างที่เราท่านทั้งหลายได้ยินได้ฟังว่าช่วงนี้ต้องรับประทานอะไรบ้างนะผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองของเราเนี่ยก็มีการส่งเสริมการปลูกสมุนไพรเช่นกระชายอย่างนี้เป็นต้นอันนี้ก็แสดงให้เห็นว่าคนไทยของเราเนี่ยก็มีภูมิปัญญาเพราะฉะนั้นเราก็จะต้องไปศึกษาในรายละเอียดต่อไปว่าเราท่านทั้งหลายเนี่ยจะช่วยชาวบ้านในเรื่องของการใช้สมุนไพรไทยเนี่ยได้อย่างมีประสิทธิภาพอย่างไรอันนี้ก็อยากจะฝากท่านทั้งหลายไว้นะเพราะยังไงเสียตอนนี้เนี่ยเราก็รู้แล้วว่าจำนวนของคนติดเชื้อนี่นะมันก็เพิ่มมากขึ้นและคนก็ตายมากขึ้นด้วยจากที่อ่านข่าวทุกวันเนี่ยเราท่านทั้งหลายเนี่ยก็จะต้องช่วยกันคิดว่าเราจะต้องรีบหาทางป้องกันโดยวิธีไหนบ้างโดยเฉพาะการใช้สมุนไพรไทยจะถือว่าเป็นเรื่องที่เร่งด่วนก็ว่าได้นะที่เราจะต้องบริหารจัดการและตอนนี้เราท่านทั้งหลายก็ต้องช่วยทางราชการด้วยในเรื่องของโรงพยาบาลสนามโดยเฉพาะพระเจ้าประสงค์เนี่ยอาจจะต้องเปิดวัดไว้สำรองเพื่อให้คนป่วยที่สามารถที่จะมาใช้บริการที่โรงพยาบาลสนามเนี่ยให้ได้มีประสิทธิภาพที่สุดเท่าที่จะทำได้อันนี้ก็เป็นการช่วยราชการเหมือนกันแล้วก็ยังจะต้องมีการติดต่อประสานงานอีกทั้งจากทางรัฐบาลด้วยจากสาธารณสุขด้วยหลายอย่างหลายประการนะครับท่านไม่สามารถที่จะเปิดวัดเป็นโรงพยาบาลสนามโดยลำพังเขาไม่ยอมรัฐบาลเขาไม่ยอมท่านจะต้องมีความพร้อมใช่ไหมครับรัฐบาลต้องเข้ามาช่วยดูด้วยแล้วก็การสาธารณสุขก็ต้องเข้ามาดูด้วยส่วนหลวงพี่ผู้มีฤทธิ์ผู้มีบุญญาธิการเนี่ยก็ต้องบอกญาติโยมมาร่วมด้วยช่วยกันจัดหาวัสดุอุปกรณ์แม้กระทั่งอาหารให้กับคนป่วยด้วยอันนี้เป็นเรื่องที่เราจะต้องบริหารในส่วนของกายภาพนะเข้าใจว่าท่านผู้รู้รวมทั้งพระเจ้าประสงค์นี่ก็คงจะร่วมด้วยช่วยกันเป็นอย่างดีนะเพราะว่าคนไทยเราเป็นอย่างนี้
ในคราวที่มีวิกฤตเนี่ยเราก็ไม่ทิ้งกันอย่างแน่นอนนะเช่นน้ำท่วมนะไม่ว่าที่ส่วนไหนของประเทศนะเขาก็ยังไปช่วยกันนะที่ผ่านมานะน้ำท่วมไฟไหม้หรือประสบภัยพิบัติอะไรต่างๆเนี่ยคนไทยเนี่ยเป็นคนที่มีน้ำใจดีนะไม่ต้องอื่นไกลหรอกแม้แต่เรื่องนอกประเทศแล้วก็ไม่ใช่ธรรมดาแผ่นดินไหวที่ประเทศเนปาลอย่างเงี้ยเราเองก็ช่วยกันบริจาคช่วยบริจาคเนี่ยตามที่ได้ยินได้ฟังมาและยิ่งไปกว่านั้นธรรมชาติสงฆ์ไทยในประเทศสหรัฐอเมริกาก็รวบรวมปัจจัยมาช่วยประเทศไทยมาช่วยทางด้านกายภาพเพราะว่าสหรัฐบอกว่าตอนนี้ประเทศไทยเป็นพื้นที่สีแดงทั้งประเทศไม่เหมาะที่คนจะมาในบริเวณนี้แถบนี้นะอันนี้ก็เรียกว่าเป็นน้ำใจของคนไทยแต่ผมอาตมาเนี่ยไม่ค่อยห่วงในเรื่องพวกนี้ตอนนี้ในเขตกรุงเทพมหานครซึ่งกับผมอาตมาก็รับผิดชอบอยู่บ้างในฐานะเป็นพระสังฆาธิการก็เตรียมพร้อมนะที่วัดมหาธาตุเองก็มีอาคารเตรียมพร้อมเพื่อที่จะใช้เป็นโรงพยาบาลสนามแต่ว่าตอนนี้ในเขตพระนครนี่ก็มีวัดอินทรวิหารบางขุนพรหมวัดของสมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสีก็มีอาคารเป็นโรงพยาบาลสนามให้คนมารับบริการก็มีการดูแลอย่างใกล้ชิดทั้งพระเจ้าพระสงฆ์ที่มาจากโรงพยาบาลสงฆ์ก็มาพักอยู่นี้ด้วยแล้วก็ญาติโยมที่ป่วยแล้วก็อยู่ในสถานะที่จะต้องช่วยตัวเองได้อยู่ก็ยังครับสำหรับในช่วงนี้นะครับต้องกราบขอบพระคุณพระอาจารย์เจ้าคุณนะครับที่ได้ขอบทางพระอาจารย์เจ้าคุณนะครับที่ได้ให้เราแนะนำนะครับในเรื่องของการที่คณะสงฆ์เนี่ยนะครับนอกจากเรามีเรื่องการดูแลกายใจแล้วนะครับเราจะต้องช่วยญาติโยมด้วยการเตรียมโรงพยาบาลสงฆ์นะนี่กล่าวในนี้เป็นพาร์ทที่1พาร์ทที่1ของ VTR นะครับสำหรับในช่วงเวลาถัดไปนะครับเราจะได้พบกับพิธีกรที่ว่าแขกรับเชิญที่สำคัญอีกท่านหนึ่งเลยทีเดียวเรียกว่าเป็นแม่ทัพใหญ่นะของทางจังหวัดเชียงใหม่แล้วก็ถือว่าเป็นตัวแทนของรัฐบาลนะครับเราได้โอกาสความเมตตาจากทางท่านผู้ว่าการจังหวัดก็คือทางนายเจริญสงวนสัตว์นะครับแล้วก็จะได้มอบหมายให้แก่รองผู้ว่าการจังหวัดคือคุณโยมชัชวาลชัยบุตรรองผู้ว่าการจังหวัดเป็นผู้แทนในการให้เป็นวิทยากรในครั้งนี้นะครับโดยเราจะมีพิธีกรในช่วงถัดไปนะครับต้องขอบคุณคุณโยมแก่นศีลนะครับคุณโยมแก่นศีลจะได้เป็นผู้ที่จะได้เป็นพิธีกรในช่วงถัดไปนะครับครับผมกราบขอบพระคุณครับท่านพุทธานะครับสำหรับตอนนี้ก็อาจจะมีช่วงเวลาที่มันคลาดเคลื่อนไปบ้างนะครับสำหรับช่วงต่อไปนะครับซึ่งเราได้รับเกียรติจากวิทยากรในรายการของเรานะครับพุทธศาสตร์นำชีวิตผ่าวิกฤตโควิด -19 นะครับท่านคือรองผู้ว่าชัชวาลฉายบุตรนะครับจะได้มากล่าวถึงแนวทางวิธีปฏิบัติตนที่จะทำอย่างไรให้อยู่ร่วมกับโควิด -19 ในครั้งนี้ได้นะครับการช่วยเหลือการดูแลการป้องกันการคลี่คลายความทุกข์ความกังวลใจซึ่งเป็นสถานการณ์ที่วิกฤตหนักทั้งในโลกและประเทศอื่นๆทั่วโลกนะครับในวิกฤตครั้งนี้จำเป็นอย่างยิ่งนะครับที่พวกเราทุกภาคส่วนจะได้ร่วมแรงกายแรงใจแรงปัญญาแรงบารมีด้วยกันนะครับใช้สติใช้ปัญญาช่วยเหลือกันนะครับโอกาสนี้ก็ขอเรียนเชิญท่านรองชัชวาลฉายบุตรด้วยความเคารพเป็นอย่างยิ่งครับขอเรียนเชิญครับครับกับนมัสการพระคุณเจ้าแล้วก็ท่านผู้เข้าร่วมรับฟังนะครับทุกท่านนะครับผมนายชัชวาลชัยบุตร
นะครับรองผู้ว่าการจังหวัดเชียงใหม่ได้รับมอบหมายจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ท่านเจริญฤทธิ์สงวนสัตว์นะครับ ให้มาพูดถึงแนวทางปฏิบัติตนเพื่ออยู่ร่วมกันในสถานการณ์โควิด -19 ในวันนี้นะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขออนุญาตนำเรียนอย่างนี้ครับว่าหลักง่ายๆครับก็คงจะตามที่ท่านได้ทราบอยู่แล้วนะครับก็คือหนึ่งก็คือในเรื่องของการทำตัวเองนะครับหรือทางกายเนี่ยนะครับให้รองรับหรือพร้อมในการเตรียมความพร้อมในการอยู่ร่วมกับโควิด -19 นะฮะซึ่งโรคดังกล่าวนี้ยังคงอยู่ต่อกับเราไปอีกสักระยะหนึ่งนะฮะจนกว่าเราจะมีภูมิต้านทานนะครับในเรื่องของโควิด -19 เนี่ยนะครับเป็นภูมิต้านทานหมู่นะครับซึ่งต่อไปก็จะเป็นลักษณะของโรคนะครับซึ่งเกิดขึ้นนะครับคล้ายๆกับโรคอื่นๆเช่นไข้หวัดใหญ่หรือโรคต่างๆนะครับทีนี้ในส่วนของการดำเนินการนะครับนะต้องขออนุญาตนำเรียนถึงสถานการณ์สักนิดหนึ่งนะครับในเรื่องของโควิด -19 นะครับก็คือขณะนี้นะครับทั่วโลกเนี่ยมีคนเนี่ยติดนะครับค่อนข้างเยอะนะครับเป็นหลักหลายร้อยล้านคนนะครับแล้วก็มีผู้เสียชีวิตเนี่ยนะครับหลายล้านคนด้วยนะครับซึ่งในส่วนของทางประเทศไทยเรานะครับเราก็จะมีผู้ติดเชื้อเนี่ยนะครับเฉพาะในช่วงที่ผ่านมาตั้งแต่เมษายนนะครับโดยเฉพาะของทางจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยนะครับก็เป็นจำนวนถึงนะครับ 6,000 กว่าคนนะครับจากสถานการณ์เมื่อวานนี้นะครับซึ่งมีอัตราการเพิ่มอยู่52คนนะครับต้องขออนุญาตนำเรียนอย่างเงี้ยเป็นผู้ติดเชื้อภายในจังหวัดเนี่ยเพียงแค่14รายนะฮะแต่มีการนำเข้ามาหรือขอเข้ามารักษาเนี่ยนะครับถึง38รายนะฮะก็รวมเป็น52รายนะครับในประเด็นนี้เนี่ยนะครับก็ได้รับทราบกันอยู่แล้วนะครับในเรื่องนี้นะครับทีนี้การปฏิบัติตนเนี่ยนะครับในเรื่องของอยู่ร่วมกับโควิด -19 นะครับประเด็นแรกเนี่ยก็คือเรื่องกายนะครับตัวหลักของเราเนี่ยตามที่กระทรวงสาธารณสุขได้มีมาตรการนะครับ DMHTTA นะครับเดิมมีแค่ DMHTT นะครับปัจจุบันนี้เป็น DMHTTA ขยายตัว T ครับง่ายๆนะเดิมเป็นแค่วัดอุณหภูมิแล้วก็มีการเทสนะครับว่าตัวเองเนี่ยมีโอกาสติดเชื้อหรือไม่อย่างไรนะดีนี่คือ distance นะครับ distancing ก็คือการที่เราเว้นระยะห่างจากคนที่เรารู้จักหรือสัมผัสด้วยเนี่ยห่างประมาณ 1-2 เมตรนะทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเนื่องจากว่าการแพร่กระจายของเชื้อนะครับจะอาศัยโดยทางเดินหายใจนะหรือลมที่เราออกมานะครับนะฮะดังนั้นเนี่ยในเรื่องของการเว้นระยะห่างเนี่ยเวลาเราพูดคุยกันหรืออะไรต่างๆเนี่ยอันนี้เป็นตัวช่วยในการป้องกันได้นะครับ M ต่อมาก็คือหน้ากากนะหน้ากากที่ท่านใช้อยู่เนี่ยนะครับหรือว่าที่ผมใช้อยู่เนี่ยนะครับก็คงจะต้องมีลักษณะของการที่สามารถป้องกันได้พอสมควรนะครับอันนี้ก็คือการใช้หน้ากากก็คงจะต้องอยู่กับลักษณะที่ทุกท่านได้กล่าวไว้ก็คือ new normal เนี่ยนะไปอีกระยะหนึ่งนะจนกว่าสถานการณ์จะหรือเราสามารถค้นหาวัคซีนหรืออุปกรณ์ต่างๆเนี่ยในการช่วยป้องกันหรือช่วยลดความรุนแรงของโรคต่างๆนี้ได้นะครับต่อไปเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของ H เนี่ยก็คือในลักษณะสิ่งต่างๆที่เราจะสัมผัสนะครับมันไม่สามารถเดินทางมาเองได้นอกจากตัวเราเองไปนะหรือท่านเนี่ยไปสัมผัสมาก็มือนะมือเนี่ยท่านต้องล้างมือเป็นประจำมีเจลแอลกอฮอล์หรือถ้าไม่มีก็สบู่นะครับน้ำสะอาดเนี่ยล้างตามปกติเนี่ยนะท่านพระคุณเจ้าก็จะสามารถดำเนินงานได้อันนี้ก็เป็นกิจวัตรประจำวันเลยนะครับนะต่อไปก็ทีเนี่ยก็คือเทอร์โมมิเตอร์หรือ
temperature นะฮะในเรื่องของการวัดอุณหภูมินะฮะท่านจะรู้ว่าเป็นหรือไม่เป็นเนี่ยท่านก็ต้องหนึ่งก็คืออาศัยเรื่องของอุณหภูมิร่างกายของท่านว่ามีอาการไข้หรือไม่มีน้ำมูกหรืออะไรต่างๆซึ่งอันนี้จะวัดยากแต่เป็นการข้อสันนิษฐานเบื้องต้นว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้มาช่วยตัวท่านนะฮะในเรื่องของการที่ท่านจะรู้ว่าตอนนี้ท่านเป็นไข้หรือเปล่าหรือท่านมีอาการอื่นๆนอกเหนือจากนี้ซึ่งอาจจะมีสถานะเป็นติดเชื้อไวรัสโคโรนา2019หรือโควิด-19 เนี้ยนะฮะอันนี้เป็นตัว T นะฮะ T ต่อไปเนี่ยนะครับก็คือ testing เนี่ยตอนเนี้ยในส่วนของราชการเนี่ยนะครับก็ได้อนุมัติการใช้นะครับอุปกรณ์เขาเรียก antigen test kit หรือ ATK นะครับในการตรวจอย่างง่ายนะครับนอกเหนือจาก RT-PCR เนี่ยต้องดำเนินการโดยผู้เชี่ยวชาญนะแล้วก็อยู่เข้าไปในห้องแลบนะเพื่อที่จะดูเชื้อต่างๆเหล่านี้นะอันนี้ก็เพื่อเป็นการเตรียมการและป้องกันต่างๆนะครับ A ต่อไปเนี่ยเดิมเนี่ยมันเป็นตัว T นะฮะแต่ตอนหลังเขาเปลี่ยนเป็นตัว A เนื่องจากเดิม T เนี่ยคือไทยชนะแต่ปัจจุบันเนี่ยการใช้ของเราเนี่ยนะโดยเฉพาะของเชียงใหม่เนี่ยเรามี CM ชนะมีอะไรต่างๆแล้วก็เปลี่ยนเป็น A เนี่ยย่อมาจากแอปพลิเคชันนะครับนะหรือแอปต่างๆเนี่ยที่ท่านพูดกันง่ายๆเนี่ยนะตอนนี้เรามี CM ชนะในจังหวัดเชียงใหม่นะดังนั้นไม่ว่าใครเนี่ยที่เดินทางเข้ามาในจังหวัดเชียงใหม่นะเรามีกฎหมายมีประกาศมีคำสั่งต่างๆนะครับเพื่อที่จะช่วยดูแลนะชาวเชียงใหม่นะที่อยู่กับพื้นที่เนี่ยไม่ได้ไปไหนเนี่ยนะจะได้ทราบว่าคนเชียงใหม่เองออกไปนะไปยังพื้นที่จังหวัดเสี่ยงนะ29 จังหวัดหรือคนจาก29 จังหวัดเนี่ยหรือคนอื่นๆเนี่ยนอกเหนือจาก29 จังหวัดเนี่ยเดินทางเข้ามายังจังหวัดเชียงใหม่นะลง CM ชนะนี่ดูอะไรครับดูว่า1ท่านมาจากจังหวัดเสี่ยงหรือไม่นะ2ดูว่าท่านเนี่ยมีโอกาสที่จะไปติดนะครับหรือท่านไปสัมผัสกับที่ไหนบ้างนะเวลาเราสำรวจหรือตรวจสอบข้อมูลต่างๆเนี่ยย้อนหลังไทม์ไลน์ก็คือเวลาที่ท่านเดินทางไปยังพื้นที่ต่างๆในจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยเราจะได้เตรียมการในเรื่องของการป้องกันนะหรือแก้ไขได้นะเพื่อไม่ให้มีการแพร่กระจายของเชื้อได้มากยิ่งขึ้นอันนี้ก็เรื่องของการใช้ A นะฮะแอปพลิเคชันนะครับก็เรียกย่อๆนะครับตามที่กระทรวงสาธารณสุขเขากำหนดมาก็ DMHTTA นะครับอันนี้ก็ขออนุญาตนำเรียนท่านอย่างเงี้ยนะครับประการที่2เนี่ยนะก็คงจะต้องดูในเรื่องของจิตใจนะของท่านเนี่ยนะของท่านพระคุณเจ้าของท่านผู้รับฟังต่างๆเนี่ยนะครับเรื่องกายก็สำคัญแต่เรื่องจิตใจเนี่ยนะสำคัญกว่านะเรียนท่านอย่างนี้ถ้าท่านท้อแท้หรือว่าจิตใจเนี่ยนะกลัวมากเกินไปหรือวิตกจริตมากเกินไปหรือมีความเครียดนะมันทำให้ความสมบูรณ์ของร่างกายเนี่ยนะอาจจะอ่อนแอลงนะมีโอกาสที่จะติดเชื้อได้ง่ายอีกนะดังนั้นเนี่ยในเรื่องของการใช้จิตใจเนี่ยในการสร้างความเข้มแข็งให้กับตัวเองเนี่ยนะครับเป็นสิ่งที่นะครับจะต้องเตรียมความพร้อมท่านต้องเข้าใจนะฮะในบริบทของโลกนี้นะฮะว่าเมื่อมีคนติดนะฮะถ้ามีการรักษาที่ดีมีการดูแลที่ดีก็สามารถหายได้นะแต่ก็ต้องยอมรับส่วนหนึ่งว่ามันก็เป็นโรคนะครับทั้งทางโลกทางธรรมนะที่เมื่อมันก็ต้องมีโอกาสเจ็บป่วยมีโอกาสเสียชีวิตนะครับเมื่อโรคภัยไข้เจ็บนี้มานะโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับกลุ่มคนที่มีโรคประจำตัวนะ7 โรคนะครับ7 โรคนี้ก็จะหลายๆตามที่ท่านได้ทราบมานะฮะมันจะมีโรคต่างๆอยู่7 โรคในขณะนี้เราเพิ่มนะครับในจังหวัดเชียงใหม่เราเพิ่มของกลุ่มแม่ที่กำลังจะเป็นคุณแม่นะฮะอย่างเงี้ยเพื่อป้องกันทั้งคุณแม่และคุณลูกที่อยู่ในครรภ์ด้วยนะฮะดังนั้นเนี่ยก็
3ประเภทเนี่ยแหละครับอายุ60 7กลุ่มโรคนะครับแล้วก็กลุ่มที่8ก็คือกลุ่มคุณแม่เลี้ยงเด็กเนี่ยนะดังนั้นเป้าหมายในการฉีดวัคซีนของเชียงใหม่นะฮะเราก็จะเน้นนะครับตามกลุ่มนี้เป็นหลักก่อนนะฮะขณะนี้ในส่วนของจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยนะฮะเราเร่งระดมฉีดมีวัคซีนเท่าไหร่เราฉีดให้หมดนะซึ่งอาทิตย์หน้าก็จะมาอีกนะในเรื่องของชิโนแวคนะต่างๆเนี่ยขณะนี้มีผู้ฉีดไปแล้วทั้งหมดเนี่ย390,000 กว่ารายนะครับนะจากเป้าหมายจริงๆเนี่ยอย่างน้อย 70% ก็คือ1,200,000 คนอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับปริมาณของวัคซีนที่จังหวัดเชียงใหม่ได้รับนะครับถ้ามามากนะเราจะระดมฉีดนะอย่างในช่วงวันศุกร์เนี้ยก็จะมานะครับอีกประมาณว่า 20,000 กว่าโดสนะครับอันนี้เราก็จะมีในที่ประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อเนี่ยก็ได้มีการพิจารณาว่าวันอาทิตย์เราอาจจะระดมนะครับเปิดศูนย์ฉีดในการพิจารณาเพิ่มเติมนะอย่างอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยที่ทางคณะกรรมการโรคติดต่อได้เห็นชอบแล้วก็ทางสาธารณสุขได้จัดไปนะก็3 แห่งนะครับทั้งศูนย์ราชพฤกษ์ทั้งเฟนทันเฟสแล้วก็ฟอร์มินาดานะครับอันนี้ก็ได้ดำเนินการไปนะทุกแห่งนี้ก็มีพี่น้องประชาชนนะครับเข้ามาในเรื่องของการฉีดวัคซีนต่างๆสำหรับของท่านพระคุณเจ้านะฮะอันนี้ทางโรงพยาบาลมหาราชเชียงใหม่เนี่ยก็ได้ฉีดไปแล้วนะจากเป้าหมาย 2,000 คนมาฉีดประมาณ 1,600 กว่าคนนะอันนี้ท่านสามารถแจ้งมาได้แล้วก็ถ้ามีท่านใดที่ประสงค์จะฉีดเพิ่มเติมเนี่ยสามารถฉีดได้เลยเพราะว่ากลุ่มของพระคุณเจ้าหรือพระทุกท่านเนี่ยพระทุกรูปเนี่ยนะครับเป็นผู้ที่เสี่ยงนะฮะท่านเพราะท่านมีโอกาสพบกับประชาชนชาวบ้านต่างๆเนี่ยถ้าไม่รู้ว่าใครติดจากใครมาบ้างอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ก็คงจะต้องเรามีนโยบายนะทั้งในส่วนกลางแล้วทั้งทางส่วนของเชียงใหม่เองในการที่ฉีดไปแล้วนะครับเนี่ยอันนี้ก็เป็นในส่วนที่ทางโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่เนี่ยได้ดำเนินการไปนะครับต่อไปก็จะเป็นในเรื่องของการสร้างจิตใจที่ให้เข้มแข็งนะครับเราต้องยอมรับสภาพว่าโอกาสที่เกิดแก่เจ็บตายเนี่ยเป็นเรื่องธรรมดานะครับทีนี้ในเรื่องของคนเจ็บนะครับถ้าเรารู้วิธีการรักษานะซึ่งขณะนี้ต้องเรียนท่านอย่างนี้ครับว่าในเรื่องของโรงพยาบาลเนี่ยนะเรามีทั้งโรงพยาบาลที่เป็นทั้งของรัฐเอกชนขณะนี้เตียงก็ยังมีเพียงพอนะครับแล้วเราได้เปิดโรงพยาบาลสนามเพื่อรองรับนะกับกลุ่มคนที่เป็นผู้ป่วยสีเขียวก็คือไม่มีอาการอะไรเนี่ยนะได้ไปอยู่รอพักคอยนะแล้วก็ดูในเรื่องของสุขภาพต่างๆเนี่ยนะเมื่อท่านหายแล้วถึงค่อยกลับไปพักผ่อนที่บ้านอีก14 วันนะกักตัวเองดูว่าอาการเป็นยังไงมีโอกาสเปลี่ยนกลับมาเป็นอีกหรือเปล่าอย่างเงี้ยนะก็อีก14 วันแค่นั้นนะหลังจากนั้นท่านก็ใช้ชีวิตตามปกติของท่านได้นะอันนี้ในส่วนของโรงพยาบาลสนามแล้วโรงพยาบาลสนามเนี่ยก็รองรับนะของผู้ที่ประสงค์นะครับที่เป็นชาวเชียงใหม่เองนะครับที่คนที่ประสงค์จะเดินทางมาจาก29 จังหวัดซึ่งขณะนี้ในเรื่องของการรองรับโรงพยาบาลสนามนะครับไม่เพียงพอนะเราก็รับมาทุกวันนะแต่ศักยภาพของเรายังเหลืออีกเยอะนะครับขณะนี้ได้มีการขยายโรงพยาบาลของอำเภอบางแห่งนะเพื่อที่จะรองรับนะกรณีที่จะเป็นผู้ป่วยสีเหลืองสีแดงต่างๆนะอันเนี้ยมีอาการมากมีการรุนแรงต่างๆนะอันนี้เราพร้อมอยู่แล้วนะครับนะก็ต้องขออนุญาตนำเรียนท่านอย่างนี้ต่อไปก็เป็นเรื่องของทางด้านสังคมแล้วก็สิ่งแวดล้อมนะท่านอันเนี้ยพื้นที่ต่างๆเนี่ยนะครับ
ในด้านสังคมเนี่ยการที่พระคุณเจ้าอยู่ร่วมกันในสังคมอยู่ในชุมชนหมู่บ้านต่างๆเนี่ยนะครับอันเนี้ยท่านก็ต้องปฏิบัติตนนะครับอย่าไปคิดว่าคนที่อยู่ข้างท่านหรือใกล้ๆท่านเนี่ยจะไม่ติดนะอันเนี้ยเราไม่ทราบเลยเนื่องจากว่าสถานการณ์ของโลกเนี่ยมันผ่านมาทางเดินหายใจทางอากาศที่ส่งต่อกันมาอย่างเงี้ยนะครับเราก็ต้องมีความระมัดระวังนะครับอาจจะเฉพาะช่วงนี้นะครับเว้นระยะห่างสักนิดนึงนะฮะหรือมีหน้ากากป้องกันอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับอันนี้ก็จะช่วยได้ครับนะในชุมชนในสังคมท่านก็ต้องดูในเรื่องของการรักษาความสะอาดต่างๆนะหน้ากากเนี่ยนะครับตอนนี้ท่านก็ต้องจับแยกเพราะว่ามันมีโอกาสติดเชื้อเราไม่ทราบหรอกครับด้านหน้าเนี่ยนะมีโอกาสติดเชื้อมากนะแต่ด้านข้างในเนี่ยเราหายใจอยู่นะมันก็ไม่เป็นไรทีนี้ด้านหน้าเนี่ยถ้ามือเราไปสัมผัสหรืออะไรต่างๆเนี่ยนะเราก็ต้องล้างมือก่อนหรือใช้เจลแอลกอฮอล์ต่างๆเนี่ยในการฆ่าเชื้อโรคนะจริงๆเชื้อโรคไม่ได้มีความรุนแรงหรือสามารถอยู่ได้นานนะครับก็หนึ่งก็คือนะฮะเสื้อผ้าที่ท่านใช้อยู่หรือจีวรขบงอะไรเงี้ยซักในเครื่องซักผ้าผงแฟบอะไรต่างๆเนี่ยก็ฆ่าเชื้อแล้วครับนะท่านเรียนท่านนี้ท่านสามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้นะอันนี้โดยทั่วไปเนี่ยนะครับมันก็จะตายเชื้อมันจะตายอยู่แล้วนะครับนะฮะทีนี้ก็จะมีในเรื่องกิจวัตรของท่านในสังคมชุมชนเนี่ยนะมันก็จะมีในเรื่องของการบิณฑบาตนะตอนเช้าๆอย่างเงี้ยนะท่านก็อาจจะต้องเดินทางกันสักนิดนึงนะหรือตามที่มหาเถรสมาคมเนี่ยได้แนะนำไว้นะครับในเรื่องของการที่จะลดในเรื่องของการสวดนะครับแผ่บุญกุศลอะไรต่างเนี่ยนะก็ให้สั้นลงหรือว่าในส่วนของการสวมรองเท้าขณะบิณฑบาตเนี่ยนะครับต้องเรียนท่านอย่างนี้ครับพอเวลาเราพูดไปเนี่ยนะมันจะตกไปอย่างที่พื้นอย่างเงี้ยโอกาสที่เท้าหรืออะไรต่างๆเนี่ยสัมผัสหรืออะไรต่างๆเนี่ยก็มีได้นะครับเรียนท่านอย่างนี้นะพอหลังจากนั้นท่านก็จะมาทำวัดใช่ไหมครับแล้วก็รับประทานอาหารฉันเพลต่างๆฉันเช้าฉันเพลนะครับอันเนี้ยส่วนต่างๆเนี่ยถ้าเป็นไปได้นะครับก็อยากจะแยกนะครับแยกของแต่ละท่านฉันใครฉันคนนั้นนะหรือถ้ามีความจำเป็นว่าจะต้องรวมก็ขอความกรุณาจากเดิมอาจจะนั่งประมาณสัก8-9 คน10 คนต่อวงอย่างเงี้ยเหลือสัก4-5 คนไม่เกินอย่างเงี้ยนะครับก็ลดโอกาสเสี่ยงหรือลดโอกาสสัมผัสได้นะแต่ถ้าจะดีที่สุดก็คือฉันแต่ละองค์นะครับอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับถัดมาก็จะเป็นเรื่องของการสวดมนต์ประจำอะไรต่างๆเนี่ยท่านก็สามารถดำเนินการได้อยู่แล้วนะสวมหน้ากากนิดนึงอาจจะเสียงค่อยไปหน่อยหรืออะไรอย่างเงี้ยนะแต่ก็ไม่เป็นไรเราสวดทั้งด้านกายเปล่งเสียงวาจาและทางจิตใจนะตราบใดที่เราทำจิตใจให้บริสุทธิ์อย่างเงี้ยนะครับตามที่ท่านพระคุณเจ้าได้สั่งสอนมาอย่างเงี้ยนะก็เป็นสิ่งที่ดีหมดนะครับต่อไปก็จะเป็นเรื่องของในเรื่องของการชาปนกิจศพใช่ไหมครับก็จะมีบางวัดนะที่รับชาปนกิจศพผมก็ต้องนำเรียนอย่างเงี้ยว่าจริงๆโควิดเนี่ยมันเดินมาหาเราไม่ได้ยกเว้นแต่เราเดินไปหาโควิดเองนะทีนี้ขณะนี้ถ้าทำตามที่สาธารณสุขเนี่ยเขาแจ้งมาในเรื่องของการชาปนกิจศพอย่างเงี้ยนะความร้อนหรือต่างๆเนี่ยมันฆ่าเชื้อโควิดหมดแล้วนะครับอันนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่ถ้าท่านทำถูกต้องตามหลักนะครับของสาธารณสุขนะครับอันนี้สามารถทำได้เลยนะครับก็จะมีของเราเนี่ยอาจจะมีความเสี่ยงนิดหน่อยนะโดยเฉพาะทางภาคเหนือเนี่ยเราส่วนใหญ่ในชาปนกิจศพเนี่ยบางแห่งก็ตั้งไว้ที่บ้านใช่ไหมครับ
แล้วก็เดินทางไปที่สุสานหรืออะไรเงี้ยมีทั้งเผาในเตาเผาแล้วก็ทั้งในส่วนของที่เป็นสถานที่โล่งนะสถานที่โล่งแจ้งอันเนี้ยต้องระวังมากกว่าในเตาเผาเนี่ยพอเข้าเตาเผาแล้วก็อยู่ในเตามันไม่กระจายหรอกครับนะฮะแล้วก็เผาไปเลยแต่ถ้าในที่โล่งเนี่ยถ้าช่วงนี้เนี่ยอาจจะต้องขออนุญาตเว้นไว้หรือว่าใช้ที่เป็นเตาเผานะสำหรับคนที่ติดเชื้อโควิดแล้วเสียชีวิตนะแต่ต้องเรียนท่านอย่างนี้ว่าในส่วนของเชียงใหม่เรานะตั้งแต่เกิดสถานการณ์มาเนี่ยนะมีผู้เสียชีวิตเพียงแค่31 รายนะแล้วก็ที่เพิ่งเสียใหม่เนี่ยนะครับในเมื่อวานก็ไม่มีนะครับก็ส่วนใหญ่ก็จะน้อยมากนะดังนั้นก็จะมีทางวัดที่นะครับรับดำเนินการก็คือที่มีเตาเผาอยู่แล้วนะครับอันนี้ก็ต้องขอกับนมัสการเรียนพระคุณเจ้าทุกท่านครับนะฮะส่วนอื่นๆเนี่ยผมเรียนท่านอย่างนี้เชียงใหม่เราเนี่ยนะครับเราพยายามนอกจากเชิงรับนะฮะเชิงรับซึ่งเรารับใช้มาตรการ DMS TTA ใช้การไปควบคุมออกประกาศออกคำสั่งต่างๆเนี่ยในกิจการต่างๆเนี่ยที่มีอันตรายมีความเสี่ยงหรือพื้นที่บางพื้นที่เนี่ยใช่ไหมครับที่มีการติดนะครับแล้วเนี่ยนะเราพยายามใช้มาตรการเข้มนะครับในการที่จะควบคุมให้อยู่ในพื้นที่นั้นๆเท่านั้นนะเรียนท่านอย่างนี้ดังนั้นเนี่ยท่านจะเห็นได้ว่าขณะนี้เราควบคุมได้ดีนะอีกส่วนหนึ่งเนี่ยเป็นเชิงรุกครับเชิงรุกเนี่ยก็ผู้ที่เดินทางเข้ามาจากต่างจังหวัดนะโดยเฉพาะ29 จังหวัดที่มีการประกาศพื้นที่เข้มงวดแล้วควบคุมสูงสุดเนี่ยนะในส่วนนี้ทางจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยเราปิดไว้หมดเลยนะไม่ว่าจะมาจากทางเครื่องบินตอนนี้จากกรุงเทพไม่มีนะฮะแต่จะมีมาจากอู่ตะเภานะครับระยองนะทีนี้ก็มีบางไฟไม่มีนะนานๆมีทีนะครับทางรถไฟนะครับทางรถทัวร์บขส.ต่างๆเนี่ยนะครับแล้วก็ทางรถยนต์ส่วนตัวนะครับแล้วก็รวมถึงรถบรรทุกขนส่งนะทั้งหมดเนี่ยนะเราได้จัดเจ้าหน้าที่นะครับทั้งทางสาธารณสุขทั้งฝ่ายปกครองในการที่จะไปตรวจเข้มทุกท่านนะที่เดินทางเข้ามานะต้องเรียนท่านอย่างนี้ว่าสถิติก็เป็นที่น่าพอใจในระดับหนึ่งนะที่เราสามารถตรวจแล้วสามารถที่จะควบคุมนะครับบุคคลที่อาจจะนำเชื้อมาแพร่ได้เนี่ยนะครับได้เป็นจำนวนหนึ่งนะฮะต้องเรียนท่านอย่างนี้สนามบินตอนแรกที่มาจากกรุงเทพก็จะเจอทุกวันนะครับท่านวันละราย2 ราย4 รายบ้าง5 รายบ้างนะพอตอนหลังพอเขาปิดที่สุวรรณภูมิทั้งที่ดอนเมืองนะเหลือที่อุตภาวที่เดียวเนี่ยอันนี้บางวันก็เจอบางวันก็ไม่เจอนะฮะเจอก็น้อยมากเจอแค่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ยนะเป็นต้นนะครับส่วนรถไฟเนี่ยก็จะมีมานะครับประปรายนะครับแต่ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยเจอจะมาเจอก็คือผู้ขนส่งนะครับโดยใช้รถบรรทุกเนี่ยครับถ้าเป็นรถบรรทุกที่เขามีบริษัทใหญ่หรืออะไรเงี้ยเขามีมาตรการป้องกันแก้ไขได้ดีแต่ถ้าเป็นรถบรรทุกที่ว่าจ้างเป็นครั้งเป็นอะไรเงี้ยส่วนใหญ่เขาจะรับงานแล้วก็ผ่านจังหวัดที่เป็นกลุ่มเสี่ยงเนี่ยแล้วเข้ามายังเชียงใหม่อันนี้จะค่อนข้างพบนะครับส่วนหนึ่งก็จะประมาณสัก10-20%นะอันนี้จะเจออยู่เรื่อยๆนะซึ่งในช่วงแรกๆที่เราเริ่มนะก็จะพบมากนะอันนั้นพบหลายรายเลยบางทีเป็น10 รายเลยนะแต่ตอนหลังเนี่ยพบน้อยลงนะเพราะเราเริ่มมีมาตรการอย่างเงี้ยในการที่จะตรวจนะเรามีชุดตรวจแอนติเจนเทสนะครับคิด ATK เนี่ยครับในช่วงแรก
นะหลังจากนั้นเราตรวจเป็น RT-PCR นะก็คือตรวจเพื่อให้เกิดความชัดเจนเลยอย่างเงี้ยนะฮะเพราะว่า ATK เนี่ยบางตัวเนี่ยถ้า swab เนี่ยนะข้างในเนี่ยเข้าไปไม่ลึกพอเนี่ยบางทีมันเป็นลบนะครับ ATK เนี่ยนะแล้วพอเราสังเกตเห็นอาการเนี่ยนะเราก็เลยทางเจ้าหน้าที่ฝ่ายฝึกก็ขอตรวจซ้ำอีกทีโดย RT-PCR ปรากฏว่าเจออีกนะเราก็เลยต้อง antigen test เนี่ยใช้กับคนที่ใช้เป็นประจำนะจากอาทิตย์หนึ่งมาครั้งหนึ่งหรือว่า2 อาทิตย์ตรวจสักครั้งหนึ่งอย่างเงี้ยแต่ถ้า RT-PCR เนี่ยนานๆมาหรือว่าตรวจอะไรเงี้ยเราก็จะใช้ RT-PCR ได้ผลช้าหน่อยนะเพราะได้ผลวันรุ่งขึ้นแต่ชัดเจนแน่นอนนะครับก็ต้องขอกราบนมัสการกราบเรียนพระคุณเจ้าอย่างเงี้ยครับนะฮะทีนี้มีคำถามอะไรไหมครับเชิญครับครับผมขอบพระคุณมากนะครับสำหรับท่านรองผู้ว่านะครับท่านชัชวาลฉายกุลนะครับคือช่วงคำถามพอดีก็จะมีปัญหาว่าเวลาของเราเนี่ยมัน มันลดน้อยลงไปมากนะครับก็คิดว่าก็พอได้เข้าใจแล้วนะครับในเรื่องที่ท่านได้อนุเคราะห์เพิ่มเติมองค์ความรู้ข้อมูลและสถานการณ์ในปัจจุบันของจังหวัดเชียงใหม่นะครับซึ่งสามารถทำให้เราเนี่ยนำไปปฏิบัติให้สอดคล้องกันเป็นทิศทางเดียวกันได้นะครับก็กราบขอบพระคุณท่านรองผู้ว่าชัชวาลฉายบุตรมาในโอกาสนี้นะครับนะครับขอบพระคุณครับกราบนมัสการพระคุณเจ้าทุกท่านครับครับผมสำหรับในลำดับต่อไปนะครับก็ขอเรียนเชิญท่านวิทยากรผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.บัญญัติแพรกปานนะครับเป็นลำดับต่อไปเรียนเชิญครับ เชิญเลยครับอาจารย์บัญญัติครับพร้อมแล้วครับไลฟ์ครับครับผมขอบคุณคุณแก่นศรีกล้าจนนะครับที่ได้ต่อสายมาให้ผมลงมาเขตในพื้นที่ภาคใต้นะครับจังหวัดนครศรีธรรมราชกราบนมัสการพระเถรานุเถระและก็สวัสดีผู้เข้าร่วมสัมมนาที่มีเกียรติทุกท่านนะครับกระผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.บัญญัติแพรกปานรู้สึกประทับใจและถือว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับที่ได้รับมอบหมายจากวิทยาเขตเชียงใหม่ให้เป็นพิธีกรเพื่อเข้าสู่พิธีการนะครับซึ่งตอนนี้ผู้ที่จะเป็นวิทยากรนั้นก็คือท่านพระครูธรรมกถาสุนทรนะครับซึ่งท่านก็อยู่ในชั้นห้องเรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวขอแนะนำตัววิทยากรสักนิดหนึ่งนะครับท่านพระครูเป็นชาวจังหวัดสงขลานะครับบรรพชาอุปสมบทเมื่อวันที่12 เดือนพฤษภาคมพุทธศักราช 2531 ณ วัดนางเล่าวิทยาฐานะนักธรรมชั้นเอกประโยค 1-2 ปริญญาตรีปริญญาโทมจร.วิทยาเขตนครศรีธรรมราชตำแหน่งการปกครองคณะสงฆ์ก็เป็นเจ้าวาดวัดนางล่าแล้วก็เป็นเจ้าคณะตำบลจุมพลอำเภอสติงพระจังหวัดสงขลาท่านเป็นประธานศูนย์วัฒนธรรมเฉลิมราชตำบลจุมพลนะครับแล้วก็เป็นประธานมูลนิธิสัจจาพันธ์เจริญวิริยภาพเป็นพระนักเทศน์นักเผยแผ่พระธรรมแล้วก็บรรยายธรรมนอกจากนี้ก็เป็นผู้ทรงคุณวุฒิมีความรู้มีความสามารถในด้านการใช้สมุนไพรรักษาชาวบ้านโดยทั่วไปนะครับโดยเฉพาะโรคกระดูกทับเส้นประสาทและโรคอื่นๆนะครับแต่ที่อยู่ในช่วงสถานการณ์เช่นนี้ก็คือท่านค้นพบในเรื่องเกี่ยวกับยาสมุนไพรต้านโควิดนะครับปัจจุบันท่านกำลังศึกษาหลักสูตรพุทธศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตสาขาวิชาการพัฒนาสังคมในระดับปริญญาเอกที่มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาเขตนครศรีธรรมราชบัดนี้ขอกราบอาราธนานิมนต์ท่านพระครูธรรมกถาสุนทรบรรยายหัวข้อเรื่องสูตรยาสมุนไพรต้านโควิด -19 ขอกราบนิมนต์ด้วยความเคารพครับผม
นมัสการครับอาจารย์ กราบถวายความเคารพท่านพระเถรานุเถระเจ้าคณะพระสังฆาธิการทุกรูป แล้วก็ขอเจริญพรท่านผู้เข้าร่วมประชุมสัมมนาหรือว่าเสวนาในวิชาการในวันนี้กับผมพระครูธรรมกถานุธรเจ้าวาดวัดนางเล่าเจ้าหน้าที่ตำบลชุมพลอำเภอสถิงพระจังหวัดสงขลาตามที่ปส.ดร.บัญญัติได้แนะนำไปแล้วในตอนต้นนะครับผมก็มีความรู้สึกปลาบปลื้มและก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ทางมหาวิทยาลัยมหาจุฬาวิทยาเขตนครศรีธรรมราชโดยท่านอาจารย์บัญญัติเป็นผู้ที่เห็นว่ามีความรู้มีความสามารถพอที่จะเข้ามาอธิบายหรือว่านำความรู้มาถวายหรือไม่ก็เกี่ยวกับการที่เราเป็นโรคระบาดอยู่ในขณะนี้ซึ่งทั่วประเทศหรือว่าทั่วโลกก็ได้ประสบอยู่ดังนั้นกับผมก็เป็นผู้ที่ติดตามเกี่ยวกับสถานการณ์ของโรคนี้มาตั้งแต่ปีที่แล้วระลอกที่1เพราะว่าเป็นโรคที่แปลกใหม่สำหรับเมืองไทยหรือว่าสำหรับชาวไทยเรายังไม่รู้จักกันแต่ก็พอได้มาสัมผัสแล้วก็ได้ฟังเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลบ้างเจ้าหน้าที่รพสตบ้างช่วงนั้นเกี่ยวกับอาการของโรคที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับนี่ผมก็เลยคิดว่าโรคโควิดเนี่ยมันก็มีอาการคล้ายๆกับโรคไข้หวัดใหญ่ของไทยเราทีนี้เมื่ออาการคล้ายๆกันผมก็เลยเอาสูตรยาเนี่ยอ่านในตำรานะครับอ่านในตำราเป็นเกี่ยวกับรักษาโรคของไข้หวัดใหญ่ก็พอสรุปใจความได้อาการอย่างนี้แล้วก็ไปจัดหาสมุนไพรทีนี้ไปจัดหาสมุนไพรตามที่มีอยู่ในตำราแล้วก็ได้มาใช้นะครับมาใช้กับผู้ป่วยหรือผู้ที่มีกลุ่มเสี่ยงพอช่วงหลังนี่ระลอกที่1ก็ไม่เป็นไรพอมาระลอกที่2ก็จังหวัดสงขลาเนี่ยก็มีโรงงานหลายๆโรงงานก็ปรากฏว่าเป็นผู้ป่วยหรือว่ากลุ่มเสี่ยงจากคลัสเตอร์โรงงานสงขลาแกนนิ่งซึ่งทุกรูปทุกท่านก็คงจะทราบช่วงนั้น3-4 พันคลัสเตอร์โรงงานสงขลาแกนนิ่งนะครับแล้วก็พอหายจากโรงงานสงขลาแกนนิ่งแล้วก็มาโรงงานอีกโรงงานหนึ่งซึ่งอยู่ที่อำเภอสิงห์นครคือโรงงานไทยยูเนียนพอโรงงานไทยยูเนียนยังไม่จบก็ปรากฏว่าโรงงานอีกโรงงานหนึ่งก็คือโรงงานซีเวลก็อยู่ในจังหวัดสงขลาอยู่ในอำเภอสิงห์นครเหมือนกันนะครับก็เลยตอนนี้ที่วัดก็เลยเป็นที่กักตัว
กักตัวของผู้ที่ไปสัมผัสกับผู้ที่ติดเชื้อในโรงงานดังกล่าวทั้ง3โรงงานนี้เมื่อ มากักตัวอยู่ที่วัด2 รอบ 3 รอบซึ่งตอนนี้ก็เป็นรอบที่3แล้วซึ่งมากักตัวอยู่ทีนี้ผมก็เอาสูตรสมุนไพรนี่แหละครับสูตรสมุนไพรที่ได้ศึกษามาจากตำราไข้หวัดใหญ่แล้วก็หาวัตถุดิบมาให้เจ้าหน้าที่รพสตด้วยแล้วก็อสมด้วยมาช่วยกันจัดแจงปรุงในช่วงต้นก็23 คนที่มากักตัวอยู่ที่วัดนะครับก็ปรากฏว่าให้กินสมุนไพรอันนี้ไปแล้วก็ไปตรวจพอไปตรวจปรากฏว่าไม่มีเชื้อไม่ติดเชื้อนะครับก็รอบที่23 คนก็กักตัว14 วันครบไม่มีอาการอะไรก็กลับบ้านส่งกลับบ้านพอมาคลัสเตอร์ที่2โรงงานไทยยูเนียนก็มี20 คนอีก ก็มา20 คนอีกผมก็ใช้สูตรเดิมครับสูตรเดิมก็มากักตัวที่วัดเนี่ย14 วันก็ใช้สูตรเดิมสมุนไพรตัวเดิมเนี่ยปรุงให้กินก็ไปตรวจก็ไม่มีเชื้ออีกก็ไม่มีเชื้อไม่พบเชื้อนะครับไม่พบเชื้อก็ส่งกลับบ้าน19 คนดังนั้นก็อีกคนหนึ่งมีอาการแต่ว่าไม่ใช่เป็นโรคโควิดเป็นอาการของโรคกระเพาะอาหารคือโรคกระเพาะกำเริบก็เลยตกใจกันว่าน่าจะมีผู้ติดเชื้อแต่ปรากฏว่าไม่ใช่อันนี้ก็ถือว่าปลอดภัยทีนี้ตอนนี้เนี่ยนะครับที่วัดก็มีช่วงที่3นี้ก็มี13 คนตอนนี้ที่กักตัวอยู่ตอนนี้ก็ได้2 วัน3 วันแล้วซึ่งวันนี้ผมก็จัดเตรียมสมุนไพรเอาไว้เพื่อที่จะปรุงให้ผู้ที่มากักตัวทั้ง13 คนได้กินกันในวันนี้แล้วก็มีความมั่นใจว่าทั้ง13นี้ก็คงจะเหมือนกับที่แล้วมาเนี่ยก็คงจะไม่มีใครติดเชื้อหรือกลุ่มเสี่ยงก็คงจะประมาณการว่าปลอดภัยกันทุกคนนะครับซึ่งในสมุนไพรทั้ง7 อย่าง7 ชนิดเนี่ยซึ่งก็เป็นสมุนไพรที่อยู่ตามท้องไร่ท้องนาก็ตามป่าตามเขาบ้างบางอย่างแต่ก็ส่วนใหญ่ก็เป็นสมุนไพรบ้านๆนะครับเป็นของบ้านๆซึ่งเราก็ใช้สมุนไพรมาจากธรรมชาติตั้งแต่ครั้งพุทธกาลแล้วทีนี้สมุนไพรที่เรามาใช้เนี่ยบางสิ่งบางอย่างมันก็มีทั้งคุณทั้งโทษแล้วก็ทั้งประโยชน์แล้วก็ไม่มีประโยชน์แต่ว่ามันอยู่ที่เราเอามาใช้ให้เกิดประโยชน์ถ้าเรามาใช้ให้เกิดประโยชน์ก็จะเป็นคุณแต่ถ้าเราใช้ให้มันเกินให้มันเป็นโทษก็ถึงแก่ชีวิตได้เหมือนกันอันนี้ก็เราก็ต้องยึดหลักที่พระเจ้าตรัสเอาไว้ว่ามัชฌิมาปฏิปทาก็คือการปฏิบัติหรือการทำอะไรก็แล้วแต่ให้มันอยู่ระดับพอดีหรือระดับกลางๆฉะนั้นในสมุนไพรทั้ง7 อย่างนี่นะครับซึ่งทุกท่านก็คงจะรับทราบและก็คงจะรู้จักกันเป็นอย่างดีแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่ง
ญาติโยมทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือทางภาคเหนือเนี่ยก็คงจะชำนาญในเรื่องของสมุนไพรที่นำมาใช้ในการป้องกันซึ่งสมุนไพรทั้ง7อย่างนี้เราจะป้องกันก็ได้นะครับป้องกันก็ได้หรือจะเป็นยารักษาเลยก็ได้เพราะว่ามันมีตัวยาที่สามารถใช้ฆ่าเชื้อโควิดได้เป็นอย่างดีนะครับในสมุนไพรทั้ง7อย่างเนี่ยนะครับที่ในขึ้นในภาพในขณะนี้เนี่ยมี6 ชนิด6 ชนิดแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมี7 ชนิด7 อย่างนะครับแต่ว่าวันนั้นที่นักข่าวของไทยรัฐทีวีเข้ามาสัมภาษณ์ก็เขียนตกไปอย่างหนึ่งก็เลยต้องเพิ่มให้ทุกท่านได้รับฟังและก็ได้รับทราบนะครับซึ่งในสมุนไพรทั้ง7 ชนิดนี้เป็นสมุนไพรที่มีฤทธิ์ในการทั้งป้องกันและก็ฆ่าเชื้อไปในตัวนะครับก็จะมี7 อย่างนะครับสมุนไพรอย่างที่1ก็คือใบชะพลูนะครับใบชะพลูหรือที่ทางภาคอีสานก็เรียกว่าผักอีเลิศตามภาคเหนืออาจจะเรียกว่าผักแคหรือว่าผักนางเลิศหรือว่าผักพลูนกหรือว่าพลูลิงนะครับก็เรียกกันไปตามชื่อของท้องถิ่นภาคเหนือก็อีกชื่อหนึ่งภาคกลางก็อีกชื่อหนึ่งภาคใต้ก็อีกชื่อหนึ่งแต่ว่าจริงๆแล้วก็ สมุนไพรชะพลูเนี่ยก็เป็นภาษากลางๆนะครับภาษากลางๆทุกท่านทุกรูปก็รู้จักเป็นอย่างดีนะครับอันนี้อย่างที่1ชะพลูนะครับแล้วก็อย่างที่2ก็คือตะไคร้นะครับตะไคร้อันนี้ก็คงจะไม่มีใครไม่รู้จักนะครับตะไคร้ตะไคร้นะครับตะไคร้นี่ก็มีไม่ต้องมันยัดผมซ่อนภาษาไทยเองไม้หลายๆอย่างนะครับเพราะฉะนั้นก็อาณาตนานิมนต์อยู่เลยผมไล่ตายเลยอาณาตนานิมนต์กันนิมนต์เพราะนั้นก็ตั้งอย่างที่2ก็คือตะไคร้นะครับแล้วก็ชนิดที่3ก็คือใบกะเพรานะครับอันนี้ผมจะว่าไปตามชื่อสมุนไพรก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวปริมาณไม่น่าผมให้มาเนี่ยเปิดอะไรมาจะขอโทษนะคะบางท่านที่แบบว่าไม่ได้ใช้เสียงปิดโฟนก่อนได้ไหมคะฟังตัวอย่างที่4นะครับก็คือขิงนะครับขิงเนี่ยก็จะมีสรรพคุณในการที่ช่วยรักษาโรคปวดศีรษะไมเกรนหรือว่าบำรุงหัวใจซึ่งขิงเนี่ยมีสรรพคุณเนี่ยมากมายหลายอย่างก็ประมาณ60 กว่าอย่างนะครับ65 อย่างสรรพคุณของขิงนี่นะครับแล้วก็ประการที่5นะครับประการที่5กระชายนะครับกระชายอันนี้ก็สรรพคุณมากมายหลายอย่างหลายประการเหมือนกันกระชายเนี่ยมีฤทธิ์ต่อต้านการเจริญเติบโตของเชื้อแบคทีเรียในลำไส้ซึ่งเป็นสาเหตุหนึ่งของการเป็นโรคกระเพาะอาหารนะครับแล้วก็ช่วยลดอาการอักเสบของกระเพาะอาหารได้ด้วยกระชายก็สรรพคุณ15 อย่าง15 ประการนะครับประการที่6หรือว่าสมุนไพรตัวที่6ตัวที่6นี่ก็ข่านะครับข่าแก่ๆทางเหนือเรียกว่าอะไรอันนี้ก็
ก็ตามพื้นที่ตามท้องถิ่นนะครับ แต่ว่าถ้าเรียกว่าคาเนี่ยก็จะเข้าใจกันทั่วประเทศทั้งภาคเหนือภาคใต้ภาคกลางก็รู้จักกันนะครับเพราะว่าเป็นสมุนไพรที่ใช้ปรุงอาหารในประจำวันได้ด้วยก็แก้ท้องอืดแก้ท้องเฟ้อแก้จุกเสียดได้เป็นอย่างดีนะครับแล้วก็ประการต่อมาตัวสุดท้ายนี่คือพระเอกนะครับพระเอกของเราซึ่งตอนนี้ก็ทุกท่านก็คงจะรู้จักแล้วก็ร้องอ๋อกันทุกคนทุกท่านนะก็คือฟ้าทลายโจรนะครับฟ้าทลายโจรเนี่ยเป็นพระเอกตอนนี้ทุกทิศทั่วไทยต่างค้นหากันเรียกว่าตอนนี้จะขาดตลาดนะฟ้าทลายโจรแล้วก็กระชายตอนนี้ที่ขาดตลาดทางใต้นี่ก็ค่อนข้างจะยากเหมือนกัน นะครับกระชายขึ้นราคาตอนนี้มังคุดทุเรียนเงาะเนี่ยอาจจะราคาตกต่ำแต่ว่าสมุนไพรกระชายแล้วก็ฟ้าทลายโจรเนี่ย ราคาสูงตอนแรกเนี่ยผมใช้ในช่วงแรกกิโลละ60 บาทนะครับกระชายตอนนี้กิโลละ200 นี่ก็ยังหาไม่ได้อีกต้องสั่งจากต่างพื้นที่ต่างจังหวัดเข้ามาส่วนฟ้าทลายโจรนี่ก็หายากนะหายากมากในช่วงระยะเวลา1 เดือนที่ผ่านมาในพื้นที่ก็ค่อนข้างจะยากนะครับแต่ว่าที่วัดพอจะมีอยู่ที่หลังวิหารคตเนี่ยผมปลูกไว้ก็เอามาใช้ได้ผู้ที่กักตัวอยู่ก็ไม่ต้องเป็นสมุนไพรที่ไม่ต้องซื้อนะครับไม่ต้องซื้อเพราะว่ามีอยู่แล้วสมุนไพรชาพลูก็ไม่ต้องซื้อตะไคร้อันนี้ก็ไม่ต้องซื้อเหมือนกันเพราะว่ามีอยู่ที่วัดเองเนี่ยวัดเองแล้ว ทีนี้ในตัวยาทั้งหมดเนี่ยนะครับทั้ง7 อย่างเนี่ยก็ที่วัดเนี่ยผมใช้สูตรเพราะว่ามีผู้ป่วยขอไปผู้ที่มากักตัวอยู่20 คนขึ้นไปถ้าเมื่อ20 คนขึ้นไปผมก็จะใช้ขิงนะครับ2 กิโลข่า2 กิโลครับข่า2 กิโลแล้วก็กระชาย2 กิโลขิงข่ากระชายอย่างละ2 กิโลนะครับแล้วก็ฟ้าทลายโจรประมาณ 7-8 ต้นเพราะว่าฟ้าทลายโจรเนี่ยมันจะมีรสขมแต่เราใส่เยอะมันก็จะเป็นอันตรายต่อไตเหมือนกันนะก็พอประมาณแล้วก็ตะไคร้นะครับตะไคร้ก็ประมาณ 4-5 ต้นตะไคร้ 4-5 ต้นกะเพรานะครับกะเพราเนี่ย1 กำมือครับแล้วก็ชาพลูหรือว่าผักอีเลิศเนี่ยครับ1 กำมือแล้วเอาไปต้มนะครับต้มเติมน้ำให้ท่วมครับเอาสมุนไพรต่างๆเนี่ยไปเติมน้ำลงให้ท่วมสมุนไพรทั้ง7 อย่างแล้วก็ต้มให้มันเดือดนะครับต้มเดือดประมาณ15 นาทีถึง20 นาทีเมื่อเดือดแล้วเราก็นำไปแจกจ่ายให้ผู้ป่วยผู้ที่กักตัวนะครับชอบพูดผู้ป่วยอยู่ด้วยเลย ผู้ที่กักตัวอยู่นะครับผู้ที่กักตัวอยู่ให้ดื่มนะครับดื่มหลังอาหารก็ได้ก่อนอาหารก็ได้นะครับแล้วแต่สะดวกเวลาไหนแต่ถ้าเราสะดวกเวลาเช้าขอไปส
สะดวกก่อนอาหารก็ให้ก่อนอาหารทุกครั้งนะครับ ถ้าท่านใดสะดวกหลังอาหารก็ให้หลังอาหารทุกครั้งนะครับ รับประทานก็ครั้งละ1 แก้วนะครับ1 แก้วกาแฟ1 แก้วกาแฟเช้าเที่ยงเย็นนะครับ3 มื้อละ1 แก้วกาแฟกินอยู่สัก5 วันนะครับสมุนไพรหม้อหนึ่งหม้อเนี่ยต้มได้5 วันนะครับ พอเราใช้น้ำสมุนไพรดื่มหมดแล้วก็เติมน้ำได้เติมน้ำใหม่แล้วก็แจกจ่ายให้ผู้ที่มากักตัวอยู่เนี่ยได้ดื่มแต่ว่าต้องอุ่นนะครับต้องอุ่นทุกครั้งถ้าดื่มตอนอุ่นๆเนี่ยมันจะรสชาติไม่เฟือดไม่ฟืนหรือว่าไม่ขมเกินไปนะครับแต่ถ้าตอนเย็นหรือว่าตอนเย็นเนี่ยมันจะบางคนก็กิน ดื่มไม่ค่อยเรียกว่าไม่ค่อยชอบนะแต่ก็ต้องดื่มนะครับต้องดื่มทุกคนที่มากักตัวอย่างนี้นี่ตอนนี้ก็มี13 คนผมก็ให้ดื่มก็พอครบ5 วันก็ไปตรวจไม่มีเชื้อแล้วก็กลับบ้านปล่อยกลับบ้านหรือว่าส่งกลับบ้านนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วที่กักตัว14 วันไม่มีเชื้อสักคนเดียวนะครับตอนนี้ก็ที่กักตัวไปแล้วก็ส่งกลับบ้านไปแล้วเนี่ยประมาณ60 กว่าคนนะครับตั้ง3 ช่วงนะครับด้วยสมุนไพร7 อย่างนี้แหละครับเพราะนั้นก็ถ้าหากว่าครูบาอาจารย์หรือว่าญาติโยมท่านหนึ่งท่านใดจะนำไปใช้หรือว่าไปรักษาที่บ้านหรือที่ศูนย์กักตัวอันนี้ก็เป็นการช่วยแบ่งเบาภาระของโรงพยาบาลได้นะครับเพราะว่าในสมุนไพร7 อย่างนี้กับผมได้ประสบการณ์กับตัวเองมาแล้วนะครับแล้วก็สามารถนำไปใช้ได้อย่างปลอดภัยเพราะว่าสมุนไพรเนี่ยไม่มีสารเจือปนไม่มีสารสเตียรอยด์นะครับปลอดภัยอย่างแน่นอนแล้วก็เรากักตัวอยู่ที่บ้านก็นำไปต้มดื่มกันในครัวเรือนอันนี้ก็ลดปริมาณลงนะครับถ้าอยู่ในครอบครัว5 คนถึง 7 คนก็ลดสมุนไพรต่างๆเช่นข่าขิงกระชายลดลงเหลือ1/2 กิโลนะครับอย่างละ1/2 กิโลส่วนตะไคร้กะเพราหรือฟ้าทลายโจรก็เหมือนเดิมเท่าเดิมนะครับลดเฉพาะอัตราส่วนของกระชายขิงและก็ข่านะครับใช้เพียง1/2 กิโลอย่างละ1/2 กิโลแล้วก็น้ำ2 ลิตรนะครับต้มด้วยน้ำ2 ลิตรแล้วก็ดื่มทุกวันที่บ้านในครอบครัวนะครับแล้วก็พอตอนเช้าเราก็เติมน้ำใหม่ให้มันท่วมสมุนไพรทั้งหมดแล้วก็ดื่มอีกก็ประมาณ5 วันนะครับแล้วก็จะปลอดภัยแล้วก็มีผลพลอยได้นะครับผลพลอยได้จากสมุนไพรที่เราดื่มป้องกันโควิดเนี่ยผู้ที่เจ็บป่วยปวดเมื่อยนะครับปวดเมื่อยตามร่างกายหรือว่า
วดเมื่อยทุกส่วนของร่างกายนะครับ อันนี้ก็เป็นผลพลอยได้เพราะว่าเป็นสมุนไพรที่มีแต่คุณนะครับเช่นคนที่เป็นโรคกระเพาะอาหารก็ดีขึ้นคนที่เป็นกรดไหลย้อนก็มีผลพลอยได้จากสมุนไพรนี้ด้วยนะครับนอกจากเรื่องของโควิดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นสมุนไพรในบ้านเราถ้าหากว่าเราจะไปรอวัคซีนของทางราชการหรือว่าในขณะที่รอเนี่ยนะครับเราก็ต้มสมุนไพรจัดหาสมุนไพรต่างๆเนี่ยมาต้มก่อนได้นะครับเพื่อที่เสริมภูมิคุ้มกันแล้วก็ในขณะที่เรากำลังรอวัคซีนซึ่งบางพื้นที่ก็ยังไม่ได้ฉีดกันบ้างบางพื้นที่ก็ฉีดกันแล้วแต่ว่าส่วนใหญ่ก็คงจะฉีดกันบ้างคนละครั้งนะครับพื้นที่กลุ่มเสี่ยงพื้นที่เสี่ยงตอนนี้ก็พื้นที่สีแดงเข้มก็มีหลายจังหวัดยังปิดอยู่นะครับซึ่งมีสงขลาด้วย ทั้งหมดที่19จังหวัดนะครับที่เป็นกลุ่มเสี่ยงสีแดงเข้มอยู่เพราะนั้นก็ในขณะที่เรากำลังรอวัคซีนจากทางราชการอยู่ผมก็ขอแนะนำว่าสมุนไพรทั้ง7อย่างนี้แหละครับเป็นตัวเลือกให้เราได้อยู่รอดปลอดโรคกันไปก่อนในช่วงนี้เพราะว่าถ้าเกิดเราไม่ป้องกันได้ก่อนต่อไปมันก็จะมีแต่ความเดือดร้อนลุกลามต่อไปได้เพราะฉะนั้นผมก็เลยที่วัดบอกว่าถ้าเกิดใครมีคลัสเตอร์ไหนมาก็มากักตัวที่นี่ไม่ต้องไปอยู่ที่บ้านเพราะว่าอยู่ที่บ้านเนี่ยเราไม่รู้ว่าไปพบปะคนโน้นบ้างคนนี้บ้างแต่ถ้าอยู่ที่วัดเนี่ยสะดวกดูแลง่ายบอกว่ามีเจ้าหน้าที่อสม.บ้างผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านบ้างแล้วก็ทางวัดก็คอยดูแลใจใส่นะครับทุกคนที่อยู่ที่นี่ปลอดภัยหมดเลยนะครับไม่มีการติดเชื้อนะครับอันนี้ก็ขอฝากแล้วก็ขอการันตีได้นะครับสมุนไพรทั้ง7อย่างนี้เป็นสมุนไพรที่ผมได้นำมาใช้แล้วได้ผลจริงครับซึ่งประเดี๋ยวก็จะได้ปรุงนะครับจะได้ปรุงให้ผู้ที่กักตัวอยู่ที่วัดนะครับตอนนี้เจ้าหน้าที่ทุกท่านก็เห็นเจ้าหน้าที่อยู่ทางนี้นะครับเจ้าหน้าที่น่าจะได้เวลาแล้วครับผมขออนุญาตนะครับผมขอกราบขอบพระคุณในความเมตตาของท่านพระอาจารย์พระครูธรรมกถาสุนทรนะครับซึ่งท่านก็ให้เวลามาพอสมควรตอนนี้ 11:38 แล้วด้วยความเกรงใจในฐานะที่เป็นพระคุณเจ้าที่อยู่ในรายการทั้งหมดนะครับที่อยู่ในห้องที่อยู่ในห้องกระจายเสียงนะครับเลยขออนุญาตสรุปไว้เพียงแค่สั้นๆว่าวันนี้นี่ด้วยความเมตตาด้วยความปรารถนาดีจากพระอาจารย์ท่านพระครูธรรมกถาสุนทรนี่คือประสบการณ์จริงๆของท่านที่อยู่ในวัดนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ถือว่าขอยุติลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้มีคำถามหลายคำถามแต่ก็คิดว่าคงจะใช้เวลาในช่วงโอกาสต่อไปก็แล้วกันนะครับด้วยความเคารพอย่างสูงครับนมัสการครับผมสวัสดีครับ ขอบคุณท่านอาจารย์ดร.บัญญัติแพรกปานมากนะคะดิฉันกัญญารัตน์รวมสุขนะคะวันนี้ก็จะเป็น
ในการรับชมช่วงของ VTR นะคะ ซึ่งวันนี้เราจะได้รับความรู้นะคะในการเราจะอยู่คนเดียวหรืออยู่รวมตัวกันได้อย่างไรนะคะเรามาฟังท่านอาจารย์นายแพทย์คุณหมอนายแพทย์ธีรวุฒิโกมุตบุตรนะคะท่านเป็นอดีตรองผู้อำนวยการโรงพยาบาลนครพิงค์จังหวัดเชียงใหม่นะคะตาม VTR ต่อไปนี้นะคะขอเชิญรับชมและรับฟังค่ะพระอาจารย์คณาจารย์ท่านพระนิสิตนักศึกษาและท่านผู้สนใจทุกท่านนะครับผมหมอธีรวุฒิโกมุตบุตรนะครับเป็นข้าราชการเกษียณของกระทรวงวันนี้ผมก็อยากจะมามอบกุญแจสัก 3-4 ดอกให้ทุกท่านเนี่ยได้ลองเลือกไปใช้ในการไปไขประตูหน้าต่างหรือเปิดใจของท่านเนี่ยให้ได้พบความดีงามในการที่จะต้องมาแยกตัวอยู่กับบ้าน Home Isolation นะครับส่วนพระนิสิตนักศึกษาท่านก็คงจะต้องอยู่ในที่ไม่กว้างนักจะไปเสวนาหรือไปอยู่กับคนมากมายก็ไม่ได้อันนี้ก็เนื่องจากโควิดที่ระบาดในรอบนี้นะครับเป็นไวรัสแปลงร่างที่ร้ายแรงครับติดเชื้อได้รวดเร็วง่ายกว่าตอนที่เป็นโควิดชุดแรกถึง8 เท่าหมายความชุดแรกเนี่ยถ้าเป็น1 คนก็ในกว่าที่เขาจะหายหรือว่ายังไงนี่ก็กระจายเชื้อได้สัก 2-3 คนตอนนี้กระจายไปคนหนึ่งต่อ10 คนดังนั้นในการที่เราจะให้ไม่เสียชีวิตหรือเจ็บป่วยอย่างรุนแรงจากเชื้อไวรัสตัวนี้ในช่วงนี้ก็คือการใช้เก็บกักตัวไม่ไปรับเชื้อนั่นเองท่านทั้งหลายครับกุญแจดอกแรกที่ผมอยากจะเรียนท่านว่าถ้าเกิดท่านป่วยไปแล้วในการเก็บกักตัวนี่มันแน่นอนอยู่แล้วแต่ยังไม่ป่วยตอนนี้ถือว่าไม่ป่วยนะครับแล้วเราไม่อยากจะรับเชื้อเนี่ยเราจะต้องมีกุญแจดอกที่สำคัญที่สุดดอกแรกในการที่จะผ่านพ้นหรือว่าไหนๆก็จะต้องมาอยู่กับบ้านเป็นส่วนใหญ่เนี่ยนะครับก็คือทำให้สุขภาพดีกว่าเดิมนะฮะไม่ใช่แข็งแรงอยู่แล้วก็พอละไม่ได้มันต้องแข็งแรงเป็นพิเศษเพราะเชื้อไวรัสตัวนี้ท่านก็ทราบดีนะครับว่าการติดเชื้อไวรัสโควิดตัวนี้ไม่ใช่ทุกคนที่ติดแล้วต้องป่วยหนักถ้าแข็งแรงดีไม่ได้ยินเสียงค่ะก็มีประมาณ 8-9 คนที่ติดใน10 คนเนี่ยจะไม่ค่อยมีอาการอะไรมากมายไม่ต้องถึงเข้าโรงพยาบาลแต่จะมีประมาณคนที่ไม่ค่อยแข็งแรงหรือคนที่ประมาทเนี่ยนะสุขภาพไม่ค่อยดีเนี่ยต้องเข้าโรงพยาบาลและอาการหนักถึงชีวิตเนี่ยถ้าเป็นอายุมาก60-70ขึ้นไปเนี่ยถึงกับว่าจะต้องเสียชีวิตถึง8 ใน 10 คนเลยนะถ้าอายุมากๆแล้วร่างกายไม่ค่อยแข็งแรงแต่ทั่วๆไปเนี่ยจะมีการเสียชีวิตประมาณแค่100 คนจะเสียชีวิต1 คนทีนี้กุญแจดอกแรกที่จะทำให้สุขภาพแข็งแรงเนี่ยทุกท่านรู้แน่นอนครับคือการต้องออกกำลังกายยิ่งออกยิ่งได้ไอ้สุขภาพเนี่ยแต่ว่าการออกกำลังอย่างไรเราจะไปวิ่งจ็อกกิ้งจะไปออกนอกบ้านไม่ได้ซะแล้วจะไปฟิตเนสก็ไม่ได้อีกต้องอยู่กับบ้านออกกำลังอยู่กับบ้านนี่ท่านลองดูขาเนี่ยนะขานี่มีกล้ามเนื้อจำนวนมากทั้ง2 ขานี่กล้ามเนื้อรวมกันแล้วเนี่ยประมาณเกือบ1 ใน 3ของกล้ามเนื้อทั้งตัวนะฮะกล้ามเนื้อที่ต้นขาและสะโพกเนี่ยเพราะฉะนั้นเขาจึงไปทำหมูแฮมเบคอนอะไร เพราะว่านั่นก็คือเนื้อส่วนใหญ่ของสัตว์ต่างๆรวมทั้งมนุษย์ด้วยอันนี้ในการยกขาแบบที่ผมทำให้ท่านดูเนี่ยนะนั่งอยู่เฉยๆเนี่ยในขณะที่ท่านอาจจะมีอะไรดูอยู่ให้เพลิดเพลินเนี่ยนะเพียง15 นาทีก็ถือว่าออกกำลังกายอย่างเต็มที่ในวันนั้นแล้ว15 นาทีพอยกขาห้อยขานี่มีกล้ามเนื้ออันใหญ่และหนักถ้าจะให้ดีนี่ให้ท่านยืนซอยเท้า
อย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็ดูทีวีดูถ้าจะดีนี่ดูสารคดีท่องเที่ยวนะครับ ดูไปแล้วก็เดินไปเหมือนกับว่าเราเนี่ยไปอยู่ในเหตุการณ์นั้นจริงๆอย่างนี้ยกตัวอย่างในการออกกำลังกายที่เพลิดเพลินนะครับ อันนี้แล้วแต่ท่านชอบอะไรก็แต่อย่างที่ว่าเนี่ยถ้าจะต้องใช้อุปกรณ์แล้วก็มันต้องมีลานวิ่งมีเครื่องอะไรต่อไม่ไรแต่อันนี้ไม่ต้องใช้ความก็แล้วแต่ความถนัดนะครับงั้นกุญแจดอกแรกนอกจากจะเรื่องออกกำลังกายดอกนี้ยังมีที่สำคัญท่านก็ทุกคนก็ทราบอีกก็คืออาหารที่ดีต่อสุขภาพถึงแม้ว่าท่านไม่สามารถจะทำอาหารได้แต่ท่านก็สั่งซื้อได้ตอนนี้นะครับมันมีการ delivery หรือการอยู่กับบ้านโดยที่ไม่ต้องทำกับข้าวเองก็ได้ถ้าท่านทราบไหมครับวิตามินตัวที่สำคัญที่สุดในการที่จะอยู่บ้านและแข็งแรงต่อต้านโควิดมีพลังได้เนี่ยคือวิตามินดีครับวิตามินดีไม่ต้องซื้อครับท่านไปตากแดดนะตอนแดดเช้าที่ยังไม่ร้อนจัดเนี่ยนะสักพอตื่นนอนไปแล้วทำกิจวัตรไปแล้วแดดตอนสายๆนิดนึงเนี่ยวิตามินดีแจ่มมากเลยนะครับแต่ไม่ต้องตากแดดเยอะเดี๋ยวจะไม่สบายเอาสัก3-5 นาทีในขณะที่ท่านเดินจงกรมหรือเดินแบบซอยเท้าอยู่กับที่หน้าบ้านของท่านตรงไหนก็แล้วแต่ที่มีแดดธรรมชาตินี่นะครับก็จะได้วิตามินดีพอเพียงประเทศไทยเรานี่แปลกครับในการที่ไปตรวจผู้ที่เป็นอาการหนักเนี่ยพบว่าผู้ที่ป่วยด้วยโควิดอาการหนักเนี่ยขาดวิตามินดีทุกคนเลยครับดังนั้นวิตามินดีถ้าท่านจะซื้อมากินก็ได้แต่ว่าในแสงแดดมีเยอะแยะถ้าจะทานนมก็ได้ถ้าท่านมีนมพร่องมันเนยก็มีวิตามินดีวิตามินเอเหมือนกันแต่วิตามินดีจะสำคัญที่สุดแล้วก็สารต่อต้านวิตามินต่อต้านจากอนุมูลอิสระก็รู้กันอีกเหมือนกันว่าวิตามินซีนะอยู่ในผักผลไม้อะไรที่เปรี้ยวหน่อยเนี่ยก็จะมีวิตามินซีจำนวนมากที่มากที่สุดรู้สึกเป็นมะขามป้อมของฝรั่งทีนี้มะขามป้อมมีช่วยอะไรครับช่วยหายใจสะดวกไอสะดวกทำให้การหายใจไม่ติดขับเสมหะฉะนั้นท่านทั้งหลายครับในการที่สุขภาพดีกุญแจดอกนี้เนี่ยง่ายๆเลยครับก็ถือออกกำลังกายและก็อาหารที่ดีมีวิตามินที่ทำให้ร่างกายแข็งแรงนั่นเองนะครับส่วนกุญแจดอกที่3เนี่ยอาจจะเกี่ยวข้องกับดอกที่2ขออภัยครับดอกที่2เนี่ยที่จะทำให้การอยู่บ้านเพื่อไม่ติดเชื้อเนี่ยนะฮะก็จะมีสิ่งที่อยากให้ท่านลองพิจารณานะครับว่าควรจะมีอะไรทำให้เพลิดเพลินหรือว่าสิ่งที่ท่านอยากทำถึงเวลาแล้วครับตอนนี้เวลาที่จะได้ทำแล้วเพราะต้องอยู่บ้านกันหลายวันอะไรที่อยากทำเนี่ยลองคิดทบทวนนะครับแต่ทิ้งที่ผมอยากจะเรียนแนะนำถ้าท่านจะลองพิจารณาดูครับทำอาหารครับในมันต้องกินอยู่แล้วเรื่องอะไรจะไปสั่งอยากจะกินอะไรก็ลองคิดดูว่าจะทำยังไงแล้วเดี๋ยวนี้นะครับการทำอาหารไม่ต้องเรียนมากครับเปิดเข้าไปในอินเทอร์เน็ตนะครับมีอยากทานอะไรมีบอกหมด YouTube ก็มีสูตรอาหารก็มีนะฮะส่วนหนังสือตำราเดี๋ยวนี้เราไม่ค่อยนิยมแล้วไปซื้อตำราอาหารมาเราไม่ค่อยนิยมเพราะฉะนั้นในโลกของการที่มีโซเชียลเน็ตเวิร์กมีอินเทอร์เน็ตเนี่ยท่านอยากจะทำอะไรมีงานอดิเรกที่อยากจะทำในช่วงนี้นะนึกไปนะครับแล้วก็เลือกเอาแต่ผมอยากจะให้ท่านพิจารณาเลือกทำอาหารดูไม่แน่นะครับท่านอาจจะทำอาหารแล้วมีรสชาติที่เด็ดจนกระทั่งเป็นรายได้เสริมก็เป็นไปได้นะครับเพราะผมเห็นหลายคนแล้วที่ทำเล่นๆแล้วกลายเป็นจริงๆขึ้นมากลายเป็นร้านอาหารใหญ่โตมาเริ่มจากเล็กๆน้อยๆไม่ต้องทำหลายอย่างทำทีละอย่างครับทำหลายอย่างไม่ดีสักอย่างดังนั้นต้องพิจารณานะครับทีนี้ในการจะประกอบอาหารเดี๋ยวนี้เนี่ยสั่งอุปกรณ์ก็ได้สั่งส่วนประกอบอาหารกันเพราะว่าพวกเค้กพวกเบเกอรี่เนี่ยแต่มันไม่ค่อยดีกับสุขภาพเท่าไหร่นะมันพอสั่งได้แต่ท่านจะต้องออกไปแสวงหาวัตถุดิบใหม่ๆสดๆบ้างนะครับนั่นคือไปตลาดหรือซูเปอร์มาร์เก็ตที่นี้ในการที่เราพูดหัวข้อบอกว่าให้อยู่กับบ้านไม่ได้หมายความนะครับว่าต้องดักดานอยู่ว่า24 ชั่วโมงว่าไม่ได้ไปไหนไม่ใช่อยู่กับบ้านเป็นส่วนใหญ่ไม่ใช่อยู่นอกบ้านเป็นส่วนใหญ่เหมือนที่เคยมานะ New Normal ก็คือพยายามอยู่บ้านให้มากที่สุดแต่กิจกรรมที่จำเป็นอย่าไปปิดกั้นถึงขนาดนั้นครับไม่งั้นเครียดเพราะเครียดแล้ว
ภูมิต้านทานตกไปกันใหญ่ เราจะต้องผ่อนคลายด้วยนะครับนี่วิธีที่จะให้มีงานอดิเรกที่อยากทำเนี่ยไอ้ส่วนที่ไม่ใช่เป็นเรื่องสดๆนะสั่งทางLazada Shopee อะไรนะมีอยู่แล้วแต่ที่อาหารเนี่ยผมอยากจะแนะนำว่าต้องไปแสวงหานิดนึงแต่ก่อนที่จะไปแสวงหาไม่ใช่เป็นตลอดนะครับต้องรู้จุดหมายส่วนใหญ่ผมก็จะซูเปอร์หรือว่าไฮเปอร์มาร์ทเนี่ยนะครับอันนี้เป็นกุญแจที่บ้านผมใช้เป็นประจำภรรยาผมเองก็คือนึกจะทำอะไรที่ไม่เคยทำแล้วมันน่าจะอร่อยแล้วก็อยากกินไม่อยากซื้อเนี่ยก็เตรียมลิสต์รายการแล้วก็ไปที่ซูเปอร์มาร์เก็ตหรือไฮเปอร์มาร์ทหรือแมคโครโลตัสอะไรอย่างนี้นะครับไปถึงก็เตรียมตัวไปใส่แมส2 ชั้นนะไปถึงก็ซื้อตามรายการครับซื้อแล้วกลับเสร็จแล้วก็มาลองทำดูลองผิดลองถูกบางทีมันจะไม่อร่อยครั้งแรกแต่ก็จะเรียนรู้อะไรบางอย่างนี่แหละครับการใช้เวลาที่มีประโยชน์อย่างยิ่งก็คือลองทำอะไรดูและที่บ้านผมจะมีกุญแจอีกดอกหนึ่งแต่ว่ามันไม่ใช่ดอกที่2ดอกที่2นี่คือทำเรื่องของสิ่งที่อยากทำอยากจะประดิษฐ์อะไรอยากจะทำงานฝีมืออะไรถึงเวลาตอนนี้นะเป็นช่วงที่เหมาะเลยที่จะอยู่กับบ้านแล้วก็ทำสิ่งที่อยากทำเพราะไหนๆก็ไม่ได้ไปไหนก็อยู่กับบ้านทำแม้กระทั่งในการที่ทำให้บ้านเนี่ยดูดีกว่าเดิมนะทาสีนี่เรื่องเล็กถูกไหมสั่งสีมาแล้วก็ทาอยากทาสีอะไรก็ทาไปอยากจะให้บ้านตรงไหนมันสวยงามแต่งบ้านก็จัดไปนะอันนี้ก็รวมอยู่ในกุญแจดอกที่2นั่นคือทำสิ่งที่อยากทำสิ่งที่ชอบทำแล้วก็ทำอะไรที่จะเกิดผลผลิตอะไรที่เป็นประโยชน์ขึ้นมานะครับอันนี้อยากจะเรียนว่าถ้าได้ทำจนเกิดความช่ำชองแล้วเนี่ยอาจจะเป็นประโยชน์เป็นวิทยาทานนะท่านพระอาจารย์ก็อาจจะมีอะไรที่กลายเป็นอีกวิชาหนึ่งที่จะบอกนี่แหละครับอันนี้สำคัญเป็นวิทยาทานแล้วจะภาคภูมิใจกุญแจดอกที่2เนี่ยในที่สุดก็จะพบศักยภาพที่ซ่อนเร้นขอเป็นกุญแจคำที่บอกว่าเป็นกุญแจสำคัญทีนี้กุญแจดอกที่3แล้วกันกุญแจดอกที่3อย่างที่ผมว่าเนี่ยทำอะไรที่สบายใจแต่อย่าไปถึงกับว่ายึดมั่นทำอยู่อย่างเดียวเพราะความเพลิดเพลินสบายใจมีความผ่อนคลายมีความรื่นเริงบันเทิงใจอันนี้ก็ส่วนใหญ่จะไปติดยึดอยู่ตรงนี้แหละครับดูหนังก็ดูแต่หนังนะครับอินเทอร์เน็ตกับอินเทอร์เน็ตนะดูแต่แชท Facebook ไลน์อันนี้ก็ได้ครับแต่แบ่งเวลานะครับในการอยู่นี่ผมคิดว่าในการลื่นเดินบันเทิงใจผ่อนคลายเนี่ยเราต้องพอเหมาะพอสมถ้าหมกมุ่นอยู่ทั้งวันนี่ไม่ดีแน่เพราะว่าไม่ได้ออกกำลังกายไม่ได้ทำอะไรที่เกิดประโยชน์ทีนี้บางท่านก็บอกว่ามีประโยชน์เหมือนกันนะในการที่จะหาความรู้อันนี้ผมไม่เถียงครับอันนี้จริงครับกุญแจดอกที่3เนี่ยจึงจะเรียนแนะนำว่าให้ใช้ประโยชน์ไปด้วยไม่ใช่บันเทิงเริงใจอย่างเดียวประโยชน์ก็คืออะไรครับได้เรียนรู้ทีนี้โอกาสที่เราจะได้เรียนรู้สิ่งที่อยากจะรู้ให้ช่ำชองเนี่ยทุกท่านก็รู้ว่าเรื่องภาษาเนี่ยเรียนโดยใช้สื่อของออนไลน์ได้อย่างสบายเลยนะครับแล้วดีกว่าครูสอนด้วยเพราะว่าเราสามารถจะค่อยๆตอกย้ำหรือให้ playback YouTube ในสิ่งที่เราจะพูดตามภาษาอังกฤษภาษาจีนหรือสิ่งที่อยู่บน YouTube ที่จะบอกให้เราเข้าใจเรียนรู้อะไรอยากจะเรียนคณิตศาสตร์อยากเรียนประวัติศาสตร์มีหมดครับขอให้ท่านเพียงแต่แสวงหาและนำมาจดจำใช้แล้วไม่ต้องเครียดครับดูไปเลยทีเรียนหน่อยไม่ได้เหมือนอยู่ในห้องเรียนที่เราต้องเรียนแบบคร่ำเคร่งเพราะนั้นอันนี้เราการเรียนออนไลน์เนี่ยเป็นการเรียนที่ผ่อนคลายเพราะฉะนั้นคุณแดนดอกที่3ท่านลองใช้ไปไขสู่ปัญญาของท่านนะครับอย่าใช้เพลิดเพลินเล่นเกมดูหนังฟังเพลงอย่างเดียวอันนั้นก็พอได้แต่ว่าน่าจะลองใช้กุญแจดอกที่3เนี่ยในการที่จะให้เกิดความรู้ความเข้าใจได้เกิดทักษะนะครับคิดดูสิครับถ้าเราพูดภาษาอังกฤษได้คล่องหรือหลังจากที่อยู่เก็บกักตัวจนโควิดผ่านพ้นไปเนี่ยจะมีประโยชน์ขนาดไหนอย่างนี้เป็นต้นนะครับเพราะว่าเป็นสื่อการหรือจะเป็นภาษาจีนภาษาจีนเดี๋ยวนี้ก็มาแรงสามารถจะทำให้เราสื่อสารกับคนอีกตั้งเป็น
1,000 กว่าล้านคนได้เหมือนกันท่านนายครับในกุญแจดอกที่4นี่ที่ผมอยากจะให้ท่านพิจารณาเนี่ยนอกจากในเรื่องสุขภาพกายสุขภาพใจแล้วเนี่ยลองนึกถึงในสิ่งที่จะเกิดความสงบอันนี้ผมสงสัยว่าจะกลายเป็นว่าผมไปมะพร้าวห้าวไปขายสวนพระอาจารย์และพระนิสิตนะครับความสงบในการที่เราถ้าต้องอยู่คนเดียวไม่มีใครมาอยู่ด้วยอย่างลึกซึ้งเนี่ยอาจจะเป็นกุญแจดอกที่สำคัญที่สุดก็ว่าได้กุญแจดอกที่4เนี่ยอาจจะไขไปสู่ปัญญาระดับสูงอยากจะเกิดวาบขึ้นมาในถึงสิ่งที่พระพุทธศาสนาเนี่ยได้บอกว่าเป็นจุดสูงสุดของการเรียนรู้ซึ่งก็แล้วแต่ที่จะปฏิบัติหรืออันนี้ผมคงไม่ก้าวล่วงแต่ว่ากุญแจดอกที่4เนี่ยอาจจะเป็นกุญแจดอกสำคัญที่สุดถึงแม้คฤหัสถ์อย่างผมอย่างชาวบ้านเนี่ยอาจจะไขยากแต่ว่าถ้าเปิดใจแล้วพยายามไขดอกนี้ไปเรื่อยๆผมว่ามันก็จะไปถึงสิ่งที่สุดยอดของพุทธศาสนาได้เหมือนกันท่านทั้งหลายครับในสิ่งที่ผมนำมาเรียนทั้งหมดเนี่ยใน4ดอกเนี่ยมันอาจจะมีอื่นๆไปอีกแต่เท่าที่ผมใช้เป็นประจำเนี่ยในการให้ร่างกายแข็งแรงให้เกิดสิ่งที่ทำอะไรได้มากขึ้นสนุกสนานแล้วก็ในสิ่งที่อยากจะให้เรียนรู้อะไรมากขึ้นเนี่ยเป็นเรื่องที่เป็นไม่ได้ไกลจากตัวท่านเพียงแต่ว่าต้องเปิดใจนะฮะเปิดใจที่จะลองใช้ดูให้เห็นชัดเลยว่าในช่วงนี้นะงานอดีตอะไรที่ดีต่อเราแล้วอาจจะเป็นรายได้เสริมหรืออย่างน้อยที่สุดก็ทำให้เกิดความภูมิใจนะฮะยกตัวอย่างขอยกตัวอย่างสัก6อย่างนะครับที่ผมจะต้องเรียนท่านนะครับงานช่างครับงานช่างงานประกอบอะไรที่อินโนเวทนะฮะทำให้เกิดอะไรที่เป็นผลผลิตใหม่เหมือนสตีฟจ็อบส์ทำiPad iPhone อย่างนี้เป็นต้นแต่ท่านที่มีความคิดดีๆที่จะผลิตอุปกรณ์อะไรที่อำนวยความสะดวกก็ดีหรือเป็นของที่เหมือนแก๊สเก็ตเข้าใจเนาะสิ่งที่มีประโยชน์ในการที่ใช้เป็นประจำวันอย่างนี้เป็นต้นนะครับงานอะไรงานประดิษฐ์อุปกรณ์ต่างๆอย่างนี้นะฮะทำรายได้มหาศาลจริงๆอย่างที่เขาทำอย่างเช่นยกตัวอย่างนะครับเขาทำไอ้เม็ดอันนึงที่ไปต่อกับหัวไอ้สกรูให้กลายเป็นหัวสกรูเนี่ยพอจับตะปูแม่เหล็กปั๊บมันก็จะติดอยู่กับมันเนี่ยพอกดปุ่มปั๊บมันก็ไขเข้าไปอย่างนี้นะแค่ไอ้หัวตุ่มที่เป็นแม่เหล็กไปดูดตะปูอย่างเงี้ยนะครับก็ขายได้หรือว่าจะทำสิ่งที่มองเห็นจากการที่ใส่แว่นนะมีอะไรช่วยทำให้มองเห็นได้ทะลุปลุกโปร่งมากขึ้นอะไรเงี้ยคือทำให้แว่นเนี่ยกลายเป็นแว่นวิเศษอะไรขึ้นมาอย่างนี้เขาก็เคยทำกันหรือว่าท่านจะลองฝึกตัดผมตัดผมเนี่ยนะก็ตัดไปเรื่อยๆเนี่ยตัดฟรีไปเรื่อยๆไหนๆก็ทำประโยชน์แล้วนะท่านนี้ก็หาใครต่อใครเนี่ยที่เป็นคฤหัสถ์มาตัดผมลองตัดไปนี่มันจะดีที่บ้านผมเดี๋ยวนี้ผมเนี่ยภรรยาตัดนะไม่ได้ไปร้านตัดผมนะเพราะว่ามันติดโควิดกันง่ายๆอย่างนี้เป็นต้นนะอันนี้ก็สัก 2-3 อย่างต่อไปก็ที่ถ้าท่านมีหัวในเรื่องของการที่เข้าไปในอินเทอร์เน็ตแล้วจะเป็นยูทูบเบอร์หรือจะไปทำเรื่องเพจที่จะบรรยายบอกสิ่งต่างๆในชีวิตที่สะสมมาเนี่ยนะยิ่งท่านเป็นพระอาจารย์เป็นพระเนี่ยอยากจะให้วิทยาทานต่อชาวบ้านเนี่ยสร้างเพจสร้างอะไรที่มีประโยชน์เนี่ยโหลดเข้าไปบนคิวคนก็จะมาดูในการที่ดูเป็นยูทูบเบอร์เนี่ยไม่ใช่ให้แต่วิทยาทานถ้ามีคนดูเยอะๆมีรายได้เสริมเข้ามาได้อีกนะครับอย่างยกตัวอย่างนี้เป็นต้นนะครับแล้วก็สำหรับเรื่องขนมอย่างที่ผมเมื่อกี้ผมบอกเนี่ยท่านอาจจะประดิษฐ์ขนมที่ไม่เคยมีมาในก่อนในโลกคือว่าทำไปทำมามันอาจจะพลั้งแล้วเป็นหนึ่งเดียวในโลกอย่างที่ไต้หวันที่ผมไปเนี่ยนะที่ไต้หวันไม่มีคำว่า
เจ้าเก่าฮะมีแต่เจ้าใหม่ที่ดีกว่าเก่าเขาไม่ก๊อปปี้เขาไม่มีการบอกคือทำขนมเนี่ยแต่ละแห่งจะพิเศษไปหมดนะที่ไต้หวันก็จะเป็นแบบนั้นเกาหลีก็เหมือนกันในการทำอะไรที่ดีกว่าเดิมเนี่ยเป็นของใหม่โปรดักต์ใหม่เนี่ยนะนั่นก็บอกอะไรบางอย่างว่าในช่วงเวลาที่เราเก็บกักตัวเนี่ยเราได้กลายเป็นช่วงเวลาที่มุ่งมั่นคอนเซนเทรตในบางอย่างแล้วก็ทำให้ดีขึ้นกว่าที่เขาเคยทำกันมานะอย่างนี้เป็นต้นนะครับแล้วในที่สุดทั้งหลายครับการที่จะต้องเก็บกักตัวอยู่กับบ้านหรือที่ใดที่หนึ่งมันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่น่ารันทดหรือสิ่งที่น่าและไม่สบายใจอาจจะเป็นสิ่งที่กลับเป็นว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดของชีวิตของคนเราที่จะต้องมาอยู่กับตัวเรามาทำอะไรที่ให้ประโยชน์กับเราทั้งหลายครับผมว่าถ้าคิดให้ดีช่วงที่ต้องมาอยู่แบบเนี้ยที่จำกัดอยู่กับบ้าน Home Isolation เนี่ยอาจจะเป็นช่วงชีวิตที่ดีที่สุดในการที่จะให้เกิดความสุขความสนุกและได้ประโยชน์อย่างที่ผมเรียนนะครับขอบพระคุณครับค่ะเราได้ฟังกุญแจ4 ดอกของท่านคุณหมอเรียบร้อยแล้วนะคะช่วงต่อไปขอเรียนเชิญพระอาจารย์พุทธาถิตโพธิค่ะเจริญพรญาติโยมนะครับที่ได้ฟังแล้วก็นมัสการพระอาจารย์นะครับเมื่อสักครู่นี้ทางท่านคุณหมอชิพุทธโอมุตบุตรท่านได้แสดงถึงเทคนิคการที่เราจะดำรงชีวิตอย่างเรียบง่ายฟังได้อย่างชัดเจนนะครับแหมเสียดายที่เป็น VTR อาจจะแบบว่าไม่สามารถถามได้ทีนี้ผมจะขอชี้แจงนิดนะครับในวันนี้เนี่ยครับเนื้อหาทั้งหมดที่เราได้ฟังตั้งแต่ตอนต้นจนจบนะครับจะได้ถูกพิมพ์เป็นงานรายงานสัมมนาด้วยจะมีเป็นฮาร์ดเปเปอร์ดังนั้นผู้ที่ฟังในรายการวันนี้เนี่ยสามารถที่จะนำเรื่องราวไม่ว่าจะเป็นพระครูธรรมกถาสุนทรสูตรในเรื่องราวที่มาขอในเบื้องหลังว่าอยากจะได้สูตรในการที่มาทำยากินกันเองนะครับเพราะว่าที่ผมฟังเนี่ยแสดงว่าเราแม้กับผู้ที่ยังไม่ป่วยเนี่ยนะครับเราก็สามารถที่จะเอาสูตรยาเนี่ยนะครับไปใช้ได้อย่างเช่นในวัดอาตมาภาพเนี่ยก็บอกทำไมเราไม่ลองทำสูตรยาง่ายๆอย่างนี้นะครับเพื่อที่จะได้ไปแบ่งกับชาวบ้านได้ใช้เป็นการสร้างภูมิเพราะว่าถ้าเราเข้าใจหลักการการรักษาโรคโควิด -19 เนี่ยครับมันเป็นเรื่องราวของการที่เราจะได้สร้างภูมิคุ้มกันของตนเองใน vaccinated ก็คือการที่ทำให้ตัวเองนั้นสร้างภูมิขึ้นมาดังนั้นถ้าเราเข้าใจหลักการเนี่ยเราจะไม่ต้องกลัวนะครับแล้วก็ในวันนี้เนี่ยเราได้รับเมตตาจากอาจารย์พระธรรมวชิรมุนีนะครับหรือพระอาจารย์เจ้าคุณบุญชิตจากวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎ์ซึ่งท่านได้เป็นผอ.ในว่าผู้อำนวยการนะครับสำนักงานสถาบันวิปัสสนาธุระนะครับท่านได้พูดค้างไว้ถึงตอนเรื่องการที่เราพระสงฆ์เนี่ยควรจะทำโรงพยาบาลสงฆ์ทำโรงพยาบาลสนามเรียกว่าในการฝ่าวิกฤตโควิด -19 เนี่ยเรามีบ้านที่ต้องมีความรู้บ้านที่ต้องศึกษาในการดูแลตัวเองเรามีวัดที่ช่วยแบ่งเบาภาระในเรื่องอาหารในเรื่องของโรงพยาบาลสนามหรือว่าในการช่วยเหลืออย่างนี้แล้วเราก็ยังมีรัฐบาลในส่วนของหน่วยงานราชการที่จัดวัคซีนต่างๆถ้าเราทำอย่างนี้เราจะเกิดความบวรขึ้นช่วยในการฝ่าไว้อย่างนี้เดี๋ยวเรามีช่วงเวลาตรงนี้เรากลับไปชมเรื่องราวที่พระอาจารย์ท่านได้ให้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของการฝ่าวิกฤตโควิด -19 ด้วยการที่เราจะได้ใช้โรงพยาบาลสนามต่อไปนะครับท่านจะให้เทคนิคของเราว่าเราจะจัดการตัวเองไงแล้วก็จัดแจงกายใจเขายังไงต่อไปนะครับโดยเฉพาะพระเจ้าประสงค์เนี่ยอาจจะต้องเปิดวัดไว้สำรองเพื่อให้คนป่วยที่สามารถที่จะมาใช้บริการที่โรงพยาบาลสนามเนี่ยให้ได้มีประสิทธิภาพที่สุดเท่าที่จะทำได้อันนี้ก็เป็นการช่วยราชการเหมือนกันแล้วก็ยังจะต้องมีการติดต่อประสานงานอีก
ทั้งจากทางรัฐบาลด้วยจากสาธารณสุขด้วยหลายอย่างหลายประการนะครับท่านไม่สามารถที่จะเปิดวัดเป็นโรงพยาบาลสนามโดยลำพังเขาไม่ยอมรัฐบาลเขาไม่ยอมท่านจะต้องมีความพร้อมใช่ไหมครับรัฐบาลต้องเข้ามาช่วยดูด้วยแล้วก็การสาธารณสุขก็ต้องเข้ามาดูด้วยส่วนหลวงพี่ผู้มีฤทธิ์ผู้มีบุญญาธิการเนี่ยก็ต้องบอกญาติโยมมาร่วมด้วยช่วยกันจัดหาวัสดุอุปกรณ์แม้กระทั่งอาหารให้กับคนป่วยด้วยอันนี้เป็นเรื่องที่เราจะต้องบริหารในส่วนของกายภาพนะเข้าใจว่าท่านผู้รู้รวมทั้งพระเจ้าพระสงฆ์นี่ก็คงจะร่วมด้วยช่วยกันเป็นอย่างดีนะเพราะว่าคนไทยเราเป็นอย่างนี้ในคราวที่มีวิกฤตเนี่ยเราก็ไม่ทิ้งกันอย่างแน่นอนนะเช่นน้ำท่วมนะไม่ว่าที่ส่วนไหนของประเทศนะเขาก็ยังไปช่วยกันนะที่ผ่านมานะน้ำท่วมไฟไหม้หรือประสบภัยพิบัติอะไรต่างๆเนี่ยคนไทยเนี่ยเป็นคนที่มีน้ำใจดีนะไม่ต้องอื่นไกลหรอกแม้แต่เรื่องนอกประเทศแล้วก็ไม่ใช่ธรรมดาแผ่นดินไหวที่ประเทศเนปาลอย่างเงี้ยเราเองก็ช่วยกันบริจาคช่วยบริจาคเนี่ยตามที่ได้ยินได้ฟังมาและยิ่งไปกว่านั้นธรรมชาสงฆ์ไทยในประเทศสหรัฐอเมริกาก็รวบรวมปัจจัยมาช่วยประเทศไทยมาช่วยทางด้านกายภาพเพราะว่าสหรัฐบอกว่าตอนนี้ประเทศไทยเป็นพื้นที่สีแดงทั้งประเทศไม่เหมาะที่คนจะมาในบริเวณนี้แถบนี้นะอันนี้ก็เรียกว่าเป็นน้ำใจของคนไทยกับผมอาตมาเนี่ยไม่ค่อยห่วงในเรื่องพวกนี้ตอนนี้ในเขตกรุงเทพมหานครซึ่งกับผมอาตมาก็รับผิดชอบอยู่บ้างในฐานะเป็นพระสังฆาธิการก็เตรียมพร้อมนะที่วัดมหาธาตุเองก็มีอาคารเตรียมพร้อมเพื่อที่จะใช้เป็นโรงพยาบาลสนามแต่ว่าตอนนี้ในเขตพระนครนี่ก็มีวัดอินทรวิหารบางขุนพรหมวัดของสมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสีก็มีอาคารเป็นโรงพยาบาลสนามให้คนมารับบริการก็มีการดูแลอย่างใกล้ชิดทั้งพระเจ้าพระสงฆ์ที่มาจากโรงพยาบาลสงฆ์ก็มาพักอยู่นี้ด้วยแล้วก็ญาติโยมที่ป่วยแล้วก็อยู่ในสถานะที่จะต้องช่วยตัวเองได้อยู่ก็ยังอยู่ที่วัดอินทรวิหารที่หายป่วยกลับไปบ้านก็มีที่ยังคงรักษาอยู่ก็มีนะอันนี้ก็เล่าถึงว่าเราท่านทั้งหลายยังไงก็ต้องดูแลคนไทยของเราเนี่ยคือดูแลทางด้านร่างกายเพราะว่าความมีโรคเนี่ยมันเป็นทุกข์อะแต่ถ้าหากว่าความไม่มีโรคเนี่ยคือเป็นลาภอันประเสริฐอันนี้ก็ต้องอาศัยอะไรท่านทั้งหลายการที่เราจะเป็นผู้มีจิตอาสาร่วมด้วยช่วยกันทั้งบรรพชิตและคฤหัสถ์ได้เนี่ยก็ด้วยความที่ว่าเราท่านทั้งหลายได้นำพรหมวิหารธรรมเมตตากรุณามาประดิษฐานไว้ที่จิตใจของเราให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ถ้าเรานำพรหมวิหารมาประดิษฐานไว้ที่จิตใจของเราเนี่ยเราก็จะสามารถช่วยชาวบ้านได้มากอันนี้ก็อยากจะฝากท่านทั้งหลายในเรื่องของทางด้าน
ร่างกายนะก็ต้องดูแลกันแม้แต่พุทธเจ้าเนี่ยพระองค์ก็ทรงดูแลพระสงฆ์ที่เจ็บไข้ได้ป่วยอันนี้เป็นหลักการที่สำคัญนะคือเห็นคนเจ็บป่วยแล้วก็ต้องพยายามให้การดูแลให้การเอาใจใส่ช่วยเหลือถือว่าเป็นผู้มีน้ำใจเป็นลักษณะของคนไทยส่วนความช่วยเหลือทางด้านอีกด้านหนึ่งก็คือทางด้านจิตใจในเรื่องนี้เราท่านทั้งหลายจะทำอย่างไรทางด้านจิตใจเนี่ยพระเจ้าพระสงฆ์เนี่ยถือว่าเป็นผู้นำทางด้านจิตใจอยู่แล้วนะถ้าทั้งหลายเป็นผู้นำทางด้านจิตใจในเรื่องอะไรบ้างหนึ่งก็คือว่านำญาติโยมไหว้พระสวดมนต์นะประการที่สองก็คือว่านำธรรมะคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยให้เข้าถึงจิตใจของประชาชนอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดตอนนี้มหาเถรสมาคมก็ส่งเสริมให้พระสงฆ์เนี่ยได้นำญาติโยมสวดมนต์หรือว่าแต่ละวัดก็สวดมนต์เจริญพระพุทธมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ประเทศชาติอันนี้ก็เป็นสิ่งที่จะต้องนำเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าคนไทยของเราทุกวันนี้เนี่ยพูดง่ายๆว่าเสพข่าวทุกวันได้ยินข่าวทางหูได้เห็นภาพทางตาเนี่ยเห็นคนที่เจ็บไข้ได้ป่วยเพิ่มมากขึ้นเห็นคนตายเพิ่มมากขึ้นพอเห็นทุกวันเนี่ยมันก็เกิดความกลัวขึ้นมาเกิดความวิตกกังวลเกิดความเครียดว่ามันจะมาถึงเราวันไหนแต่ยิ่งไปกว่านั้นก็ห่วงกังวลเกี่ยวกับลูกหลานของตัวเองด้วยตัวเองว่าจะไม่ปลอดภัยอันนี้คือสภาวะของจิตใจของญาติโยมทั้งหลายในขณะนี้อันนี้ก็ได้ยินได้ฟังจากโยมมารดาบิดาของสามเณรที่อยู่ที่วัดมหาธาตุเนี่ยมาเล่าให้ฟังว่าหลวงพ่อโยมแม่นี่โทรศัพท์มาหาผมบอกว่านอนไม่หลับเลยถามว่าโยมแม่เป็นอะไรไม่นอนไม่หลับเขาก็บอกว่าเขาเป็นห่วงลูกคุณโยมเป็นห่วงลูกเนนกลัวลูกเนนว่าจะติดไวรัสโควิดเพราะว่าได้ยินว่ามีวัดนั้นวัดนี้ติดวัดในกรุงเทพนี่นะบางทีก็มรณภาพบางรูปเนี่ยคุณแม่ซึ่งอยู่ต่างจังหวัดก็มีความกังวลอันนี้ก็แสดงให้เห็นว่าคนไทยเราเนี่ยมีความเครียดอยู่ไม่ใช่น้อยทั้งนี้ก็เพราะว่ากลัวความตายนั่นแหละกลัวความพลัดพรากกลัวความเจ็บไข้ได้ป่วยอันนี้เป็นธรรมชาติของมนุษย์อย่างและเราท่านทั้งหลายเนี่ยจะต้องทำอย่างไรในฐานะที่เป็นนักปราชญ์ทางพุทธศาสนาหรือผู้ศึกษาพุทธศาสนาเราก็ต้องมาศึกษาว่าชีวิตของคนเราเนี่ยกับความเจ็บไข้ได้ป่วยว่าไปจริงๆแล้วเนี่ยมันแยกกันไม่ได้มันแยกกันไม่ได้มีชีวิตอยู่ที่ไหนความเจ็บไข้ได้ป่วยก็มีอยู่ที่นั่นเราท่านทั้งหลายมานึกถึงนะอันนี้ก็เล่าโดยย่อๆแต่ที่มาของรัตนสูตรเนี่ยซึ่งเป็นสูตรที่พระทั่วประเทศสวดเพื่อป้องกันไวรัสโควิดในขณะนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นมาจากสาเหตุที่ว่าที่เมืองไผ่สาลีเนี่ยเกิดอหิวา
หิวาตกโรคอ่ะคุณโยมปรากฏว่าคนตายเกลื่อนเลยนะไปอ่านดูพระสูตรนี้ก็ดีเหมือนกันในรายละเอียดนะสาระสำคัญก็คือว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยพระองค์ทรงให้พระอานนท์เอาบาตรไปตักน้ำที่แม่น้ำคงคานะที่เมืองปัตตนะนะคุณโยมแล้วก็ไปทำน้ำมนต์แล้วก็สวดรัตนสูตรที่เมืองไผ่สาลีไปพรมน้ำมนต์สวดรัตนสูตรเนี่ยในตำราบอกว่าพระอานนท์เนี่ยนะไปพรมน้ำมนต์สวดรัตนสูตรเนี่ยตลอด3 ยามปฐมยามมัชฌิมยามปัจฉิมยามพรมน้ำมนต์ไปด้วยจนในที่สุดก็ปรากฏว่าหิวาตกโรคมีหายไปคนก็มีชีวิตอยู่เป็นปกตินะแล้วก็อันนี้ก็ถือว่าเป็นพุทธานุภาพธรรมานุภาพที่สำคัญอันนี้ก็อยากให้ท่านทั้งหลายได้ไปอ่านรัตนสูตรแล้วก็พาญาติโยมทั้งหลายที่อยู่ในวัดของตนนั้นเนี่ยให้สวดรัตนสูตรทุกวันนะแล้วก็ยิ่งไปกว่านั้นนอกจากการสวดมนต์แล้วเนี่ยโดยเฉพาะพระเจ้าพระสงฆ์ก็ต้องสอนญาติโยมทั้งหลายด้วยว่าชีวิตของมนุษย์เนี่ยกับความเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ยมันแยกกันไม่ได้โรคภัยไข้เจ็บเนี่ยมีมาตั้งแต่มนุษย์เกิดมาในโลกนี้หนักบ้างเบาบ้างแต่ว่ามนุษย์ก็สามารถผ่านพ้นมาได้คนที่ไม่สามารถผ่านพ้นได้ก็ต้องตายไปคนที่มีชีวิตอยู่ก็1ก็อาศัยยาด้วย2อาศัยบุญกุศลด้วยก็ทำให้ชีวิตรอดมาได้ไม่ว่ายุคไหนสมัยไหนก็ตามเพราะฉะนั้นในเรื่องนี้นะเพื่อให้ญาติโยมทั้งหลายเนี่ยไม่เครียดไม่วิตกกังวลมากเกินไปท่านทั้งหลายก็ต้องแนะนำกรรมฐานและกรรมฐานที่สำคัญก็คืออภินหาปัจจเวคขณะให้พิจารณาว่านะเรามีความเจ็บไข้ได้ป่วยเป็นของธรรมดาไม่สามารถที่จะพ้นจากความเจ็บไข้ได้ป่วยไปได้พุทธเจ้าในที่สุดแล้วต้องสอนให้คนเนี่ยได้ยอมรับตามสภาพความเป็นจริงนะท่านบอกว่าต้องพิจารณาเนืองๆไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงก็ตามอิทธิยาวาปุริเสนวาผู้ชายด้วยคหัตเถนวาปปชิตเตนวาคฤหัสถ์ผู้ครองเรือนหรือว่าบรรพชิตเนี่ยควรพิจารณาอะไรก็พิจารณาตั้งแต่เริ่มต้นนั่นแหละเช่นว่าชราธัมโมหิชรังอนัตติโตอภินหังปัจจเวกขิตพังอิทธิยาวาปุริเสนวาคหัตเถนวาปปชิตเตนวาผู้หญิงผู้ชายคฤหัสถ์และก็บรรพชิตก็พึงพิจารณาว่าเรามีความแก่เป็นธรรมดาไม่สามารถจะพ้นจากความแก่ชราไปได้ข้อที่2ที่จะต้องพิจารณาคือพยาธิธัมโมหิพยาทิงอนัตติโตไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงก็ตามผู้ชายก็ตามคฤหัสถ์ก็ตามบรรพชิตก็ตามก็พึงพิจารณาว่าเราเนี่ยตัวของเราเนี่ยมีความเจ็บไข้ได้ป่วยเป็นของธรรมดาไม่สามารถที่จะพ้นความเจ็บไข้ได้ป่วยไปได้และนอกจากนั้นท่านก็ยังพิจารณาอย่างเราท่านทั้งหลายเนี่ยเห็นคนที่เจ็บไข้ได้ป่วยก็ต้องให้พิจารณาอย่างนี้นะเราเห็นจำนวนคนที่เจ็บไข้ได้ป่วยนี้มันเพิ่มมากขึ้นก็อยากจะให้ท่านทั้งหลายนำกรรมฐานข้อเนี้ยพิจารณาว่าพยาธิธัมโมหิพยาทิงอนัตติโตคนมีความเจ็บไข้ได้ป่วยเป็นของธรรมดาเห็นตัวเลขแดง
ต้องพิจารณาด้วย นอกจากนั้นถ้าก็บอกจำนวนคนที่ตายไปว่าคนไทยตายเท่าไหร่พอเราเห็นจำนวนปุ๊บเนี่ยเราต้องนึกถึงกรรมฐานแล้วนึกถึงกรรมฐานข้อไหนมรณะธัมโมหิมรณังอนัตติโตนะอาพินหังปัจเจเวกขิตพังอิทธิยาวาปุริเสนวากหัตเถนวาปปชิเตนวาผู้หญิงก็ตามผู้ชายก็ตามคฤหัสถ์ก็ตามบรรพชิตก็ตามเนี่ยก็พึงพิจารณาเนืองๆว่าเราเนี่ยมีความตายเป็นของธรรมดาไม่สามารถจะพ้นจากความตายไปได้อันนี้เป็นกรรมฐานที่สำคัญที่เราชาวพุทธเนี่ยว่าเป็นจริงอ่ะก็สอนตัวเองนั่นแหละก่อนนะโยมเพราะว่าเราท่านทั้งหลายเนี่ยเสพข่าวทุกวันตาเห็นรูปเคยเห็นจำนวนคนเจ็บไข้ได้ป่วยและคนตายทุกวันเนี่ยเราฟังวิทยุก็ได้ยินคนเจ็บเท่านี้ป่วยเท่านี้เนี่ยอารมณ์มันเข้ามาทางตาทางหูทุกวันข้อสำคัญว่าเมื่ออารมณ์พวกนี้จำนวนคนป่วยคนตายเข้ามาทางตาเสียงเข้ามาทางหูเนี่ยตัวท่านเองก็ต้องตรวจสอบนะว่าท่านเนี่ยได้พิจารณาตามที่พระพุทธเจ้าเนี่ยได้พิจารณาไหมพุทธเจ้าใช้คำว่าอภินหะปัจเจเวกขณะพุทธเจ้าบอกว่าพอตาเห็นรูปนะหูได้ยินเสียงไงต้องพิจารณาบ่อยๆอันนี้ก็อยากจะฝากท่านผู้รู้ทั้งหลายที่อยู่ในห้องซูมนี่ว่าเราเห็นรูปได้ยินเสียงเนี่ยเราได้นึกถึงหลักธรรมะคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าในเรื่องนี้กันกี่มากน้อยถ้าหากว่าเรายังไม่นึกนะยังไม่ได้พิจารณานะกับผมอาตมาภาพก็อยากจะฝากให้ท่านทั้งหลายนี่แหละซึ่งเป็นนักวิชาการเป็นผู้ที่สนใจในพุทธศาสนาแล้วก็อยากจะช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์เนี่ยให้นำอภินหะปัจเจเวกขณะเนี่ยมาประดิษฐานไปที่จิตใจของตัวเองก่อนแล้วต่อจากนั้นเราท่านทั้งหลายก็จะต้องไปพบกับคนว่าไปก็อยู่ในหมู่บ้านของท่านนั่นแหละอยู่ในอำเภอของท่านนั่นแหละอยู่ในจังหวัดของท่านนั่นแหละถ้าเขาเห็นจำนวนคนที่เจ็บไข้ได้ป่วยเพิ่มมากขึ้นเขาได้ยินคนตายเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยท่านเองก็ต้องมีหลักนะท่านจะต้องมีหลักในการที่จะช่วยเขาให้พิจารณาตามที่พระพุทธเจ้าสอนก็พิจารณาอย่างที่ว่ามานี่อันนี้เป็นการช่วยทางด้านจิตใจนะเป็นการช่วยทางด้านจิตใจแต่ว่าการช่วยทางด้านร่างกายเราก็ไม่ทิ้งพระพุทธเจ้าเองท่านก็ไม่ทิ้งไม่ทิ้งไม่ต้องอื่นไกลหรอกแม้แต่คนที่จะมาฟังธรรมเนี่ยถ้ายังหิวข้าวอยู่พระพุทธเจ้าก็ยังไม่เทศให้ฟังนะตามที่เราศึกษามาจะต้องเลี้ยงข้าวเขาก่อนแล้วก็ค่อยแสดงธรรมให้เขาฟังเพราะฉะนั้นในข้อนี้ก็อยากให้ท่านทั้งหลายได้เข้าใจว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยพระองค์ทรงช่วยเหลือชาวบ้านทางด้านร่างกายก็ช่วยเหลือความหิวก็ให้ข้าวเขากินถ้าหากว่าเจ็บไข้ได้ป่วยก็ช่วยพยาบาลพุทธเจ้าก็เป็นหมอไอ้เรื่องยานี่นะยาในพระไตรปิฎกเนี่ยมีไม่ใช่น้อยนะท่านไปอ่านดูพระไตรปิฎกนะมันไม่ใช่มีเพียงกระชายนะมันไม่มีเพียงฟ้าทลายโจรนะมันมียาเยอะแยะในพระไตรปิฎกเคยมีนักศึกษาไม่ทราบว่าที่ไหนที่มหาวิทยาลัยมหิดลหรือเปล่าได้รวบรวมยานะในพระไตรปิฎกเป็นวิทยานิพนธ์เล่มใหญ่อยู่เหมือนกันเคยอ่าน
จำไม่ได้ว่าใครทำใครเขียนนะอันนี้ก็แสดงให้เห็นว่าการที่คนเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ยนะยาสมุนไพรเนี่ยมีความสำคัญมาตั้งแต่สมัยพุทธเจ้านะท่านทั้งหลายนะยาสมุนไพรเนี่ยมีความจำเป็นแล้วก็มีความสำคัญมาตั้งแต่สมัยพุทธเจ้าจนกระทั่งถึงปัจจุบันนี้เพราะฉะนั้นอยากให้ท่านทั้งหลายให้สนใจแล้วก็ดูแลชาวบ้านในเรื่องพวกนี้ด้วยมันก็จะเป็นการที่ว่าเราท่านทั้งหลายดูแลชาวบ้านทั้งทางด้านร่างกายแล้วก็ทางด้านจิตใจส่วนทางด้านจิตใจแน่นอนที่สุดว่ายังไงเราก็ต้องให้ธรรมะญาติโยมให้มีความทุกข์ในทางจิตใจเนี่ยให้น้อยที่สุดนะแล้วก็พยายามสอนธรรมะให้กับญาติโยมทั้งหลายว่าในที่สุดแล้วคนเราเนี่ยมันก็ต้องตายนะมันก็ต้องตายแต่ว่าก่อนที่จะตายเนี่ยเราก็ต้องทำยังไงก็ต้องดูแลกันให้เต็มที่รักษาให้ดีที่สุดอันนี้ก็เป็นหลักที่เราท่านทั้งหลายได้ทราบกันอยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราจะผ่าวิกฤตไวรัสโควิดไปด้วยกันเนี่ยท่านทั้งหลายก็ต้องมีความเข้าใจในเรื่องพวกนี้แหละเป็นพื้นฐานแล้วก็เหนือสิ่งอื่นใดสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือว่าเราเนี่ยถ้าหากว่าช่วยคนอื่นได้ทางด้านร่างกายก็ช่วยนะถ้าหากว่าช่วยไม่ได้ก็ช่วยทางด้านความคิดหรือทางด้านร่างกายก็ช่วยไม่ได้ความคิดก็ช่วยไม่ได้มีปัจจัยก็ช่วยทางด้านปัจจัยเข้าไปนะถ้าหากว่าเราไม่รู้จะช่วยอะไรสิ่งที่ไม่พึงกระทำก็คือว่าอย่าไปขัดขวางคนที่เขาช่วยคนอื่นนะต้องอนุโมทนากับคนที่เขาช่วยคนอื่นไม่ว่าจะเป็นการช่วยทางด้านร่างกายก็ตามช่วยทางด้านจิตใจก็ตามแม้แต่การช่วยทางทรัพย์ก็ตามเราก็ต้องอนุโมทนาสาธุการอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะเพราะฉะนั้นในวันนี้ช่วงระยะเวลาสั้นๆนี้ก็ขอกล่าวเป็นเบื้องต้นเท่านี้ก่อนก็ขอขอบคุณท่านอาจารย์พุทธารวมทั้งทุกท่านที่อยู่ในห้องซูมแห่งนี้ก็ขอให้ท่านทั้งหลายได้นำพระคุณของพระพุทธเจ้าข้อที่ว่าโดยเมตตากรุณามาประดิษฐานไว้ที่จิตใจของตัวเองให้มากที่สุดแล้วเราก็จะได้นำเมตตากรุณาเนี่ยทำออกมาเป็นรูปธรรมช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ซึ่งกำลังตกระกำลำบากในขณะนี้เต็มกำลังความสามารถของตนเราก็ชื่อว่าได้ช่วยกันเผยแผ่พระพุทธศาสนาด้วยก็ขออนุโมทนาขอบคุณท่านอาจารย์พุทธาแล้วก็ขอให้ทุกท่านได้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงมีความเจริญรุ่งเรืองในอาชีพหน้าที่การงานของตนที่สำคัญก็ขอให้ทุกท่านได้แคล้วคลาดจากพยันตรายคือไวรัสโควิดเนี่ยทุกท่านนะแล้วก็ขอให้มีชีวิตอยู่เป็นปกติด้วยกันทุกรูปทุกท่านเทินก็กราบด้วยเมตตาธรรมของพระเดชพระคุณอาจารย์นะครับมีญาติโยมทางบ้านนะครับได้ฝากคำถามมานะครับอาจารย์ครับมีญาติโยมทางบ้านได้ฝากคำถามมาว่าถ้าเกิดไม่เคยได้ฝึกกรรมฐานไม่เคยฝึกวิปัสสนามาก่อนเนี่ยนะครับอยากจะให้ได้แนะนำพื้นฐานว่าจะเอาไปรักษาใจในช่วงที่ยังไม่เป็นโควิดแล้วก็เป็นโควิดแล้วอย่างไรดีครับกับเมตตาพระอาจารย์ได้แนะนำเบื้องต้นให้กับญาติโยมสักเล็กน้อยครับผมที่ยังไม่ได้เป็นโควิดครับมียังไม่เป็นยังไม่เป็นแล้วหมายความว่าชีวิตชาวพุทธของเราที่เป็นปกตินี่ใช่ไหมคนทั่วไปเนี่ยท่านอาจารย์พุทธานะท่านสาธุชนทั้งหลายว่าแปลงจริงแล้วเนี่ย
ในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยเราต้องนึกถึงธรรมะของพระพุทธเจ้าทุกลมหายใจเข้าออกนะใช่ไหมนึกถึงธรรมะของพระพุทธเจ้าเพราะว่าธรรมะคือชีวิตชีวิตคือธรรมะเนี่ยนะเราต้องนึกอย่างนั้นแล้วก็ต้องนึกอีกว่าชีวิตของเราเนี่ยนะถ้าหากว่าอยากจะเป็นชาวพุทธที่ดีเนี่ยต้องนึกว่าถึงแม้ว่าเราจะยังไม่เป็นโควิดนะรูปกับนามกายกับใจเนี่ยมันเป็นก้อนทุกข์ใหญ่มากเราเป็นคนปกติเนี่ยนะเราเป็นคนปกติมันเป็นก้อนทุกข์ไอ้ที่มันเป็นก้อนทุกข์เนี่ยมันเพราะอะไร อย่างที่เราสวดมนต์สังคิตเตนะปัญจุปาทานขันธาทุกขาเนี่ยอารมณ์ที่มาทางตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ยถ้ามันเป็นอารมณ์ที่ผ่านไปผ่านมามันก็ไม่มีปัญหาอะไรไอ้ที่เราไม่เจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ยแต่ว่าโดยทั่วไปแล้วอารมณ์ที่มาทางตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ยเรามักจะยึดมั่นถือมั่นภาษาธรรมะเรียกว่าอุปาทานเนี่ยอารมณ์ที่มาทางตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ยมันจะมีอุปาทานอย่างที่พุทธเจ้าบอกว่าเราจะมีอุปาทานยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นตัวกูของกูอ่ะนะเพื่อธาตุมาอย่างนั้นแต่คนที่ไม่เจ็บไข้ได้ป่วยไม่ได้เป็นโควิดก็เป็นอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นมันมีความทุกข์อยู่แล้วโดยธรรมชาติเราต้องเข้าใจอย่างนี้ด้วยนะถ้าว่าเราเข้าใจว่าโอ้เนี่ยเรานี่นะชีวิตของเราเนี่ยตาเห็นรูปเนี่ยมันไม่ใช่ว่าเห็นโดยผ่านๆไปเนี่ยมันมีการปรุงแต่งหูได้ยินเสียงไม่ใช่ว่ามันได้ยินแบบยินแล้วก็ยินผ่านๆไปมันไม่ใช่อย่างนั้นเรามีอุปาทานมีความยึดมั่นถือมั่นไอ้ความรู้สึกที่เป็นยึดมั่นถือมั่นนี่แหละที่เป็นทุกข์นะเป็นทุกข์ตามหลักพุทธเจ้าพูดว่าเป็นทุกข์ถ้าว่าเราไม่เข้าใจว่าตัวนี้คือเป็นทุกข์เนี่ยเราจะเป็นชาวพุทธที่ดีไม่ได้ท่านอาจารย์พุทธาครับผมถ้าเราเข้าใจว่าอารมณ์ที่มาทางตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ยถ้าเรามีความยึดมั่นถือมั่นเนี่ยให้เราเข้าใจว่านี่แหละคือความทุกข์ในพุทธศาสนาถ้าเราเข้าใจอย่างนี้เนี่ยเราจะมีแรงจูงใจเนี่ยในการที่จะปฏิบัติธรรมเช่นว่าเราจะได้ไปไหว้พระสวดมนต์ไปเดินจงกรมนั่งกรรมฐานเพราะอะไรเราเข้าใจชีวิตตามความเป็นจริงแต่ว่าคนทั่วไปเนี่ยไม่ได้เข้าใจในเรื่องพวกนี้ยิ่งไปกว่านั้นนะยิ่งไปกว่านั้นคนทั่วไปเนี่ยยังมีความรู้สึกว่าเนี่ยอย่างที่หนังจีนเขาว่าท่านพุทธาไม่เห็นโลงศพก็ไม่หลั่งน้ำตาคือถ้าหากว่าไม่มีความเจ็บไข้ได้ป่วยใดๆก็จะไม่มีแรงจูงใจในการที่จะไปทำการอย่างใดอย่างหนึ่งนะอย่างเช่นวันนี้โยมของผมที่จังหวัดขอนแก่นนะก็ไม่ใช่โยมที่นับถือกันก็ป่วยเป็นมะเร็งก็ถามว่าไปให้คีโมนะก็ตอนเนี้ยอยากจะให้ท่านคือผมเนี่ยอะไรก็ได้ที่ว่ายาดีบอกเขาหน่อยเขาจะไปหามารับประทานคีโมก็จะไปให้ครบด้วยผมก็บอกไปปรากฏว่าโยมก็จะไปทำตามเห็นไหมครับถ้าว่ามันมีความรู้สึกว่าตัวเองมันเจ็บไข้ได้ป่วยแล้วมันมีแรงจูงใจที่จะไปรักษาตัวเองให้ได้นะอันนี้คือธรรมชาติของมนุษย์อย่างหนึ่งไอ้ที่เราไม่ค่อยมีแรงจูงใจเพราะอะไรเราประมาทใช่ไหมท่านพุทธาเราประมาทเรากลัวเมาว่าเราเนี่ยยังเป็นหนุ่มเป็นสาวใช่ไหมอาจารย์พุทธาใช่ไหมตามหลักนะเราก็ยังกลัวเมาว่าเราเนี่ยไม่มีโรคภัยไข้เจ็บด้วยนะไอ้ความมัวเมาทั้งสองประเภทเนี่ยทำให้เราเนี่ยเลยไม่มีแรงโดนใจไม่มีแรงจูงใจในการที่จะศึกษากรรมฐานปัญหาใหญ่มันอยู่ตรงนี้แต่ถ้าหากว่าเราเข้าใจว่าเนี่ยเราเนี่ยมันก้อนทุกข์นะทำไมถึงก้อนทุกข์เพราะพุทธเจ้าบอกว่าสังกิตเตนะปัญจุปาทานขันธาทุกขาโดยย่ออุปาทานขันธ์ทั้ง 5เป็นตัวทุกข์เนี่ยมันทุกข์อยู่ที่การที่ว่า
เราไปยึดมั่นแล้วทุกคนเนี่ยยึดมั่นไหมอ่ะถ้ายึดมั่นเนี่ยคือทุกข์แล้ว ถ้าว่าเราเข้าใจอย่างนี้แล้วเราก็จะมีแรงจูงใจในการที่จะศึกษาธรรมะแม้ว่าเราจะเป็นคนปกตินะแล้วก็มีแรงจูงใจที่จะไปปฏิบัติกรรมฐานกับอาจารย์พุทธาแม้ว่าเราจะเป็นคนปกติก็ตามถ้าเราเข้าใจอย่างนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะกล่าวได้ว่าถ้าคนไม่รู้จักทุกข์เนี่ยจะเป็นชาวพุทธที่ดีไม่ได้เพราะฉะนั้นคนปกติต้องทำอะไรต้องศึกษาธรรมะของพุทธเจ้าใช่ไหมก็ต้องไปเข้ากรรมฐานแม้จะเป็นคนที่ปกติอยู่ก็ตามยังไม่เจ็บไข้ได้ป่วยอะไรก็ต้องศึกษาธรรมะอันนี้ก็อยากจะฝากท่านพุทธาไว้ญาติโยมที่ถามมาด้วยครับโอ้โหวันนี้เราได้รับเมตตากรุณาจากพระอาจารย์เจ้าคุณนะครับ ได้ให้ความรู้ในเรื่องของกายใจนะครับในเรื่องของการที่เราต้องรักษากายการใช้สมุนไพรการดูแลตามวัคซีนของโครงการรัฐรวมถึงตลอดเรื่องของจิตใจที่เราต้องใช้หลักของอภินนะหะปัญจกะปัจจเวคขณะวิธีนำมาพิจารณาแล้วพระอาจารย์ก็ได้ตอบคำถามของเราในเรื่องของปัญหาว่าถ้าเราจะเอานำหลักนี้ยังไงคือโอ้โหประเด็นที่สำคัญคือว่าในทุกๆขณะจริงๆครับเรามามัวแต่ภาวะพะวงกับประเด็นที่ว่าเราไม่สบายแล้วเราจึงมาเรื่องของการพิจารณาธรรมซึ่งจริงๆแล้วอย่างที่อาจารย์ได้ไขให้ในวันนี้ถือว่าสุดยอดเพราะว่าจริงๆเราต้องทำทุกลมหายใจเขาออกตลอดนะไม่ใช่เรามาจะตอนมีปัญหามาป่วยแล้วจึงมาคิดนี่เพราะว่าวันนี้เราทุกคนที่ได้ฟังในวันนี้นะว่าได้รับเมตตาแล้วก็เป็นไขปัญหาที่ตรงประเด็นแล้วก็สุดยอดจริงๆไม่ใช่แค่เรื่องโควิดนะนี่มันคือปัญหาของภพเลยคือปัญหาของการเกิดแก่เจ็บตายก็ต้องขอกราบขอบคุณในเมตตาธรรมของพระอาจารย์พระเดชพระคุณพระธรรมวชิรมุนีในโอกาสนี้เวลาของรายการมีสั้นจริงๆครับพระอาจารย์ครับให้ผมกราบขอบพระคุณในเมตตาธรรมพระอาจารย์แล้วก็ไว้โอกาสหน้าฟ้าใหม่จะได้รับเมตตาธรรมพระอาจารย์ครับกราบขอบพระคุณพระอาจารย์มากครับดีครับขอบพระคุณมากนะครับก็กลับเข้าสู่ในรายการไลฟ์สดของเราในตอนนี้นะครับเราก็ดำเนินรายการเข้ามาถึงช่วงเวลาตอนนี้นะครับอยู่ที่ช่วงเที่ยง37 นาทีนะครับแล้วก็มีวิทยากรพิเศษที่ก่อนรับเชิญนะครับวันนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าได้โชคดีจริงๆนะครับก็มีลูกศิษย์นะครับลูกศิษย์เลยก็คือโยมทวิวันโตศิตระกูลนะครับแล้วก็เพิ่งจะทราบว่าติดโควิดได้ไม่กี่วันนี้เองแล้วก็ได้ทราบว่าในบ้านเนี่ยมีกันตั้ง14 คนวันนี้เลยได้รับเมตตานะครับโดยคุณโยมธวัชชัยโตศิตระกูลนะครับซึ่งเป็นพี่ชายของโยมทวิวันที่เป็นลูกศิษย์อาตมาภาพเองนะครับจะได้มาถ่ายทอดเรื่องราวดีๆกับว่านี่เป็นคนที่ติดโควิดจริงๆอย่างเราส่วนมากเนี่ย200 กว่าท่านแล้วก็ใน Facebook อื่นๆรวมเกือบ1,000 กว่า 2,000 กว่าคนเนี่ยนะครับตอนนี้เนี่ยคือเราอาจจะไม่ได้เป็นจริงๆหรือบางคนอาจจะติดแล้วเนี่ยโอ้โหทำยังไงวันนี้เรามีคนที่เป็นจริงๆแล้วก็อาจารย์ธวัชชัยนี่เป็นต้องเรียกว่าอาจารย์ด้วยเพราะว่าเป็นนักวิชาการด้วยสามารถที่จะได้มาให้ความรู้กับเรานะครับดังนั้นในช่วงนี้ขอเชิญอาจารย์ธวัชชัยนะครับได้เข้ามาร่วมในรายการเรานะครับสวัสดีครับครับนมัสการพระอาจารย์พุทธาครับพระคุณเจ้าทุกรูปแล้วก็ท่านผู้ชมทุกท่านครับเป็นยังไงบ้างอยากจะให้ลองเล่าว่ามันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นที่บ้านเราอยู่ดีๆรู้ตัวได้ไงว่าติดโควิดครับเมื่อวันอาสาฬหบูชานะครับวันที่24 กรกฎาคมเช้าวันนั้นเนี่ยลูกสาวคนโตของผมเนี่ยตื่นขึ้นมาพร้อมกับอาการปวดหัวแล้วก็รู้สึกเหมือนเป็นไข้ก็มาบอกกล่าวกันนะผมก็แนะนำให้ทานยาฟ้าทะลายโจรไปนะครับเพราะว่าสมุนไพรฟ้าทะลายโจรเนี่ยเป็นสมุนไพรประจำบ้านของผมเนี่ยมา20 กว่าปีแล้วเวลามีไข้เจ็บคอท้องเสียเนี่ยเราก็ได้อาศัยยาฟ้าทะลายโจรเนี่ยในการรักษาวันนั้นก็เลยแนะนำให้ลูกสาวเนี่ยทานแต่พอตกบ่ายเนี่ยก็อาการไข้ยังไม่ลดนะครับเราก็เริ่มกังวลแล้วว่าจะติดโควิดหรือเปล่าเนื่องจากว่าก่อนหน้านี้ลูกสาวคนนี้ซึ่งทำงานโรงแรมได้เล่าว่าพนักงานในโรงแรมที่เขาทำงานอยู่เนี่ยมีบางคนที่จำนวนถึง20 คนจนโรงแรมเนี่ยต้องปิดแล้วเขาก็ได้หยุดกลับมาอยู่ที่บ้านนะครับทีนี้บ่ายวันนั้นเนี่ยพี่น้องในบ้านก็พยายามที่จะติดต่อว่าจะไปขอรับการตรวจโควิดเนี่ยได้ที่ไหนปรากฏว่าโทรศัพท์ติดต่อไปหลายแห่งเนี่ยไม่มีที่ไหนเขารับเลยเรื่องนี้น่ากลัวนะครับติดต่อไม่ได้น่ากลัวมากๆเลยแพนิคเยอะมากในกรุงเทพตอนนี้ครับ
ครับก็เลยอยู่มาจนเย็นนะครับปรากฏว่าไข้ก็สูงขึ้นไปอีกเป็น 39.5 องศาซึ่งถือว่าสูงมากนะครับตอนนั้นเนี่ยพวกเราก็รู้สึกนิ่งนอนใจไม่ได้ละรู้สึกว่าถ้าหากว่าไปหาที่ตรวจไม่ได้เราต้องขวนขวายที่จะต้องตรวจกันเองนะครับก็เปิดเว็บไซต์หาว่ามีที่ไหนที่เขาขายอุปกรณ์ในการตรวจโควิดที่เขาเรียกว่า antigen test kit คือเครื่องมือตรวจแบบง่ายที่รู้ได้เร็วนะครับก็ปรากฏว่าติดต่อจนหาซื้อมาได้นะครับตอนได้มาแล้วเนี่ยยังตรวจไม่เป็นนะครับก็ต้องเปิด YouTube ไปดูคลิปต่างๆที่เขาสอนว่าเวลาตรวจด้วยเครื่องมือ antigen test kit เนี่ยเขาตรวจกันยังไงแยงจมูกยังไงแยงลักษณะไหนมาจุ่มน้ำยามาทดสอบกับเครื่องเนี่ยอย่างไรนะจากนั้นเนี่ยภรรยาผมก็ไปตรวจให้กับลูกสาวปรากฏว่าผลตรวจออกมาตอนนั้นประมาณเกือบจะ2 ทุ่มแล้วครับพบว่าผลเป็นบวกหมายความว่าลูกสาวผมเป็นโควิดซะแล้วนะครับนั้นถึงตอนนั้นเนี่ยก็รู้สึกว่าอย่างนี้เรานิ่งนอนใจไม่ได้แล้วต้องชวนทุกคนในบ้านเนี่ยมาตรวจด้วยกันนะเพราะว่าตอนที่ซื้อเครื่องมือตรวจมาเนี่ยได้มา1 แพ็คนะครับมี25 ชุดราคา 8,000 บาทก็ตกแล้วชุดหนึ่ง320 บาทนะครับก็เรียกสมาชิกทุกคนเนี่ยในบ้านมาตรวจเลยรวมทั้งหลานน้อย2 คนนะครับ2 ขวบกับ5 ขวบร้องไห้กระจองงอแงเราก็ต้องจับแยงจมูกนะครับต้องตรวจให้ได้ให้รู้ว่ามีใครเป็นบ้างนะครับตอนนั้นพอตรวจครบทุกคนเนี่ยผลปรากฏว่าพบคนที่ติดโควิดเนี่ยอีก2 คนก็คือน้องสาวผมกับน้องชายผมนะครับสรุปแล้วคืนวันเสาร์ที่24 กรกฎาคมซึ่งเป็นวันอาสาฬหบูชาเนี่ยเราพบว่ามีสมาชิกในครอบครัวติดเชื้อ3 คนนะครับก็ผมก็รีบส่งข่าวถึงที่ทำงานถึงเพื่อนฝูงแล้วก็ให้น้องๆทุกคนโดยเฉพาะคนที่ติดเชื้อเนี่ยต้องส่งข่าวให้ถึงคนที่เขาคลุกคลีด้วยในช่วง1 สัปดาห์ที่ผ่านมาเพราะว่าบางทีเนี่ยไม่รู้เราได้รับเชื้อจากเขาหรือเขาจะได้รับเชื้อจากเรานะครับการส่งข่าวให้คนอื่นเขาได้รับรู้เนี่ยก็จะเป็นเครื่องเตือนให้เขาได้ระมัดระวังตัวสังเกตอาการของตัวเองหรือว่าจะมีการตรวจนะครับเพื่อที่จะไม่ไปแพร่เชื้อให้คนอื่นด้วยแล้วถ้าพบว่าตัวเองเป็นเนี่ยก็จะได้รีบกินยารีบรักษานะเพราะว่าโรคนี้เนี่ยยิ่งรู้ตัวช้าหรือว่าเริ่มการรักษาช้าเนี่ยก็จะยิ่งอาการหนักนะครับเพราะฉะนั้นวันนั้นก็เลยต้องแยกสมาชิก3 คนที่ติดเชื้อโควิดเนี่ยไปอยู่บ้านหลังเดียวกันครอบครัวผมอยู่ด้วยกัน14 คนเนี่ยนะครับแต่ว่าที่พักเนี่ยเป็นห้องแถวอาคารพาณิชย์3 หลังอยู่ใกล้ๆกันก็มีการตกลงกันในครอบครัวว่ายกหลังหนึ่งเนี่ยให้เป็นที่พักสำหรับคนที่ติดโควิดนะครับเป็นการแยกตัวเพื่อไม่ให้คนที่เหลือเนี่ยจะต้องติดตามไปด้วยนะทีนี้ผมเองก็ยังมีความไม่มั่นใจสำหรับคนที่ตรวจแล้วยังไม่พบว่าติดเชื้อเนี่ยก็ได้ศึกษามาว่าเครื่องมือชนิดนี้เนี่ยถ้าตรวจแล้วพบว่าเป็นบวกเนี่ยให้สรุปได้ชัดเจนเลยว่าติดเชื้อแน่นอนเพราะว่าโอกาสที่จะพลาดเนี่ยน้อยนะแต่สำหรับคนที่ตรวจแล้วยังไม่พบการติดเชื้อหรือผลเป็นลบเนี่ยยังสรุปไม่ได้ว่าไม่ติดเชื้อเพราะว่ากรณีเนี่ยมันมีความไม่ค่อยแม่นยำยังต้องตรวจซ้ำอีกนะครับผมก็เลยบอกกับทุกคนในบ้านว่าให้ถือซะว่าพวกเราเนี่ยติดเชื้อกันหมดทุกคนแล้วล่ะนะครับเพราะว่าโดยวิถีชีวิตที่เราอยู่ด้วยกันเนี่ยกินอาหารครัวเดียวกันนั่งดูทีวีจอเดียวกันแล้วก็นั่งคุยกันในพื้นที่แคบๆประมาณ6 ตารางเมตรที่เป็นศูนย์กลางของบ้านเนี่ยมันมีโอกาสมากที่เราจะได้รับเชื้อจากกันและกันแล้วแต่อาจจะยังตรวจไม่พบนะครับเพราะฉะนั้นตั้งแต่วันนั้นเนี่ยเราก็ขอให้ทุกคนในบ้านทานยาสมุนไพรเนี่ยเหมือนกันกับคนป่วยเลยนะครับก็คือมียาฟ้าทะลายโจรอย่างหนึ่งที่เราทานเป็นแคปซูลนะครับคือที่บ้านเนี่ยจะใช้ของตราอภัยภูเบศรนะครับเพราะว่าเราเชื่อมั่นในยี่ห้อนี้แล้วก็ใช้มานานก็ทานกันคนละ4 แคปซูลต่อมื้อ
วันหนึ่ง4 มื้อนะครับพอวันรุ่งขึ้นหลังจากที่ได้สื่อสารส่งข่าวออกไปกับคนรู้จักว่าสมาชิกในครอบครัวเราติดเชื้อเนี่ยก็ได้รับความช่วยเหลือจากญาติมิตรเข้ามาก็มีคนส่งยากระชายแคปซูลมาให้นะครับมีคนแนะนำให้ใช้ยาโฮมิโอพาธีแล้วก็ช่วยประสานงานติดต่อจนกระทั่งเราได้ยาชนิดนี้มานะเพราะฉะนั้นวันที่25เราก็เลยมียาเพิ่มอีก2 ตัวก็คือกระชายแคปซูลกับยาโฮมิโอพาธีหลังจากนั้นวันที่26ก็มีคนช่วยส่งยามาอีกนะอันนี้เป็นสมุนไพรจีนและมีชื่อว่ายาเหลียนหัวชิงเวินนะครับคนที่กรุณาแนะนำแล้วก็จัดหามาให้เนี่ยเขาก็บอกว่าสำหรับประเทศจีนเนี่ยเขาขึ้นทะเบียนว่าเป็นยารักษาโควิดแล้วก็มีผู้นำเข้ามาในประเทศไทยแล้วได้ขึ้นทะเบียนกับอย.แล้วนะครับว่าเป็นยารักษาโควิดเราก็เลยได้ใช้ร่วมกันสรุปแล้วเนี่ยก็ได้ใช้ยาร่วมกัน4 ชนิดที่ถือว่าเป็นยาที่จัดการต่อเชื้อโควิดโดยตรงนะครับส่วนยาอื่นๆเนี่ยที่เป็นยารักษาตามอาการนะครับเช่นไอเจ็บคอท้องเสียมีเสมหะมากนะครับหรือว่ามีไข้นะครับเราก็จะมียาชนิดอื่นๆเนี่ยทั้งสมุนไพรด้วยทั้งยาแผนใหม่ด้วยนะรักษาตามอาการไปนะครับอันนี้ครับก็ผมคิดว่าการที่เราได้เริ่มการรักษาตั้งแต่แรกๆเลยโดยที่ไม่ได้รอว่าจะต้องไปหาหมอโรงพยาบาลอันนี้เป็นส่วนที่สำคัญมากเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเราก็ดูข่าวทีวีอยู่เยอะได้ยินว่ามีคนหลายคนที่ต้องป่วยหนักจนกระทั่งเสียชีวิตไปเนี่ยในระหว่างที่รอเตียงว่างในโรงพยาบาลที่จะขอเข้าไปรับการรักษาตอนนี้ก็ต้องยอมรับกันว่าคนป่วยเนี่ยมีมากแล้วก็บุคลากรทางการแพทย์เนี่ยอาจจะมีไม่เพียงพอนะครับกำลังก็ไม่เพียงพอแล้วก็เหนื่อยล้ากันเต็มทีละเพราะฉะนั้นการจะหาโรงพยาบาลเพื่อเข้าไปรับการรักษาเนี่ยเป็นเรื่องยากสำหรับหลายๆคนนะครับแม้ครอบครัวผมเนี่ยวันแรกที่รู้ว่าเป็นโควิดเนี่ยเราก็รีบลงทะเบียนกับสปสช.นะครับ1330เนี่ยเพื่อที่จะขอทำ Home Isolation หรือว่ากักตัวดูแลกันเองที่บ้านโดยขอการรับยาแล้วก็ข้อแนะนำเนี่ยจากทางสปสช.นะครับแต่ว่าหลังจากลงทะเบียนไปเมื่อวันที่25เนี่ย 4-5 วันหลังเนี่ยนะครับก็ยังไม่ได้รับการติดต่อเลยนะครับจนเลยวันที่29แล้วเข้าสู่วันที่30นะเราก็ติดต่อไปตามเรื่องว่าเป็นยังไงบ้างนะครับหลังจากนั้นจึงจะได้รับการติดต่อจากสปสช.ซึ่งอันเนี้ยก็เป็นเรื่องของระบบงานที่อาจจะล่าช้าอยู่ถ้าหากว่าครอบครัวเราไม่ดูแลกันเองด้วยยาสมุนไพรเนี่ยคือว่ารอแต่ว่าเมื่อไหร่จะได้รับการรักษาเนี่ยสงสัยก็อาการอาจจะหนักขึ้นได้นะครับแล้วที่บ้านนี่มีใครป่วยหนักเนี่ยคือตอนนี้เขามีทั้งหมดคนป่วย6 คนใช่ไหมครับใช่ครับแล้วมีคนป่วยหนักไหมมีคนป่วยหนักไหมก็ถือหนักเนี่ยผมถือว่าระดับสีเหลืองผมเรียกเป็นว่าสีเขียวสีเหลืองสีแดงแบบทางราชการเขาแล้วกันนะครับคือส่วนใหญ่แล้วเนี่ยอยู่ในระดับสีเขียวแต่ว่าที่เข้าเกณฑ์สีเหลืองเนี่ยคือเรียกว่าป่วยมากขึ้นเนี่ยมี2 คนก็คือน้องชายผมซึ่งอายุ51 ปีนะครับมีประวัติสูบบุหรี่แล้วก็ยังไม่ได้รับการฉีดวัคซีนคือได้พยายามจองเพื่อขอรับการฉีดเนี่ยแต่ถูกเลื่อนมา2 ครั้งจนกระทั่งว่ามาติดโควิดซะก่อนที่จะได้รับการฉีดนะครับทีนี้คนนี้เนี่ยเดิมทีตอนได้รับยาสมุนไพรใหม่ๆเนี่ย2 วันผ่านไปอาการไข้เขาก็ลดลงแล้วก็ดูว่าดีขึ้นเรื่อยๆแต่พอถึงวันที่5ซึ่งตรงกับวันที่28 กรกฎาคมเนี่ยนะครับเขาก็ไปออกกำลังกายหนักครับออกกำลังกายเสร็จเนี่ยเราวัดไข้วันนั้นก็เป็นที่ผิดสังเกตว่าเขาไม่มีไข้ต่อเนื่องกันมา3 วันแล้วทำไมจู่ๆค่ำวันที่28เนี่ยเกิดมีไข้ 38.5 องศาขึ้นมาพอโทรไปถามก็ถึงได้รู้ว่าเขาเพิ่งจะออกกำลังกายเสร็จแล้วก็วัดอุณหภูมิเลยก็คิดว่า
ร่างกายที่มันต้องใช้พลังงานในการเผาผลาญช่วงออกกำลังกายเนี่ยอาจจะทำให้อุณหภูมิของร่างกายสูงขึ้นก็เลยทำให้เหมือนกับว่ามีไข้นะแต่หลังจากนั้นแม้ไข้จะลดลงเนี่ยสิ่งที่ตามมาก็คือว่าออกซิเจนในเลือดเนี่ยลดลงด้วยซึ่งอันนี้เนี่ยก็ศึกษามาว่าถ้าค่าออกซิเจนในเลือดเนี่ยนะมีค่าต่ำกว่า 90% ลงมาเนี่ยถือว่าอันตรายแล้วนะครับน้องชายเนี่ยในวันที่8หลังจากที่ติดเชื้อนะครับซึ่งตรงกับวันที่1 สิงหาคมเนี่ยค่าออกซิเจนในเลือดเขาตกลงมาเหลือ 87% นะครับซึ่งถือว่าเป็นอัตราที่น่ากลัวแล้วเขาก็มีการไอหอบเหนื่อยนะครับตอนนั้นเราก็รู้สึกว่าไม่มั่นใจการดูแลกันเองแล้วนะครับต้องพยายามหาเครื่องไม้เครื่องมือก็คิดว่าเครื่องช่วยหายใจที่เพิ่มออกซิเจนในเลือดเนี่ยเป็นเครื่องมือที่สำคัญก็พยายามติดต่อหาซื้อนะทางเน็ตปรากฏว่าติดต่อไปหลายเจ้าก็ของขาดตลาดไม่มีสินค้าขายให้โชคดีว่ามีเพื่อนคนหนึ่งเนี่ยกรุณาติดต่อขวนขวายจนหายืมมาได้เครื่องหนึ่งนะครับก็จัดส่งมาให้ก็ได้มาใช้งานในวันที่2 สิงหาคมคือวันรุ่งขึ้นนะครับใช้ติดต่อกัน2 วันก็ปรากฏว่าค่าออกซิเจนในเลือดก็กลับสูงขึ้นมาพร้อมกันนั้นเนี่ยไข้ก็ลดลงไอน้อยลงเหนื่อยน้อยลงเงี้ยแล้วก็ดีขึ้นมาเป็นลำดับก็คนนี้เนี่ยถือว่าเป็นคนไข้ระดับอาการสีเหลืองที่เรายังดูแลกันได้เพราะว่ามีเครื่องช่วยหายใจนะครับส่วนอีกท่านหนึ่งเนี่ยคือน้องสาวถัดจากผมคุณวิวันเนี่ยนะครับคือเธอน้ำหนักมากเกือบ100 กิโลแล้วก็มีโรคประจำตัวคือโรคหัวใจโตนะครับซึ่งถือว่าเป็นคนที่มีความเสี่ยงสูงอยู่แล้วนะครับแต่ว่าเธอเนี่ยเราเพิ่งมาพบว่าติดเชื้อเนี่ยในวันที่29นะครับ29 กรกฎาคมคือไม่ได้พบในรุ่นแรก6 คนที่ติดเชื้อเนี่ยเราทยอยกันพบครับวันแรกคือ24 กรกฎาคมเนี่ยตรวจพบ3 คน27พบอีก1 คน29พบอีก1 คนก็คือคุณวิวันนะครับแล้วก็วันที่3 สิงหาคมก็มาพบอีก1 คนนะทยอยพบกันมากขึ้นคุณทวิวันเนี่ยหลังจากพบเมื่อวันที่29ผมก็ติดต่อสปสช.เพื่อขอยาฟาวิพิราเวียมาเพิ่มด้วยเพราะฉะนั้นนอกจากได้ยาสมุนไพรไทยจีน4 ชนิดแล้วสำหรับคุณทวิวันเนี่ยได้รับยาฟาวิพิราเวียด้วยอีก1 ตัวนะครับมากกว่าคนอื่นปรากฏว่าเธอกินติดต่อกัน5 วันจนยาฟาวิหมดตลอด5 วันนั้นเนี่ยไข้ไม่ลงเลยนะครับแล้วก็ยังมีอาการไอแม้ว่าจะไม่มีอาการอย่างอื่นเนี่ยหนักหนานะครับแต่ว่ายังไอต่อเนื่องมาตลอด5 วันรวมทั้งเรื่องของที่ผมรู้สึกเป็นกังวลมากก็คือว่าไข้ไม่ลดเลย5 วันเนี่ยซึ่งสำหรับคนอื่นๆเนี่ยไม่มีใครมีอาการแบบนี้ที่ว่ากินยาหลายขนาดไปแล้วเนี่ยไข้ยังไม่ลดเนี่ยถึงตอนนั้นผมก็แม้ยังวินิจฉัยไม่ได้ว่าเกิดจากอะไรเนี่ยแต่ผมเริ่มรู้สึกว่าไม่มั่นใจแล้วก็เลยขวนขวายติดต่อหาโรงพยาบาลเพื่อให้เธอเนี่ยเพื่อจะส่งต่อเธอเนี่ยไปรับการรักษาตัวในโรงพยาบาลก็โชคดีว่ามีคนที่กรุณาช่วยหาเตียงในโรงพยาบาลได้แต่ว่าไปได้ที่ต่างจังหวัดนะครับได้ที่โรงพยาบาลเจ้าพระยาภัยภูเบศรจังหวัดปราจีนบุรีก็ส่งตัวไปที่นั่นตั้งแต่วันที่5 สิงหาคมก็อยู่มาถึงตอนนี้นะครับยังไม่ได้กลับแต่ว่ารายงานอาการเนี่ยมาให้ทราบทุกวันว่าทางหมอพยาบาลเขาดูแลรักษายังไงบ้างซึ่งตอนนี้อาการก็เรียกว่าใกล้เคียงคนปกติแล้วครับไม่มีอาการอะไรน่าเป็นห่วงหรือว่าจะอันตรายอะไรครับเชิญครับท่านมีคำถามอะไรต่อสุดยอดเลยโยมธวัชชัยฟังคือบรรยากาศจริงมันน่าจะเครียดมากแต่ที่อาตมาภาพได้ฟังเนี่ยเลยได้พบว่าจริงๆสิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ยมันคือในเรื่องของการที่เราเนี่ยมีความรู้ดังนั้นการจัดสัมมนาครั้งนี้นะครับนี่คือไฮไลท์ที่สำคัญมากคือที่เราเห็นว่าภาพคนไปตายตามท้องถนนหรือว่าไปป่วยตายในห้องนอนเนี่ยคือการที่ประชาชนไทยเนี่ยขาดความรู้ในการรักษาตัวเองอย่างเป็นสเต็ปพ
ราะว่าชัดเจนมากเลยที่บอกว่าโทรไปก็โทรไม่ติด ถ้าถามพวกเราไม่มีความรู้เนี่ยเราแพนิคเลยนะเรากลัวโทรไม่ติดแล้วบ้านมีกัน14 คนอยู่ด้วยกันจะเกิดความหวาดระแวงกันในบ้านอย่างมากเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ได้โยมที่มีความรู้เนี่ยอย่างโยมธวัชชัยหรือต่างๆเนี่ยเราค่อยๆทำอย่างมีสเต็ปทีละสเต็ปทีละสเต็ปทีละสเต็ปไปเรื่อยๆเนี่ยผมเชื่อว่ามันทำให้สถานการณ์เนี่ยมันคลี่คลายขึ้นแล้วก็อย่างที่เราเคยได้คุยกันก่อนที่เข้าในรายการนะว่าจริงๆข้อมูลคนที่ป่วย100 คนจริงๆถ้าคนติด100 คนจริงๆเนี่ยคนป่วยหนักเนี่ยมันน่าจะอยู่ประมาณสัก80%ใช่ไหมครับประมาณสัก80%ไม่ใช่ครับป่วยไม่หนักครับป่วยไม่หนักคนคือ80%เนี่ยจะเป็นคนที่มีอาการไม่มากแล้วก็สามารถหายเองได้โดยเพียงแค่ว่ารักษาไปตามอาการมีไอก็กินยาแก้ไอมีไข้กินยาลดไข้เจ็บคอก็กินยาแก้เจ็บคอมีเสมหะมากก็กินยาละลายแก้เสมหะมีท้องเสียก็กินเกลือแร่กินยาแก้ท้องเสียรักษาอาการอย่างนี้ไปเนี่ยก็สามารถหายได้ในเวลาไม่เกิน14 วันนะครับอันนี้คือคนป่วยส่วนใหญ่เนี่ยอยู่ในอาการแบบนี้ที่เขาเรียกว่ากลุ่มอาการสีเขียวนะครับเมื่อท่านอาจารย์พุทธาพูดมาแบบนี้ผมก็เลยอยากจะให้ข้อมูลกับท่านผู้ชมนะครับคือผมทราบว่าเวลานี้เนี่ยคนตื่นตระหนกตกใจกันมากแล้วก็กลัวจนบางทีเนี่ยตั้งสติไม่ได้ไม่รู้จะทำยังไงนะครับการมีความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับเพราะฉะนั้นผมก็เลยอยากจะให้คำยืนยันตรงนี้ครับว่าข้อมูลจากแพทย์ก็ดีแล้วก็ประสบการณ์ที่ได้ยินได้ฟังมาเนี่ยคนจำนวนมากเนี่ยไม่ได้ป่วยหนักนะครับ80%เนี่ยอยู่ที่บ้านรักษากันเองได้นะครับโดยไม่จำเป็นต้องพึ่งหมอที่โรงพยาบาลจนกว่าว่าอาการหนักไปถึงขั้นสีเขียวสีเหลืองและสีแดงแล้วเนี่ยนะซึ่งทั้งหมดเนี่ยมีไม่เกิน 20% ที่จำเป็นต้องไปหาหมอพึ่งหมอพยาบาลเนี่ยดูแลที่โรงพยาบาลแล้วใน 20% ที่ต้องไปถึงหมอที่โรงพยาบาลเนี่ยก็มีคนที่เสียชีวิตเนี่ยไม่เกิน1 คนคือเฉลี่ยแล้ว 0.8% นะครับก็คือไม่เกิน1 คนที่จะเสียชีวิตเพราะจริงๆอัตราการเสียชีวิตเนี่ยไม่ได้สูงมากนะครับแต่ว่าคนเนี่ยจะกลัวไปถึงตรงนั้นเลยคือพอเป็นปุ๊บกลัวไปเลยว่าจะเสียชีวิตนะครับทีนี้ถามว่าเมื่อเป็นแล้วเนี่ยเราควรจะทำยังไงบ้างนะครับก็คือผมคิดว่าการมีสมุนไพรติดบ้านไว้เนี่ยตั้งแต่ก่อนที่จะมีใครในครอบครัวเป็นเนี่ยสำคัญนะครับผมแนะนำว่าอย่างน้อยที่สุดให้มียาฟ้าทลายโจรแคปซูลเนี่ยติดบ้านเอาไว้นะครับเพราะว่ามีงานวิจัยมากเพียงพอที่จะเชื่อถือได้ว่ามีประสิทธิภาพในการรักษาหรือว่ายับยั้งเชื้อโควิดเนี่ยได้ดีนะครับแล้วก็ประชาชนเนี่ยเข้าถึงได้มากที่สุดถ้าหากเป็นยาฟาวิพิราเวียเนี่ยที่ทางหมอเข้าจ่ายในโรงพยาบาลเนี่ยประชาชนทั่วไปอาจจะเข้าถึงยากนะครับ2เนี่ยขอให้ทุกคนเนี่ยวางแผนเอาไว้ในใจเลยว่าถ้าเกิดมีใครในครอบครัวติดโควิดขึ้นมาเนี่ยเราจะทำยังไงเช่นการแยกกักตัวเนี่ยบางบ้านเนี่ยอาจจะไม่ได้มีที่มากมายให้แยกได้เป็นหลังๆเหมือนอย่างบ้านผมนะอย่างน้อยสุดการแยกเป็นห้องเป็นสัดส่วนนะครับก็ได้นะครับไม่ต้องเอาเขาไปอยู่นอกบ้านนะไม่ต้องไปกางเต็นท์อยู่นอกบ้านก็ได้นะครับอย่างบ้านผมเองเนี่ยวิธีป้องกันของคนที่ไม่ได้ติดเชื้อนะครับเวลาไปส่งอาหารส่งยาให้กับคนที่ป่วยติดเชื้อแล้วเนี่ยนะเราก็ไม่ได้มีเครื่องไม้เครื่องมืออะไรอื่นนอกเหนือไปจากหน้ากากอนามัย2 ชั้นนะครับแล้วก็เจลฆ่าเชื้อที่ฉีดพ่นมือเวลาเราไปจับต้องอะไรนะเราก็ไม่ได้มีชุด PPE แบบหมอพยาบาลนะครับในการป้องกันเชื้อนะก็อย่างผมเองเนี่ยผมก็ถือว่าใกล้ชิดกับคนป่วยที่ติดเชื้อเนี่ยมากเพราะว่าส่งอาหารบ่อยส่งยาบ่อยทุกวันนะครับแต่ผมก็ไม่ได้ติดเชื้อนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็อยากให้เป็นความรู้ไว้ว่าไม่จำเป็นจะต้องตั้งข้อรังเกียจว่าคนติดเชื้อแล้วเนี่ยต้องไปอยู่กันคนละที่เลยถ้าเราไม่ได้มีที่ที่จะจัดสรรให้ขนาดนั้นนะเพียงแค่ว่าระมัดระวังอย่าใช้ของร่วมกันอย่าพูดโดยที่ไม่มีหน้ากากอนามัยสวมทั้ง2 ฝ่ายนะครับหรือว่ามือไปจับต้องอะไรแล้วเนี่ยก็หมั่นล้างมือหมั่นใช้แอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อนะครับอันนี้ก็เป็นวิธีการป้องกันง่ายๆที่เราทำได้นะครับ
สำหรับในวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณโยมธวัชชัยโตศิตกูลนะครับแล้วก็จริงๆแล้วผมอยากให้เรา call in กับโยมทวีวันโตศิตกูลนั้นเป็นลูกศิษย์ด้วยเพราะแกพูดประโยคนึงสนุกมากเลยแกบอกแกชอบอยู่บ้านแกบอกว่าถ้าป่วยนะอยู่บ้านดีกว่าทำอะไรก็สะดวกแห่ไปโรงพยาบาลอะไรก็ไม่สะดวกทำนั่นก็ไม่ได้จะตดดังก็ไม่ได้บอกโอ้ทวีวันนี่แกจะอยู่บ้านป่วยโควิดนี่สนุกอะไรขนาดนี้แล้วก็ดังนั้นวันนี้ผมฟังผมรู้เลยว่าความรู้นี่สำคัญการทำอะไรเป็นสเต็ปที่โยมธวัชชัยแนะนำนี่มันสำคัญจริงๆแล้วมันทำให้เรารู้สึกสบายใจอ่ะฟังมันก็ไม่ได้น่ากลัวเนาะใช่ไหมแต่ว่าเรามีความรู้เราจะผ่อนหนักเป็นเบาได้แล้วถ้าเราฟังตั้งแต่ต้นจนถึงปัจจุบันตอนนี้แล้วก็จะฟังต่อไปเนี่ยนะผมบอกเลยว่าแนวโน้มมันคือว่าเราต้องช่วยตัวเองให้มากเพราะปัญหาหลักๆของการแพร่ระบาดคือโรงพยาบาลรองรับไม่พอแต่ถ้าเราทุกคนเป็นหมอกันเองล่ะเดี๋ยวครับช่วงท้ายๆบ่ายๆเนี่ยเราได้เจอคุณหมอเขียวแต่ก่อนอื่นครับวันนี้นะครับต้องขอบคุณโยมธวัชชัยมากๆถ้ามีการสัมมนาคราวหน้าเดี๋ยวไงผมต้องรบกวนโยมธวัชชัยแน่ๆยังไงขอบใจโยมธวัชชัย ขออีกสัก1 นาทีแถมสัก1 นาทีได้ไหมครับได้เลยที่ท่านบอกว่าต้องพึ่งตัวเองให้มากเนี่ยก็ใช่นะครับแต่ว่าโดยข้อเท็จจริงเนี่ยโอกาสที่แต่ละครอบครัวจะพึ่งตัวเองได้แบบ100%เนี่ยมันเป็นไปไม่ได้นะครับแม้กระทั่งครอบครัวผมที่เป็นครอบครัวใหญ่มีกำลังคนเยอะช่วยกันแบ่งเบางานเยอะเนี่ยเราก็ยังได้น้ำใจจากญาติมิตรมาช่วยส่งอาหารช่วยซื้อยาช่วยซื้ออุปกรณ์อะไรต่างๆเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าขาดน้ำใจและการช่วยเหลือจากญาติมิตรแล้วเนี่ยนะครอบครัวผมก็อาจจะมาไม่รอดเท่าเหมือนกับวันนี้นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งนี้เนี่ยผมก็อยากจะย้อนกลับไปที่ท่านเจ้าคุณพระธรรมที่ท่านกล่าวเมื่อครู่นะครับว่าเราต้องมีเมตตาต่อกันนะเมตตานี่เป็นคุณธรรมที่อยู่ในใจนะฮะแต่ว่าสิ่งที่สำคัญก็คือว่าจะแสดงออกมายังไงก็เป็นเรื่องของคุณธรรมเรื่องสังขารวัตถุ4เนี่ยการให้ทานการแบ่งปันการให้การอัตจริยาการช่วยขวนขวายหาซื้อของหาซื้อยาอะไรต่างๆเป็นธุระให้กับคนที่เขาเจ็บป่วยเนี่ยอันนี้จำเป็นเพราะฉะนั้นการที่ในภาวะแบบนี้เป็นโอกาสดีที่เราจะใช้เป็นโอกาสในการสร้างเสริมคุณธรรมในการช่วยเหลือแบ่งปันและก็มีน้ำใจเอื้อเฟื้อต่อกันนะครับอย่าไปตั้งข้อรังเกียจกับคนที่เขาป่วยโควิดครับเรามีวิธีการป้องกันตัวเองที่จะไม่ให้ติดโควิดจากเขาได้และขณะเดียวกันเราควรที่จะต้องขวนขวายว่าจะช่วยเหลือเขายังไงนะครับอันนี้คือสิ่งที่ผมคิดว่าเป็นเรื่องของคุณธรรมนะครับที่ควรส่งเสริมให้มีในยามนี้ก็คือวิกฤตโควิดเนี่ยต้องส่งเสริมให้พวกเราเนี่ยมีน้ำใจเอื้อเฟื้อช่วยเหลือกันและกันมากขึ้นโดยเฉพาะคนที่ยังไม่ได้เดือดร้อนอะไรมากเนี่ยแทนที่จะเอาแต่กลัวเนี่ยควรจะถามว่าเราจะช่วยอะไรคนอื่นได้ด้วยบ้างไหมครับกราบขอบพระคุณครับท่านอาจารย์ครับผมกลัวจะใช้เวลาเกินครับขอโอกาสนิดนึงนะครับจริงๆต้องขออนุโมทนากับคุณธวัชชัยที่ได้แบ่งปันเรื่องของความรู้จากการเรียนรู้จากการอยู่กับสถานการณ์โควิดนะครับอันนี้เป็นเรื่องสำคัญเนาะจริงๆถ้ามียังมีเวลาอยู่นะครับในที่ประชุมนี้ใครพอที่จะมีเหตุการณ์หรือมีอะไรที่จะอยากพูดคุยในประเด็นเรื่องนี้เนี่ยนะครับก็เปิดโอกาสให้นะครับน่าจะยังมีเวลาอยู่สัก5 นาทีนะท่านพุทธาเพื่อจะมีใครจะสอบถามเพิ่มเติมในกับคุณหมอได้พระอาจารย์ตอนนี้พระอาจารย์พระครูเจ้าคุณภาวนามารอแล้วครับโอเคครับถ้าอย่างนั้นก็ครับแล้วต่อเข้าไปในรายการนะครับผมสำหรับผมขออนุญาตกราบนมัสการนะครับกราบขอบพระคุณครับขอสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยครับขอบใจโยมทวัชชัยมากๆเลยนะครับสำหรับช่วงต่อไปนะครับเราจะได้รับฟังแล้วธรรมะพิเศษโดยพิธีกรในช่วงถัดไปนะก็คือพระอาจารย์วรัญญูมหาบุธิวีโรนะครับพระอาจารย์วรัญญูจะได้นำเข้าสู่ในช่วงต่อไปของรายการนะครับก็ขอเชิญอาจารย์วรัญญูนะครับบุธิวีโรอันนี้ไปครับขอบพระนัตนานิมนต์ครับขอบคุณท่านอาจารย์พุทธานะครับสำหรับในช่วงต่อไปนะครับเรากับผมพระวรัญญูพุทธิวิโรครับจะได้นำทุกท่านเข้าสู่ในช่วงของวิปัสสนาในชีวิตประจำวันแก้วิกฤตโควิด -19 โดยในวันนี้ครับเราได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณพระภาวนาธรรมาภิรัตน์วิ
เจ้าอาวาสวัดร่ำเพิงตะโพธารามรองเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่มาเป็นพิธีกรพิเศษในการให้ความรู้ความเข้าใจเรื่องนี้กันครับแต่ก่อนอื่นเดี๋ยวเราไปชมวิดีโอกันก่อนครับ เราทุกๆคนทุกสังคมกำลังเผชิญปัญหาเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บซึ่งเราหนีไม่พ้นหน่วยงานทุกภาคส่วนตั้งแต่รัฐบาลหมอพยาบาลงานสาธารณสุขจนถึงระดับล่างสุดที่เราเรียกว่าอสม.มีภาระที่จะต้องเสียสละตนเองออกมาช่วยเพื่อนร่วมชาติร่วมโลกกันซึ่งเราทุกคนแม้แต่องค์กรศาสนาที่สำคัญอย่างยิ่งก็คือการให้กำลังใจกันว่าอย่างน้อยสุดนะอย่างกลุ่มหมอพยาบาลหรือเจ้าหน้าที่ที่ช่วยเหลือผู้เจ็บป่วยผู้ป่วยไข้ที่เราต้องเผชิญกับความเป็นจริงของโรคที่อยู่แนวหน้าเนี่ยจะต้องดูแลผู้ป่วยไข้ทั้งอยู่ในภาวะที่เจ็บป่วยอย่างหนักก็ดีหรือว่าดูอาการก็ดีซึ่งจะต้องทำงานกันอย่างหนักเพราะเราทุกคนเนี่ยว่าเราจะใช้สติปัญญาความรู้ความสามารถของเราที่มีอยู่นั้นเพื่อที่จะก้าวข้ามวิกฤตนี้ไปได้อย่างไรภาษาภาคเขาเรียกว่าเป็นโอกาสในการสร้างบารมีใช้ฐานบารมีคือว่าเราจะให้ความรู้นะเป็นทานแชร์ความรู้ที่เป็นประโยชน์แก่ทุกๆคนที่ต้องเผชิญหน้ากับความเป็นจริงตั้งแต่เรื่องของการดูแลเจริญรักษาเรื่องยุยารักษาหรือว่าการบริหารจัดการชีวิตอาหารการกินความเป็นอยู่สิ่งที่ว่าเราทำแล้วจะก่อให้เกิดประโยชน์แล้วก็แบ่งปันกันโดยที่ไม่เลือกว่าบุคคลนั้นจะเป็นใครเพื่อที่จะได้ก้าวข้ามปัญหาคือความทุกข์ทางด้านจิตใจและด้านร่างกายครับเมื่อสักครู่ก็เป็นวิดีอาร์เบื้องต้นนะครับลำดับต่อไปครับเราจะได้กราบอาราธนานิมนต์อาจารย์พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระวนาธรรมาภิรัตน์ได้เมตตาบรรยายในเรื่องของวิปัสสนาในชีวิตประจำวันแก้วิกฤตโควิด -19 ขอกราบอาราธนานิมนต์ครับ
เจริญสุขสวัสดีสาธุชนญาติโยมผู้ที่เข้าร่วมสัมมนาทุกรูปทุกท่านซึ่งในช่วงนี้เป็นช่วงที่เราจะได้มาพูดถึงเรื่องของวิปัสสนาในชีวิตประจำวันแก้วิกฤตโควิด -19 ซึ่งทางศูนย์บัณฑิตศึกษาวิทยาเขตเชียงใหม่พร้อมด้วยวิทยาเขตขอนแก่นนครราชสีมานครศรีธรรมราชบุรีรัมย์และมจร.สงขลาที่ได้จัดโครงการนี้ขึ้นมาซึ่งหัวข้อที่ได้ให้พูดก็คือการวิปัสสนาในชีวิตประจำวันเพื่อเราจะได้ฟันฝ่าวิกฤตโควิดนี้เป็นได้อย่างไรก็การได้ว่าวัดลำเปิงนั้นได้มีการทำกิจหน้าที่นี้นะคือกับว่าเราเปิดเป็นสำนักปฏิบัติตั้งแต่สมัยที่ว่าเกิดวิกฤตตั้งแต่อู่ฮั่นซึ่งก็มีคณะกลุ่มชาวจีนที่มาปฏิบัติธรรมมาบวชเป็นพระเป็นแม่ชีเป็นโครงการประจำปีเป็นมารุ่นนั้นประมาณ50 กว่าชีวิตซึ่งก็เป็นช่วงที่ใหม่ๆก็ได้รับการต่อต้านพอสมควรนะว่าทำไมต้องรับเขาเข้ามาอีกเมื่อที่อู่ฮั่นนั้นกำลังมีคนติดเยอะแยะประเทศจีนมีคนติดเยอะแยะแต่เราก็คิดว่าเขาเข้ามาเขาไม่ได้มาเที่ยวเขามาปฏิบัติซึ่งเราก็จัดการเคลียร์พื้นที่ให้เขาอยู่เป็นสัดส่วนทางฝ่ายหญิงฝ่ายชายอย่างนี้ก็ทำให้โครงการปฏิบัติธรรมประมาณ1 เดือนของเขาเหล่านั้นสำเร็จไปด้วยดีไม่มีใครมีเชื้อติดมาเลยแล้วก็ปลอดภัยกันทั่วหน้าเพื่ออาศัยเงื่อนไขนั้นเราก็เลยยังทำกิจกรรมก็ว่าเปิดวัดรับผู้ที่มีความประสงค์ที่จะเข้ามาปฏิบัติมาโดยตลอดตั้งแต่เริ่มแรกจนถึงปัจจุบันนี้เราก็ยังรับทั้งบุคคลที่เข้ามาอุปสมบทปฏิบัติทำระยะสั้นญาติโยมที่เป็นชาวไทยและก็ชาวต่างชาติที่ตกค้างอยู่ในเมืองไทยแล้วก็กิจกรรมเกี่ยวกับการทำวัดสวดมนต์การทำบุญตักบาตรคืออุโบสถศีลตักบาตรประจำวันคือกิจกรรมทุกอย่างที่สามารถทำได้ให้ญาติโยมได้มีโอกาสทำบุญกุศลเรายังทำมาจนถึงทุกวันนี้แต่เราก็มีมาตรการที่จะป้องกันตรวจเช็คแล้วก็ให้รักษาระยะห่างใส่หน้ากากอนามัยกินของร้อนช้อนตัวเองสิ่งเหล่านี้เราทำมาโดยตลอดซึ่งเรา7-2 ปีที่เราทำมาในก่อนถือว่าผ่านมาด้วยดีผ่านวิกฤตมาด้วยดีด้วยอาศัยการเจริญสติเป็นการกระตุ้นให้เขาได้รู้จักการใช้สติสัมปชัญญะในการดำเนินชีวิตซึ่งกิจนี้ได้ทำเป็นออกมาเป็นกิจกรรมของวัดมาอย่างต่อเนื่องว่าวิปัสสนานี่จะช่วยได้อย่างไรเพราะวิปัสสนานั้นเป็นชื่อของปัญญาฉะนั้นวิปัสสนากรรมฐานเป็นการฝึกให้เราเกิดปัญญาเห็นแจ้งความจริงของชีวิตถ้าเราสามารถที่จะเอาสิ่งที่มีอยู่ในตัวเราเนี่ยคือสติปัญญามาบริหารชีวิตด้วยความไม่ประมาทเนี่ยมันถือว่ามันได้ประโยชน์โดยตรงกับคนทุกคนทุกเพศทุกวัยซึ่งประโยชน์ของการเจริญสติวิปัสสนาในแนวสติปัฏฐานเนี่ยถือว่าเป็นการกระทำแล้วก็ให้เกิดผลเป็นประโยชน์คือยังทำให้เราอยู่ในสังคมที่สถานการณ์ที่เป็นอยู่ปัจจุบันนี้คือเราไม่เครียดเราสามารถดำเนินชีวิตได้อย่างเป็นปกติของเราคือไม่เครียดจนกังวลวิตกเนี่ยเราจะไม่มีความรู้สึกประเภทที่เรียกว่าแพนิคประเภทนั้นเป็นโรคประสาทอ่อนๆอะไรก็กลัวไปหมด
โดยที่ว่าเราไม่ได้ศึกษาให้ดีพอก็กลัวไปก่อน การเจริญวิปัสสนาจะช่วยทำให้เรานั้นรู้จักอยู่กับปัจจุบัน เพราะการเจริญวิปัสสนาก็คือการเจริญสติให้อยู่กับความเป็นจริงที่เป็นปัจจุบันซึ่งความเป็นจริงที่เป็นปัจจุบันตั้งแต่ว่าปัจจุบันขณะของเราเดี๋ยวนี้เราอยู่ในสภาพสภาพสิ่งแวดล้อมอย่างไรถ้าเราอยู่ในสภาพสิ่งแวดล้อมที่ปลอดโปร่งเราก็อยู่แบบหนึ่งถ้าเข้าไปสู่สิ่งแวดล้อมที่มีคนหมู่มากที่เขาบอกว่าให้ใส่หน้ากากอนามัยเดี๋ยวนี้ก็เรียกว่าถ้าเข้าไปในชุมชนต้องใส่หน้ากาก2 ชั้นอะไรประเภทนั้นคือเรายอมรับมาตรการหรือว่าหลักการวิธีการที่มีอยู่แล้วก็ปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์นั้นๆมันก็จะมีความรู้สึกสบายใจหรือรวมไปถึงว่าเรายอมรับการรักษาด้วยวิธีการแบบใหม่เรามีวัคซีนให้ฉีดเราก็ฉีดนะถ้าไม่มีเราก็ต้องรักษาตัวเองอย่างไรคือเรายอมรับความเป็นจริงได้อันนี้จะเป็นเหตุให้เรานั้นมีความสุขคือกินได้นอนหลับทำกิจกรรมน้อยใหญ่ได้อย่างปกติไม่ต้องมีความทุกข์ความกังวลมากมายนักยังมีการทำกิจกรรมทางศาสนาซึ่งหลายๆที่หลายแห่งบางทีเขาเรียกว่าหลายวัดนะเนาะว่าเรามีความกังวลว่าปิดวัดมาข้ามปีแล้วเนี่ยศรัทธาญาติโยมก็ห่างเหินผู้ที่มาทำบุญทานก็ลดน้อยถอยลงไปแล้วพระสงฆ์องค์เนรจะอยู่อย่างไรค่าใช้จ่ายซึ่งจะต้องมีอยู่ยิ่งบิณฑบาตไม่ได้จะกินอยู่กันอย่างไรอะไรสารพัดเราเนี่ยนะเราก็จะสามารถที่จะก้าวข้ามไปได้ซึ่งอาศัยการเข้าใจความเป็นจริงของชีวิตว่าเราจะอยู่อย่างไรให้เราอยู่ได้ในกรณีของพระสงฆ์เราที่ทำงานกับศรัทธาญาติโยมเนี่ยที่วัดขอยกตัวอย่างเป็นตัวอย่างเป็น case study ตัวอย่างว่าเราสามารถทำกิจกรรมได้อยู่การบวชพระแล้วก็มีทำวัดมีการสมมติหมู่แล้วก็ยังทำอยู่เพียงแต่ว่าจากที่ว่าเราจะทำมากก็ให้น้อยลงมาคนศรัทธาญาติโยมที่ติดตามพระหรือผู้มาบวชมากก็ให้ลดจำนวนปริมาณลงอะไรอย่างนี้มันก็จะสามารถที่จะช่วยทำให้งานที่เราทำนั้นนะมันสามารถที่จะรอเลี้ยงวัดวาอารามแล้วก็ทำให้ศรัทธาญาติโยมนั้นไม่ห่างไกลจากวัดยังสามารถเข้ามาทำบุญสุนทานยังที่วัดก็ยังมีจุดรับสังฆทานศรัทธาญาติโยมก็ยังสามารถมาทำบุญสังฆทานทำบุญข้าวสารอาหารแห้งทำบุญอื่นๆเครื่องทายธรรมอื่นๆที่เขาต้องการจะทำบุญก็ทำให้เรานั้นสามารถที่จะมีปัจจัยอุดหนุนให้สมาชิกในวัดที่มีทั้งพระภิกษุสามเณรแม่ชีผู้ปฏิบัติธรรมที่200 กว่าชีวิตเนี่ยสามารถดำเนินไปได้นะแต่แน่นอนทีเดียวว่าเมื่อผู้มาปฏิบัติธรรมลดลงรายรับของวัดมันก็ลดลงไปด้วยแต่เราก็มีรายจ่ายที่ลดลงเช่นเดียวกันตามอัตราส่วนก็เรียกว่าเรายังสามารถดำรงกิจกรรมของวัดไปด้วยดีโดยอาศัยการใช้การบริหารวัดในแนวของการเจริญวิปัสสนากรรมฐานเพราะว่าวิปัสสนากรรมฐานนั้นเราโดยเฉพาะผู้ที่มาในวัดเนี่ยเราก็ผู้ที่เข้ามาอยู่ในวัดจะต้องตรวจร่างกายอย่างเบื้องต้นนะเช็คอุณหภูมิเช็คสภาพอาการป่วยไข้เขา2ก็คือให้เขาอยู่คนเดียวห้อง1 คน3ก็คือว่าเวลานั่งทานอาหารก็จะต้องนั่งห่างกันที่วัดมีวินัยมีกฎอย่างหนึ่งของผู้ปฏิบัติธรรมที่มาในวัดที่มีมานานแล้วก็คือติดป้ายงดพูด
เราจะไม่ให้เขาพูดอยู่แล้วฉะนั้นความใกล้ชิดกันหรือการพูดจากันซึ่งอาจจะเป็นเหตุให้เกิดการติดเชื้อเนี่ยมันก็ลดลงไปในอัตโนมัติรวมไปถึงว่าเขาจะต้องอยู่เป็นสัดส่วนต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างปฏิบัติแม้ว่าเราจะทำกิจกรรมด้วยกันก็ให้รักษาระยะห่างไม่ชิดกันอันนี้มันก็จะเป็นตัวช่วยทำให้งานกิจกรรมของเรานั้นสามารถดำเนินไปได้ด้วยความปลอดภัยซึ่งวันนี้ถ้าเราไปใช้ในชีวิตประจำวันก็คือมุ่งหมายถึงว่าผู้ศิษย์ลูกหาที่เป็นผู้ปฏิบัติธรรมมาแล้วไม่ว่าจะเป็นกับครูบาอาจารย์ไหนก็แล้วแต่นะที่ว่าเคยฝึกในสายไหนแนวไหนก็ตามแต่การที่เราได้สอนเขาแล้วในแง่ของการเจริญสติหรือการเจริญวิปัสสนากรรมฐานเนี่ยก็ให้แนะนำเขาให้เขาเจริญสติอยู่กับบ้านอยู่กับเรือนในชีวิตประจำวันซึ่งก็พูดไปแล้วว่าผู้ที่เจริญวิปัสสนากรรมฐานที่เราเคยฝึกมาหรือเขามาอยู่กับเราหรือมาฝึกฝนอบรมกับเราเนี่ยเรายังไม่มีข้อมูลนะยังไม่มีข้อมูลว่าคนเรานี้ติดโควิดนะที่มุ่งหมายถึงว่าสถิติที่วัดนะยังไม่มีข้อมูลว่าลูกศิษย์ที่เจริญสติเจริญวิปัสสนาเนี่ยซึ่งปีหนึ่งก็จะมากพอสมควรแต่ว่าเราก็ยังไม่มีข้อมูลสะท้อนมาที่ทางวัดว่าเขาติดโควิดอันนี้มันก็เราก็คิดว่ามันน่าจะได้ผลระดับหนึ่งที่ว่าเขารู้จักรักษาตัวเองรู้จักการเจริญสติหลีกเลี่ยงอีกอย่างหนึ่งก็คือคนส่วนมากที่มาทางสายธรรมก็จะเป็นคนที่ว่าอาจจะไม่ค่อยไปคุกคีกับเรื่องของทางโลกทางสังคมแบบสถานบันเทิงหรือว่าแต่งอบายมุขอะไรอย่างนี้เหล่านี้มันจะลดลงไปเพราะว่าเขาก็อยู่กับบ้านอยู่กับเรือนเป็นส่วนมากอันนี้ก็เป็นผลดีอย่างหนึ่งของการที่ว่าเราได้ฝึกฝนอบรมเขามาแล้วนะแต่ตอนนี้ถ้ามองกันในแง่ที่ว่าคนใหม่นะคนที่ไม่เคยฝึกมาเลยอย่างเงี้ยไม่เคยฝึกเจริญสมถะมาเลยไม่เคยฝึกเจริญสติมาเลยเมื่อมันเกิดเหตุการณ์ประเภทนี้ขึ้นมาเมื่อโรคภัยไข้เจ็บมาอย่างนี้นะเมื่อมาถึงเนี่ยนะเราจะต้องทำยังไงล่ะนะเนี่ยมันก็ต้องอย่างที่วิทยากรแต่ละท่านที่ให้ข้อมูลนะมันเป็นอย่างที่ดีมากที่ได้มีโอกาสได้ฟังจากรายการนี้ก็ดีหรือว่าข้อมูลอื่นก็ดีมันจำเป็นต้องมีความรู้ฐานความรู้นะมันเป็นสิ่งที่สำคัญมากถ้าเราไม่มีฐานความรู้เราก็รักษาตัวได้ยากซึ่งให้ข้อมูลกับผู้ปฏิบัติธรรมไว้ว่าหายใจทั่วท้องไม่ต้องใช้สายหายใจทั่วท้องไม่ต้องใช้สายมันก็เข้ากับหลักการของทางหมอที่ว่าต้องฝึกหายปอดนะฝึกออกที่ว่าให้ปอดของเรามีความแข็งแรงจิตมันก็จะได้สามารถที่จะร่างกายของเราก็จะสามารถที่จะต่อต้านโรคภัยไข้เจ็บได้ดีขึ้นเนี่ยมันเป็นสิ่งที่สำคัญมากเลยเพราะว่าถ้าเราได้ภาวนาแบบหายใจแบบพองหนอยุบหนอเป็นต้นเนี่ยมันต้องหายใจลึกหายใจยาวเนี่ยมันจะช่วยทำให้ร่างกายของเราเนี่ยได้รับออกซิเจนสูงเมื่อร่างกายมันมีความแข็งแรงเข้มแข็งดีความเป็นโรคภัยไข้เจ็บมันก็จะเบาบางลงไปสำคัญที่ว่าเราลดความเครียดออกไปมาเมื่อเรามาปฏิบัติเนี่ยเราจะได้ลดความเครียดความกังวลต่างๆที่จะบางทีก็เครียดเกี่ยวกับเรื่องอาชีพการงานในหน้าที่ที่จะเป็นไปในวันข้างหน้าอะไรอย่างนี้ซึ่งมันช่วยทำให้ผู้ปฏิบัตินั้นสามารถที่จะปรับตัวเองให้เข้ากับความเป็นอยู่ความเป็นจริงในชีวิตประจำวันได้ฉะนั้นผู้ที่ยังไม่เคยฝึกนะไม่เคยฝึกมาก่อน
เราก็จะต้องเรียนรู้จะแสวงหาวิธีการฝึกซึ่งอาจจะมีในเนี่ยมีเดียต่างๆเนี่ยที่แนะนำวิธีการกราบการไหว้การเดินการนั่งการเจริญภาวนาเนี่ยมันจะช่วยทำให้เราได้เรียนรู้วิธีการที่มันถูกต้องไปตั้งแต่ต้นเลยนะเพราะว่าเราก็มีที่ว่ามีการตัวอย่างนะตัวอย่างที่เผยแพร่ในทาง YouTube เลยต่างๆเนี่ยก็เราก็สามารถที่จะนำเอาไปใช้แล้วก็ฝึกตัวเองในเวลาว่างนะครับศรัทธาญาติโยมอยู่ที่บ้านก็หาเวลาว่างเป็นเวลาของตนที่จะได้ฝึกเจริญสติอีกส่วนหนึ่งก็คือว่าที่ว่าจะเจริญสติในชีวิตประจำวันการที่ว่าเราจะเดินทางไปที่ไหนก็ตามแต่หรือว่าอยู่ในวัดอยู่ในบ้านของเราตามแต่ที่ว่าเราจะทำยังไงให้การใช้มือใช้เท้าของเราเนี่ยให้กระทบสัมผัสกับสิ่งอื่นให้น้อยที่สุดสังเกตมันว่าเวลาผู้มาปฏิบัติธรรมเนี่ยเขาไม่ให้ปล่อยมือนะไขว้มือไขว้หน้ามือไขว้หลังไม่ให้ปล่อยมือไปจับนั่นถือนี่มันเป็นการฝึกให้เราเองเนี่ยลดประสาทสัมผัสนะกับสิ่งต่างๆน้อยลงนะจะลุกขึ้นแล้วก็จะนั่งลงว่าให้ลองมีสติในการลุกในการนั่งในการเดินเนี่ยก็ทำให้เราสามารถที่จะสำรวมระวังจุดที่เราจะไปสัมผัสถูกต้องกับสิ่งอื่นบุคคลอื่นอะไรต่างๆเนี่ยถ้ามันน้อยลงสิ่งเหล่านี้มันก็จะช่วยนะเพราะว่าให้เรานั้นลดการติดเชื้อต่างๆได้จากการลดการสัมผัสเนี่ยอันนี้มันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เราสามารถนำเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้การเจริญสติในชีวิตประจำวันที่เราใช้โดยการที่ว่ามาฝึกนั้นยังสามารถที่จะมาฝึกได้โดยที่ว่าถ้าในพื้นที่ที่ปกตินะเราก็ในเช่นว่าเชียงใหม่หรือต่างจังหวัดใกล้เคียงที่เขาให้โอกาสเข้ามาในพื้นที่เราก็สามารถมาฝึกได้ณที่วัดแต่ถ้าพื้นที่ที่เขากำหนดว่าจะต้องมากักตัวก่อน14วันแล้วถึงจะให้เข้ามาวัดผมก็ต้องไปกักตัว14วันก่อนแล้วก็ถึงจะเข้ามาปฏิบัติธรรมที่วัดมาฝึกแต่เมื่อถ้าเรายังอยู่ที่บ้านเนี่ยจะทำยังไงเนี่ยมันก็ต้องอาศัยการเรียนรู้ทางมีเดียต่างๆซึ่งเป็นการเผยแพร่ธรรมทางไลน์ทางไลฟ์สดอะไรต่างๆนี่ก็จะช่วยทำให้เรานั้นได้เรียนรู้ถึงการใช้กรรมฐานในชีวิตประจำวันโดยเฉพาะก็คือการมีสติอยู่กับปัจจุบันขณะของการยืนเดินนั่งนอนของเราแล้วก็การกินการอยู่ซึ่งแล้วการสมาคมพบหาซึ่งเราเนี่ยเราจะสามารถที่จะป้องกันตัวเองได้แล้วก็การเดินทางการไปนั่นไปนี่โดยที่ไม่มีความจำเป็นเราก็ต้องงดอันนี้แล้วก็เพื่อที่จะทำให้เรานั้นปลอดภัยแต่สิ่งหนึ่งที่เราควรที่จะระลึกไว้เสมอว่าโรคภัยแค่เจ็บเหล่านี้มันไม่ใช่ว่าจะเป็นได้กับทุกคนบุคคลไหนที่มันที่ว่ามันมีความเสี่ยงบ้างนะมีโรคภัยไข้เจ็บประจำตัวบ้างแล้วก็ไม่มีวินัยรักษาชีวิตบ้างเนี่ยพวกนี้ก็จะเป็นได้ง่ายแล้วพวกนี้อย่างหนึ่งก็คือที่ว่าคนเหล่านั้นก็อยู่ในกลุ่มสังคมที่มันเป็นไปทางอบายมุขนะเกือบว่าไปทางอบายมุขต่างๆเป็นที่เป็นโคจรอะไรพวกนี้ซึ่งเราเนี่ยมันมีความเสี่ยงที่จะเป็นไปฉะนั้นถ้าเราตั้งตนอยู่ในศีลในธรรมในการประพฤติปฏิบัติภาวนามันก็จะสามารถที่จะป้องกันไม่ให้เราเข้าไปเสี่ยงต่อโรคภัยไข้เจ็บฉะนั้นวิปัสสนาจึงเป็นเรื่องของการใช้ปัญญาบริหารชีวิตบริหารจิตใจของเราเมื่อเราบริหารชีวิตจิตใจของเราด้วยดีแล้วความปลอดภัยมันก็จะเกิดขึ้นมาซึ่ง
สิ่งที่สำคัญยิ่งก็คือเมื่อเกิดเหตุการณ์เช่นนี้บุคคลใดที่เคยฝึกฝนอบรมมาแล้วก็ควรจะเอามาใช้ในการที่จะควบคุมจิตใจตัวเองมีเวลาบ้างมากขึ้นแล้วก็เอาเวลานั้นมาพัฒนาจิตใจมาเจริญกรรมฐานภาวนาเป็นต้นที่บ้านของตนเองหรือว่าถ้าเราอยู่ในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่หรือพื้นที่วัดวาอารามไหนที่เขาให้โอกาสเราควรจะถือโอกาสนี้เข้าไปประพฤติปฏิบัติธรรมกรรมฐานซึ่งสำนักปฏิบัติธรรมกรรมฐานโดยเฉพาะการเจริญสตินั้นถ้าเราสามารถปรับกันได้เนี่ยมันยังสามารถที่จะเข้าไปปฏิบัติภาวนาได้ซึ่งจะต้องเป็นการเข้าไปปฏิบัติในลักษณะของการไม่ใช่เป็นการรวมกลุ่มแต่เป็นการปฏิบัติที่อยู่เดียวอยู่คนเดียวอยู่ห้องคนเดียวอย่างนี้เป็นต้นซึ่งจะเป็นผลดีต่อตัวเราเองแล้วก็ต่อสังคมแล้วก็มันก็มีผลดีต่อพระศาสนาในแง่ที่ว่าญาติโยมนั้นก็ยังไม่ได้ห่างไกลจากการเข้าวัดเข้าวาหรือการประพฤติปฏิบัติธรรมกรรมฐานภาวนาซึ่งอันนี้ก็คิดว่าจะเป็นประโยชน์กับสาธุชนญาติโยมว่าการที่เรามีเวลาแต่ก่อนเราบอกว่าไม่มีเวลาเพราะว่างานลาไม่ได้บ้างไม่มีเวลานั้นไม่มีเวลานี้ตอนนี้เรามีเวลาเราลองหาเวลาเหล่านั้นเข้ามาปฏิบัติถ้ามีโอกาสซึ่งวัดที่คันเปิดโอกาสยังมีอยู่แต่เพียงแต่ว่าขอให้ตรวจเช็คร่างกายของตัวเองให้อยู่ในภาวะที่ว่าไม่เสี่ยงต่อความเป็นโรคอย่างที่วัดน้ำเปิงก็ยังรับได้อยู่โดยเฉพาะผู้ที่อยู่ในเขตจังหวัดเชียงใหม่เป็นต้นขอเจริญพรครับขอบพระคุณท่านอาจารย์เลือกคุณภาวนาธรรมวิรัตน์ที่ได้เมตตาได้มาให้คำแนะนำในเรื่องของวิปัสสนาระหว่างวันว่าเราจะนำวิปัสสนาเนี่ยไปปรับใช้ให้เข้ากับชีวิตประจำวันของเราได้อย่างไรบ้างนะครับเนาะลำดับต่อไปครับเราจะได้พบกับวิทยากรท่านต่อไปเป็นท่านแพทย์หญิงครับโคติสาท่านจะมาเป็นพิธีกรในช่วงต่อไปซึ่งจะพูดในเรื่องของตำรับยาไทยฝ่าวิกฤตโควิด -19 ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญท่านแพทย์หญิงโคติสาครับกราบนมัสการพระคุณเจ้าสวัสดีค่ะทุกท่านที่มาร่วมงานเสวนาวันนี้นะคะและขอกล่าวสวัสดีเจ้าเป็นภาษาเหนือกับพี่น้องทุกคนนะเจ้าข้าเจ้าหรือว่าดิฉันสุทธิสาโพธิสาได้รับมอบหมายหน้าที่เป็นพิธีกรดำเนินรายการในหัวข้อเรื่องตำรับยาไทยฝ่าวิกฤตโควิด -19 โดยวิทยากรในหัวข้อนี้นะคะได้รับเกียรติจากท่านอาจารย์คมสันธินกรณอยุธยาท่านเป็นแพทย์แผนไทยราชสกุลแพทย์ในสังกัดกรมแพทย์หลวงพระบรมราชวังเป็นราชสกุลแพทย์ลำดับสุดท้ายของประเทศไทยที่มีการสืบทอดองค์ความรู้ด้านการแพทย์แผนไทยมาตั้งแต่ลำดับชั้นที่1 ถึง 7ในช่วงต้นรัตนโกสินทร์จนถึงปัจจุบันท่านได้สอนวิชาการแพทย์แผนไทยหลายแห่งด้วยองค์ความรู้ที่มากมายและเปิดคลินิกการแพทย์แผนไทยหม่อมราชวงศ์สะอาดธินกรนะคะไว้สำหรับรักษาคนไข้ทุกท่านคงจะจำได้นะคะทางทีวีช่อง 3ละครเรื่องทองเอกหมอยาท่าฉลงที่มีพระเอกชื่อมาริโอ เมาเลอร์แสดงเป็นทองเอกหมอยาไทยนะคะสูตรยาในเรื่องนี้ก็นำมาจากอาจารย์หมอคมสันนะคะดังนั้นในชีวิตจริงอาจารย์หมอคมสันก็คือพระเอกทองเอกตัวจริงนะคะลำดับต่อไปขอเชิญทุกท่านรับ VTR เพื่อทำความรู้จักกับท่านอาจารย์หมอคมสันกันก่อนสักเล็กน้อยนะคะขอเชิญรับชมค่ะเฮลท์ทอล์กวันนี้เราก็อยู่กับนายแพทย์แผนไทยคมสันธินกรณอยุธยาและเราก็จะมาพูดถึงศิลปะของการแพทย์แผนไทยในการรักษาผู้คน ยินนี่ที่แพ
ท้าไป เดี๋ยวก่อนอาจารย์ทำไมอ่ะอาจารย์จะมาแย่งงานพวกผมอย่างนี้ไม่ได้ รู้จักโรคลมไหมท้องท้องเฟ้อเป็นกรดไหลย้อนลมไหมเป็นหนีบมาอย่างเงี้ย คนอินเดียมันคนอินเดีย เห็นไหมมันใสมากไงมันใสมากจะกินอาหารแล้วอร่อยต้องกินคำใหญ่ๆทำแบบอาจารย์ทำเลยครับเราก็สู่รายการคุณพระช่วยครับผมวันนี้เราอยู่กับอาจารย์คมสันธินกรณอยุธยาครับอาจารย์สวัสดีครับ วันนี้จะชวนมาเช็คสุขภาพเบื้องแล้วถามว่าคนสมัยก่อนเขาไม่เป็นหวัดหรือเป็นเลยอ้าวก็เป็นไหมล่ะเป็นเขาเป็นมาก่อนเราไหมเขาต้องรู้วิธีรักษามาก่อนเราใช่ไหมเธอเป็นใคร กระผมนายทองเอกหมอยาไทยจากท่าฉลงครับ ท่าฉลงหรือ ชื่อนี้ฉันไม่เคยได้ยินมาก่อน เธอคงเป็นหมอไทยบ้านๆน่ะสิแล้วเธอมาทำอะไรที่นี่ ท่านชายปิ่นให้ผมมารักษาพระองค์หญิงขอรับ สวัสดีค่ะลำดับต่อไปนะคะ ขอเรียนเชิญอาจารย์หมอคมสันนกรณอยุธยาค่ะคืออะไรครับ อาจารย์ สวัสดีครับว่าได้ครับอาจารย์แป๊บหนึ่งนะครับแป๊บหนึ่งอาจารย์ต้องซูม2 งานในเวลาเดียวกันครับ อาจารย์ครับผมกำลังเชียงใหม่อยู่ครับผมขออนุญาตฟังก่อนเดี๋ยวผมจะเข้าครับขอเป็นอาจารย์ท่านอื่นก่อนครับอาจารย์ครับครับเชิญได้อาจารย์ทักษิณครับครับอย่างนี้นะครับวันนี้นะครับจริงๆแล้วเนี่ยมันก็ขอโทษนะครับอาจารย์ซูมทุกวันเลยครับแล้วก็ก่อนอื่นต้องกราบนมัสการพระคุณเจ้าทราบมาว่ามีพระคุณเจ้าใน300 คนเนี่ยที่อยู่ในนี้พระคุณเจ้ารอไป200แล้วครับอีก100นึงก็คงเป็นฆราวาสนะครับก็พูดกับพระเนาะแล้วก็อาจารย์ดีใจนะได้อยู่กับพระเนาะอุ่นใจอ่ะแต่พระก็ติดโควิดได้นะยิ่งนาทีนี้เนี่ยพระเนี่ยเสี่ยงมากเลยไปบิณฑบาตก็เสี่ยงโควิดแล้วเนี่ยไม่บิณฑบาตก็จะเอาอะไรฉันนะพวกท่านคงไม่ต้มมาม่าฉันกันทุกวันมันก็ไม่ไหวนะสารพิษเต็มไปหมดในมาม่าลำบากอาจารย์ว่าคารวะลำบากแต่เป็นพระเป็นเจ้าเนี่ยในสถานการณ์โลกหามันลงอย่างเงี้ยลำบากกว่าคารวะเยอะอันนี้จริงไหมพิธีกรจริงค่ะอาจารย์แล้วพระก็ต้องอยู่กับชาวบ้านอยู่กับชุมชนชาวบ้านเนี่ยตัวไปแล้วก็มาติดพระก็เอาไปติดกับพระก็เอาไปติดกับพระต่อพระก็เอาวนกลับไปให้ชาวบ้านอีกตกลงเป็นงูกินห่างไหมในสถานการณ์แบบนี้เราจะทำยังไงในฐานะอาจารย์เป็นอาจารย์แผนไทยก็ต้องขอบอกว่าเดี๋ยวนะอาจารย์เอาอันนี้ไปห่างๆว่าอาจารย์ก็ต้องขอมองว่าเราก็ต้องป้องกันดูแลตัวเองโดยวิธีพื้นฐานที่สุดที่เราสามารถทำได้ในชีวิตจริงในนาทีนี้จะไปหายากินถามจะไปหาที่ไหนล่ะเอารูปเมื่อกี้อาจารย์ชอบพูดกับคนอื่นไม่ชอบแบบพูดกับหน้าตัวเองไอทีเอางี้แหละคนฟังหลายอย่าถืออาจารย์นะอาจารย์ก็เป็นของอาจารย์อย่างเงี้ยแต่อาจารย์รักทุกคนนะแล้วก็จริงใจด้วยเมื่อกี้พูดถึงไหนนะคุณพิธีกรเมื่อกี้อาจารย์ว่าไงนะลืมงูกินหางค่ะเฮ้ยขาดจะงูกินหางไม่ใช่มาคุยเมื่อกี้อาจารย์พูดไงขาดจะกินหางเนี่ยพระติดโยมเป็นพระท่านถามบอกว่ายาค่ะยาเป็นอยู่ของพระของพระยาหายากินยาฉันยานาทีนี้จะไปหายาฉันที่ไหนล่ะหมอเองเนี่ยอาจารย์เนี่ยกงศรีอาจารย์เป็นเจ้าของโรงงานผลิตยาด้วย3 ใบตอนเนี้ยเป็นเจ้าของคลินิกการแพทย์แผนไทยตั้ง3 แห่งเป็นเจ้าของโรงเรียนการแพทย์แผนไทยอีก1 แห่งเราทราบสถานการณ์ดีเพราะอาจารย์อยู่ในการแพทย์แผนไทยตั้งแต่ต้นน้ำยันปลายน้ำครบถ้วนบริบูรณ์จะทำยาตอนนี้ก็ยาฟ้าทลายโจรก็คลั่งกันทั้งประเทศการจากฟ้าทลายโจรกระชายเกิดประวัติศาสตร์กระชายไทยเป็นครั้งแรกของประเทศไทยที่กระชายขาดตลาด
มาโกดจุฬาลัมพายครับวันเดียวของหายไปจากตลาดตันไม่รู้มันหายไปได้ไงราคามันขึ้นถัดจากโกดจุฬาลัมพาเป็นหอมแดงจิ้มเกลือกันทุกวันถ้าเผื่อจะใช้ภาษาอาจารย์ก็จะบอกว่าบ้าไปแล้วไอ้ที่เป็นอยู่ตอนนี้มันไม่ได้ความสักกระเรื่องอาจารย์เห็นภาพอยู่ภาพหนึ่งเร็วๆเนี้ยสถานที่หนึ่งเขาทำไม่ต้องไปเอ่ยชื่อเขาหรอกเดี๋ยวเขาจะเสียซึ่งจริงก็น่าเสียจริงให้คนเข้าแถวไปซื้อฟ้าทลายโจรคนละ3 ส่วนไม่รู้เอาหัวสมองส่วนไหนมาคิดเนี่ยตกลงให้คนที่ไม่ได้ติดโควิดไปติดโควิดตอนเข้าแถวซื้อฟ้าทลายโจรนี่แหละอาจารย์ก็ไม่เข้าใจนะว่ามันคิดยังไงกันคุณพระคุณเจ้าช่วยงานนี้พูดได้เต็มการเลยพระทั้งนั้นคุณพระคุณเจ้าช่วยด้วยทำไมคนขาดสติกันขนาดนั้นอาจารย์พูดเสมอไม่ว่าอาจารย์จะไปพูดที่ไหนซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นซูมว่าไอ้หามันลงเมืองตอนเนี้ยอย่าไปกลัวมันแต่ให้เกรงมันเพราะว่าถ้าเรากลัวเมื่อไหร่เราจะขาดสติเมื่อนั้นแต่ถ้าเผื่อเราเกรงเนี่ยอย่างน้อยสติยังมีอยู่กับตัวโบราณเขาถึงใช้คำว่าเกรงกลัวมิใช่กลัวเกรงคำไทยนี่มันชัดแต่ตอนนี้มันเกิดกระแสอะไรขึ้นกลัวไงผมไม่ได้พูดคำหยาบนะคุณพระคุณเจ้าทั้งหลายกลัวตายหาไม่ได้คำหยาบหามันคือโรคระบาดแต่ว่าโรคระบาดโรคหาก็โรคระบาดแล้วถ้าเผื่อตายด้วยโรคระบาดเขาก็เรียกว่าตายหามันไม่ใช่คำหยาบทุกคนกลัวตายหาหมดคุณพระคุณเจ้าก็น่าจะกลัวด้วยนี่แหละก็เป็นแล้วอาจารย์เห็นมันทรมานกว่าจะตายได้เนี่ยทรมานอาจารย์คะคอยดูด้วยนะว่าถึงอาจารย์เมื่อไหร่แล้วเดี๋ยวอาจารย์จะแวะไปแวะมาขอโทษนะคุณพิธีกรอาจารย์จะแวะจะถามอาจารย์เรื่องอาหารอาจารย์มีเรื่องเด็ดอาหารหนูอยากรู้ว่าโรคเนี้ยค่ะในสมัยอดีตนี่มีไหมคะโรคนี้แล้ววินิจฉัยโรคอะไรอะคะเอาเธอไม่มีได้ไงเขาจะงั้นคำว่าหาจะมาจากไหนอ่ะหนูเคยรู้โรคระบาดในการแพทย์แผนไทยเขามีคัมภีร์เล่มหนึ่งเรียกว่าคัมภีร์ตักกศิลาคัมภีร์ตักกศิลาเป็นคัมภีร์ว่าด้วยโรคหาแล้วคัมภีร์เล่มนี้มันหลายพันปีมาแล้วแสดงว่าหลายพันปีที่แล้วมันก็มีหาลงเมืองเขาเรียกหากินเมืองจะหาอะไรก็ว่าไปเช่นสมัยก่อนอหิวาตกตักโลกมันลงเขาเรียกว่าหามันกินไส้แล้วตอนนี้โควิดมันลงเนี่ยหมอไทยเขาเรียกว่ามันกินปอดมันกินปอดกินปอดจริงๆโรคนี่มันแต่ไหนแต่ไรมาแล้วแต่คุณพระคุณเจ้าพระคุณเจ้าทั้งหลายอย่ากลัวเพราะไอ้กินปอดอีรอบนี้ในการแพทย์แผนไทยบอกวันก็คือแค่ไข้หวัดแต่มันเป็นไข้หวัดใหญ่นี่พูดให้คนเหนือฟังใช่ไหมคนเหนือก็ต้องบอกสมัยก่อนเนี่ยคนกลางเนี่ยเขาเรียกไข้หัวโล้มคนเหนือเขาเรียกไข้ดอกสักเพราะดอกสักนี่มันจะบานปลายฝนต่อจะหนาวสักมันจะบานดอกสักมันจะบานไข้เหนือมันจะลงมาจากด้านเหนือเราเมืองอะไรเมืองจีนเขาเรียกไข้เหนือพอมันลงมาเราเรียกว่าลมเพลมพัดใครไปติดไข้เหนือก็ซวยไปไม่ใช่เลนของมันลมเพลมพัดจริงๆไม่ใช่คุณสายเชื้อโรคมันมาเนี่ยมันเป็นลมเพลมพัดถ้าเผื่อใครไปต้องลมเพลมพัดเข้าก็จะเกิดไข้พิษแล้วไข้พิษที่เกิดเขาเรียกว่าไข้หวัดจบเลยไหมเพราะฉะนั้นในความเห็นของแพทย์แผนไทยทั้งประเทศบอกว่ามันก็คือไข้หวัดสมควรจะเกรงแต่ถึงขนาดอย่าไปกลัวแล้วเราทำยังไงที่จะไม่เป็นไข้หวัดคนสมัยก่อนเขาก็มีธรรมเนียมวิธีการกินของเขารู้นี่เดี๋ยวไข้ดอกสักมันจะมาเดี๋ยวไข้หัวลมมันจะลงเขารู้ไทม์ไลน์เนี่ยมันอันเดียวกับโควิดเป๊ะเลยไปดูระบาดรอบ1จนถึงรอบ3สิเขาบอกไว้เป๊ะว่า
ไข้หวัดเนี่ยมันจะเป็นหน้าหนาวมันจะเป็นหน้าหนาวมันจะตายหน้าร้อนมันจะไปฟื้นหน้าฝนแล้วมันจะกลับมาใหม่เป็นหน้าหนาววนเวียนเป็นวัฏฏะเธอไปดูไทม์ไลน์รอบหนึ่งรอบสองรอบสามหรือรอบสี่อาจารย์ก็ไม่รู้สิมันก็เป็นไปตามวัฏฏะเป๊ะในคัมภีร์ท่านเขียนว่าเหตุมาแต่ลุกดูสมุทฐานมีเกิดขึ้นมีตั้งอยู่มีดับไปมันเกิดขึ้นในหน้าหนาวมันจะตายในหน้าร้อนมันจะฟื้นในหน้าฝนแล้วมันจะมาอีกทีในหน้าหนาวเพราะฉะนั้นช่วงนี้ฝนอยู่ถูกไหมคุณพิธีกรเดี๋ยวจะเข้าหน้าอะไรหน้าหนาวจะเข้าหน้าหนาวตอนนี้หน้าฝนพิธีกรว่าถ้าเผื่อตามที่อาจารย์ว่าเดี๋ยวมันจะหนักกว่าเดิมไหมนี่ยังไม่เผาจริงไอตอนนี้เผาหลอกอยู่ใช่ค่ะเดี๋ยวจะมาหน้าหนาวไอทุกวันละ20,000วันนี้21,000เนี่ยเผาหลอกนะยังไม่ถึงเผาจริงนะเข้าหนาวเมื่อไหร่เถอะฝนจะเข้าหนาวเมื่อไหร่เถอะเจอเผาจริงแน่นอนถ้ายังหยุดมันไม่หยุดอาจารย์คะแล้วอย่างนี้เนี่ยถ้ามองว่าเป็นโรคหวัดเนี่ยทางแพทย์แผนไทยปกติเนี่ยถ้าเป็นโรคหวัดนี่ต้องกินยาอะไรคะนี่แต่อาจารย์บอกอาจารย์คุยกับคุณพระคุณเจ้ามากี่ไม่รู้กี่ร้อยวัดเนี่ยตรงนี้อาจารย์บอกเลยสมัยก่อนพระเป็นหมอไหมอ่ะเป็นค่ะเอาเป็นหมอเป็นครูใช่ไหมคะครูด้วยเป็นหมอด้วยใช่ไหมอ่ะค่ะชาวบ้านก็ต้องมาพึ่งวัดไหมล่ะพึ่งค่ะก็ทำวัดให้เป็นที่พึ่งสิในการหามาลงเมืองเนี่ยแล้วคุณพระคุณเจ้าจะทำยังไงปัจจัยก็ไม่มีเงินก็ไม่มีไม่ต้องใช้เงินวิธีการง่ายๆถ้าเผื่อคุณพระคุณเจ้าไปทำอาหารแจกเขาเนี่ยคนเรามันกินกี่มื้อล่ะ3 มื้อค่ะแล้วตกลงแล้วมันจะต้องเลี้ยงไปอีกกี่มื้อล่ะเงินหมดไหมล่ะเงินจะหมดไหมหมดค่ะนาทีนี้สิ่งที่สำคัญกว่าอาหารคือยานาทีนี้ไม่ใช่อาหารนาทีนี้คือยาแล้วคุณพระคุณเจ้าชาวบ้านจะทำยาได้ยังไงไม่เห็นจะยากเปล่าประกาศบอกญาติโยมไม่ได้ขอเงินนาทีนี้ไม่เอาเงินแต่หาสิ่งนี้มาให้หาสิ่งเหล่านี้มาให้อาตมาพระคุณเจ้าทั้งหลายปากกากระดาษพร้อมโจทย์บอกให้ชาวบ้านเอามาให้อาตมาที่วัด1ยาใต้ใบยาใต้ใบยาใต้ใบคนเหนือเขาเรียกอะไรอาจารย์ไม่รู้เหมือนกันหมอที่หาภาษาเหนือที่คนเหนือเรียกยาใต้ใบว่าอะไรวะใช่ลูกใต้ใบไหมคะอาจารย์ลูกใต้ใบไม่ใช่ยาใต้ใบยาใต้ใบก็ไม่ใช่ลูกใต้ใบทรวังนะไม่ใช่ลูกใต้ใบนะคะอันนี้อธิบายก่อนยาใต้ใบกับลูกใต้ใบเนี่ยใบมันเหมือนกันเลยนะให้หงายใบใต้ใบดูหงายใต้ใบดูถ้ายาใต้ใบอ่ะลูกมันจะเล็กลูกใต้ใบอ่ะลูกมันจะใหญ่คือมันมีลูกทั้งคู่เนี่ยทั้งยาทั้งลูกเนี่ยเดี๋ยวนะย่าลูกเล็กใช่ย่าลูกเล็กลูกตาลูกเขาถึงเรียกลูกใต้ใบไงเล็กขนาดไหนใหญ่ขนาดไหนเราไปซื้อได้มั้งคะอาจารย์หรือว่าเราไปหาเก็บเอาคะโอ้เธอข้างทางมีเต็มเลยแล้วลูกใหญ่ขนาดไหนอาจารย์ใหญ่กว่าใบหรือใหญ่เอาเองดิก็เอามาเทียบมาดูดิมันไม่มีอะไรบอกแม่หรอกจ้ามาเทียบกันดูไปดูเอาแล้วถ้าเผื่อย่าใต้ใบมันจะติดสีแดงใบมันจะมีติดสีแดงหน่อยๆแต่ถ้าเผื่อลูกใต้ใบมันจะเขียวไม่มีแดงปนอันนี้ก็ดูได้เนาะย่าใต้ใบกับลูกใต้ใบทำไมใช้ไม่เหมือนกันเดี๋ยวค่อยดูเดี๋ยวค่อยส่องอาจารย์ดูหน้าพิธีกรก่อนเดี๋ยวค่อยมาส่องกันเดี๋ยวค่อยมาหาเพราะหมอไทยบอกย่าใต้ใบแก้ไข้พิษแต่ลูกใต้ใบแก้ไข้ปกติแล้วตอนนี้มันไข้พิษหรือไข้ปกติล่ะพิธีกรทานพิษมันเยอะ
ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเราจึงใช้ยาใต้ใบไม่ได้ใช้ลูกใต้ใบไงนี่เคลียร์นะ เคลียร์ค่ะอาจารย์ ตอกชาวบ้านโค่นเลยไปเด็ดมาเลยดึงมาทั้งต้นนะเอาลากเอาต้นแบบไป เอามาให้หลวงพี่ที่วัดไอ้นี่ขึ้นง่ายหรือไม่อยากโค่นก็ตัดมาเดี๋ยวมันก็แตกใหม่ง่ายไหมตจวเต็มไปหมดไปหาเลยตจวเต็มไปหมดตจวนี่หลวงพ่อหลวงน้าหลวงอาหลวงน้องแป๊บหนึ่งครับแป๊บหนึ่งอาจารย์ต้องทำงานไปด้วยช่างเอกเดี๋ยวโทรกลับซูมอยู่เดี๋ยวโทรกลับอาจารย์ทำไงได้เอาอาจารย์เนี่ยอาจารย์งานเยอะทั้งวันเนี่ยได้อย่างนี้แหละนะอาจารย์ทำตัวตามธรรมชาติแหละเอาย่าใต้ใบก่อนเกณฑ์มาเลยอันที่สองขิงข่าตะไคร้กระชายง่ายแล้วขิงข่าตะไคร้กระชายสีแล้วใช่ไหมกระชายขาวค่ะอาจารย์กระชายขาวมีที่ไหนล่ะกระชายดำมั่วกระชายดำไปใช้ทำไมล่ะไม่ได้โป๊กระชายเหลืองกระชายแก้งกระชายเหลืองกระชายอะไรนะเหลืองกระชายกระชายที่ไว้แกงทำกับข้าวอะไรชายขาวไม่มีในโลกใบนี้ไม่รู้ใครชื่อหัวระแอนใช่ไหมคะอาจารย์หัวระแอนนั่นแหละภาษาเธออะไรแอนหัวระแอนขิงข่าตะไคร้กระชายใช่รวมกันแล้ว1 ส่วนขิงข่าตะไคร้กระชายรวมกันแล้วคิดเป็น1 ส่วนหญ้าใต้ใบ2 ส่วนมะขามเปียกผมซื้อมาเป็นมัดมะนาวตอนนี้เต็มประเทศไปหมดมะนาวคือซื้อมาเลยหลวงพี่หลวงน้าหลวงอาหลวงลุงหลวงตาหลวงปู่ทำอย่างเงี้ยเกณฑ์ของเงินไม่เอาขอเป็นไอ้เนี้ยง่ายกว่าไหมชาวบ้านเขาว่าหาช่วยกันมาที่วัดถูกไหมเสร็จแล้วต่อไปก็หน้าที่ละไม่ใช่หน้าที่พระหน้าที่โยมที่อยู่ที่วัดติดเตาเอาหม้อใบใหญ่ๆกระทะใหญ่ๆเขาเรียกกระทะใบบัวนะบ้านอาจารย์เขาเรียกกระทะใบบัวไม่รู้บ้านเธอเขาเรียกอะไรกระทะเหล็กค่ะอาจารย์นั่นแหละเตาเลยเทน้ำมันลงไปเสร็จแล้วเอาขิงข่าตะไคร้กระชายลงไปก่อนพอมันเดือดแล้วลาไฟนะใช้ไฟอ่อนนะห้ามใช้ไฟแรงเด็ดขาดนะแรงยาไปหมดนะห้ามเด็ดขาดนะเราใช้แค่ต้มเดือดไม่ได้ต้มเคี่ยวไม่ได้เคี่ยวยาแค่ต้มยาพอมันเดือดปุดๆสักพักหนึ่งหอมไอ้ยาใต้ใบถมลงไปเลยพอถมลงไปเสร็จพอเดือดอีกสักพักหนึ่งนะมะขามเปียกเป็นปั้นๆโยนลงกระทะเลยจะกี่ปั้นก็โยนไปเอาให้เปรี้ยวส่วนมะนาวเนี่ยคั้นน้ำแยกน้ำกับกากเทกากมะนาวลงกระทะไปเลยกากมะนาวไม่ใช่น้ำนะกากที่บีบแล้วมันจะมีกากใช่ไหมโยนลงกระทะไปต้มอีก5 นาทียกลงแป๊บเดียวก็เสร็จเห็นไหมทิ้งเอาไว้อย่างนั้นอย่าเพิ่งไปรีบยุ่งนะให้ยามันออกมาซะหน่อยพอมันเย็นใช่ไหมค่อยกรองตักเอาไอ้กากยาออกให้หมดพอตักเอากากยาออกให้หมดเทน้ำมะนาวลงไปส่วนไม่มีนะแต่อาจารย์บอกว่าให้เปรี้ยวแล้วก็โรยเกลือไปหน่อยเกลือเม็ดมีเกลือเม็ดหาไม่ได้ก็เกลือผงอย่าไปซื้อเกลือผสมไอโอดีนนะเอาเกลือปกติไอ้นั่นเขาเรียกเกลือไม่ปกติเกลือไม่ปกติอย่ายุ่งไม่ปกติเอาเกลือปกติเน้นเอาเกลือปกติที่ชาวบ้านเขากินกันนะเอาไปแต่งรสหน่อยมันจะได้คอนรสเปรี้ยวเกลือเม็ดก็ได้นะเกลืออะไรก็ได้ที่ไม่ใช่เกลือแล้วให้กินเช้าเย็นอย่างนี้คุณพระคุณเจ้าอาจารย์ถามหน่อยพระที่ฟังอยู่ตอนนี้ฉันได้ไหมหลังเพลนี่ฉันได้ไหมอย่างเงี้ยถือเป็นการเภสัชไหมถือเป็นยาไหมถ้าถือเป็นยาทานนั่นแหละ
เช้าแก้วเย็นแก้วพระตอบมาแล้วว่าใช่ครับ เช้าแก้วเย็นแก้ว กินมากกว่านี้ไม่ได้นะขี้ไหล นะคะ เช้าแก้วเย็นแก้ว เกิดมีคนเผลอกินมากเนี่ยนอกจากท้องเสียขี้ไหลแล้ว ไม่ตายใช่ไหมคะอาจารย์ ไม่ตายแน่นอนเธอดูสิมันไข่อะไรล่ะ ตอนนี้ ทำกับข้าวไหมล่ะ ให้ ปล จำ อดภัยสุดๆแล้วปลอดภัยสุดๆแล้ว อาจารย์ครับ แล้วอันนี้มันจะทำให้ภูมิต้านทานแข็งแรง อาจารย์สอบถามนิด วั นึ ค ง ซีน อาจารย์ครับผม ครับ สอบถามว่ากรณียาที่อาจารย์แนะนำเนี่ยเวลาเราต้มสามารถเก็บไว้กินหลายวันได้ไหมหรือว่าต้องกินเฉพาะตอนร้อน ได้ นาทีนี้ ครับ เยอะไม่ได้ ถ้าวัดมีตู้เย็นนะ ใส่ทำทีทำให้เยอะๆ ไว้แจกชาวบ้านท่านนึกออกไหมทำเยอะๆ มีตู้เย็นก็เก็บ แล้วชาวบ้านเนี่ยก็ปันไปเลย บ้านนี้มีครัวนี้มีกี่คนล่ะ ท่านกระตวงเลย เราตวงได้อยู่แล้วนี่เช้าแก้วเย็นแก้วนี่เอาบ้านนี้มี5 คนขวดนี้บ้านนี้มี7 คนขวดนี้บ้านนี้อยู่กัน3 คนขวดนี้ หมดแล้วมาเอาที่วัดแต่เวลามาวัดอ่ะติดขิงข่าตะไคร้กระชายญาติไทยใบมาให้ฉันด้วยนะ บอกญาติโยมอย่างนั้นแหละ เงินไม่ต้องนะทีนี้ไม่ใช่เงิน แล้วพระต้องวัดตั้งกิน อันนี้คือกินป้องกันใช่ไหมคะกินป้องกัน สร้างภูมิ ทำให้ภูมิมันดี ขอสร้างภูมินะครับ ใส่กรอกเข้าไว้ เป็น ขอ พ ใส่ ระ ภูมิ ต้อง สร้า ใส่ งภูมิ กร ใส่ อก เกราะ ข้างในค่อยเป็นผ้าเหลืองข้างนอกเป็นกรอกใส่เข้าไว้นาทีเนี้ยอาจารย์พูดกับพระอยู่พระท่านก็ตัวเสี่ยงเลยอะพระเนี่ย ใช่ เพราะว่าท่านเอาไปสัมพันธ์กับผู้คน อ๋อไม่เป็นไรอาจารย์มีเมนส่วนตัวครับ ถ้าหนูอยากทราบว่าในความคือหนูอยากรู้ความเห็นของอาจารย์เลยอ่ะอันนี้แบบตัวไม่คือหมายความว่าถ้ากินอันเนี้ยในความเห็นของอาจารย์คิดว่า ถ้ากินนี้เราไม่ต้องฉีดวัคซีนไหมแบบไม่ต้องเกรงใจ ฉันเป็นอาจารย์คมสันฉันยังฉีดเธอเป็นใครล่ะฟังแค่นี้เคลียร์ไหมนี่ลูกใต้ใบไม่ใช่ย่านี่ลูกใต้ใบไม่มีสี ใต้ใบ ย่าใต้ใบมีสีแดง ไปมีลูกใต้ใบเนาะหามาฉีดวัคซีนต้องฉีดไม่รู้จะฉีดที่ไหนก็ต้องดิ้นรนหาฉีดได้พระคุณเจ้ายิ่งต้องฉีดใหญ่ฉีดอาจารย์2 เข็มแล้วแอสตรากันตายไว้ก่อน แล้วถ้าติดโควิดแล้วทำยังไงนี่อาจารย์แนะนำเป็นส่วนตัวนะคุณพระคุณเจ้าด้วยนะถ้าไม่มีอาการมากนะวัดอย่าไปโรงพยาบาลสนามถ้าไม่มีอาการมากนักให้อยู่วัดอาจารย์แนะนำอย่างนี้เลยเขาเรียก Home Isolation อันนี้วัด Isolation ดีสุดแล้วทำยังไงยกหูมาคลินิกการแพทย์แผนไทยอาจารย์ไม่รู้ว่าภาคเหนือเบอร์อะไรอาจารย์ไม่รู้นะแต่ที่คลินิกอาจารย์นะโจทย์ท่านโจทย์086 086 บอกว่าหลวงพี่บอกหมอเขาหลวงพี่ติดโควิดแล้วโยมเขาจะส่งยาไปให้ที่วัดใช่ไหมโอมไม่ต้องทู่หรอกพระก็คนไข้ก็ต้องรักษาเหมือนกันหมดนั่นแหละทำอย่างนั้นหลวงพี่ไม่ใช่หมอหลวงพี่ไม่รอดว่ะหลวงพี่ไปแล้วว่ะหมอไม่เอางั้นนะส่วนเรื่องอาหารการกินพระเลือกได้ไงอ่ะญาติโยมเขาเล่นมายังไงก็เล่นไปตามนั้นแต่มีข้อเตือนฉันพอเป็น
อะไรที่ไม่ควรฉันเลี่ยงได้ก็เลี่ยงช่วงนี้ห้ามฉันเอกาช่วงหาลงเนี่ยห้ามฉันมื้อเดียวท่านต้องเลิกเคร่งพักหนึ่งทำร่างกายให้บริบูรณ์ด้วย2 มื้ออันนี้ต้องโยมขอนะโยมขอเนี่ยแหละเอาขอเลยเนี่ยขอเลยเนี่ยฉัน2 มื้อให้ร่างกายแข็งแรงอันที่ 2ท่านต้องแยกอย่าฉันรวมในบาตรแล้วคลุกทุกอย่างรวมกันไม่เอางดก่อนให้ท่านทำอย่างนี้อะไรที่มันอาหารรสเผ็ดรสร้อนอ่ะแยกไว้ข้างหนึ่งอาหารรสไม่จัดรสหวานเช่นขนมหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันรสไม่จัดแยกไว้ข้างหนึ่งมี2 ข้างเห็นไหมรสจัดกับรสไม่จัดเห็นไหมแล้วเวลาฉันแยกเป็นเวลาฉันให้ฉันรสจัดแค่ส่วนเดียวให้รสไม่จัดแค่ส่วนเดียวอะไรที่รสจัดให้ฉัน2 ส่วนแสดงว่าต้องฉันรสจัดมากกว่ารสไม่จัดเพราะรสจัดเนี่ยเราจะกินเหมือนยาตอนนี้มันกลัวของร้อนแล้วอะไรที่รสจัดอะไรที่เผ็ดเนี่ยมันกลัวเพราะฉะนั้นท่านแบ่งเป็นอย่างนี้ในเมื่อเลือกไม่ได้ก็แบ่งอย่างเงี้ยอาจารย์คะรสจัดนี่เค็มจัดใช่รสจัดไหมคะไม่ใช่รสเผ็ดเปลี่ยนใหม่รสเผ็ดรสร้อนรสเผ็ดรสเผ็ดฉันพระก็เป็นไตดิแล้วอาจารย์ขออย่างนี้นะขอท่านด้วยนะอันที่ 1บอกแล้วโยมขอฉัน2 มื้อเช้าเพลเผ็ดโยมขออันที่ 2อย่าฉันรวมทุกอย่างในบาตรช่วงนี้ให้แยกอาหารออกมาเป็น2 ข้างอย่าง 3ท่านทำอริยบท 4ยืนเดินนั่งนอนให้เสมออย่าเอาแต่นั่งรับญาติโยมไม่ได้นั่งสมาธิอย่างเดียวก็ไม่ได้นะอาจารย์ไม่ได้ยืนเดินนั่งนอนให้เสมออาจารย์ใช้คำเนี้ยยืนเดินนั่งนอนอริยบท 4ให้เสมอยืนเดินนั่งนอนเสมอขอท่านเท่านี้แหละแล้วก็ไอ้ที่อาจารย์บอกสูตรไปเมื่อกี้ขอท่านทั้งหมดเช้าแก้วเย็นแก้วแล้วถ้าเผื่อญาติโยมเขาติดเชื้อแล้วเป็นเช้ากลางวันเย็นกลางคืน2เป็น4เช้ากลางวันเย็นกลางคืนที่อาจารย์บอกเนี่ยมันสามารถทำได้ในชีวิตจริงเข้าใจไหมอาจารย์ครับไอ้อย่างอื่นอาจารย์มีอีกตั้งเยอะแต่ไม่รู้จะบอกไปทำไมบอกไปก็ทำไม่ได้อาจารย์ครับ4 มื้อจะถ่ายท้องไหมครับ4เหรอจะถ่ายท้องเหรอถ่ายแน่นอนเลยแต่ถ่ายเอาพิษไข้ออกมาด้วยนะครับใช่คงไม่ระบายมากเนาะอะไรนะไม่ได้ยินคงไม่ระบายมากเกินไปเนาะโยมหมอถ้าระบายมากเกินไปท่านก็ลดลงแต่มันติดโควิดแล้วนะท่านเราก็ต้องคิดด้วยแต่ถ้าเบอร์ยังไม่ติดโควิดเช้าเย็นพอแล้วยังไม่ติด2 แก้วเช้าแก้วเย็นแก้วท่านอาจารย์คะสรุปแล้วก็คือถ้าติดโควิดต้องโทรไป0869429442และต้องกินที่เมื่อกี้ที่อาจารย์บอกเช้ากลางวันเย็นและก่อนนอนถ้าติดแล้วโทรไปหาแล้วยายังไม่มีจะกินยายังไม่มีจะกินไม่มียาจะกินนะกินนี่ก่อนก็ดีกว่ากินน้ำเปล่าถูกไหมล่ะติดโควิดอยู่จริงค่ะอาจารย์จริงก็ดีพูดเหมือนยังไงไม่รู้ค่ะอาจารย์พูดเรื่องจริงนั่นกินอะไรไม่อร่อยแล้วเราบอกว่าดีกว่ากินน้ำเปล่าประมาณนั้นนะคะก็ดีกว่ากินน้ำเปล่านะเอาถ้ามีใครจะถามอาจารย์ไหมอีกงานหนึ่งก็ยังไม่เรียกอาจารย์ใช่ไหมในห้องส่งใครจะถามอาจารย์ไหมคะเอาถามมาเร็วอาจารย์ต้องไปแล้ว
มีค่ะ 300 คน เอาว่าไป อาจารย์คะ 249 คนแล้วค่ะอาจารย์โหเยอะมาก เอาว่าไปเร็ว ค่ะ อาจารย์ ช่วยได้ สูตรที่ ถาม อาจารย์ ทีละคน ค่ะเหมือนอาจารย์สูตรที่อาจารย์นี่คือมันใช้เดียวกับสรรพคุณเดียวกับสูตรของมหาตรีพลาที่อาจารย์สอนด้วยใช่ไหมคะ มหาพิการลาก็อีกส่วนหนึ่งไอ้นั้นมันที่ไม่บอกเพราะว่า พระจะไปหาที่ไหนมาทำเราไม่ได้พูดเอาที่พระชาวบ้านก็ทำได้จริง ค่ะ เอาคำถามต่อไป แล้วข้อมูลของอาจารย์เนี่ย สามารถหาได้ช่องทางอื่นไหม มีสิพิธีกรเดี๋ยวบอกด้วยว่า Facebook อาจารย์อะไรเพจอาจารย์อะไรเดี๋ยวขึ้นบอกเขานะ ค่ะได้ค่ะเดี๋ยวบอก จ้าแล้วอะไรอีกก็ถามมา ตั้ง300เท่าไหร่300เท่าไหร่อยู่ในนี้ ขออนุญาตเรียนถามครับ 248 เอาถามมาเร็ว ครับในกรณีที่เราใช้ไอ้ใบฟ้าทลายโจรนะครับ สดนะครับ สดแล้วก็มาต้มหรือแช่กับน้ำร้อนเนี่ยแล้วใช้ดื่มเหมือนกับเป็นน้ำชานี่ไม่ทราบว่าใช้ได้ไหมครับอาจารย์ครับ ฟ้าทลายโจรไม่เป็นห้ามกิน ฟ้าทลายโจรกินเมื่อเป็นมนุษย์เป็นสัตว์เลือดอุ่นกินฟ้าทลายโจรมากๆจะแปลจากเลือดอุ่นกลายเป็นสัตว์เลือดเย็นห้ามเด็ดขาด อาจารย์คะ ฟ้าทลายโจรกินเมื่อเป็นเท่านั้นแล้วกินได้แค่ไม่เกิน5 วันฟ้าทลายโจรใช้ป้องกันไม่ได้ ยืนยัน ทุกกำลังจะถามพอดีเลย ว่าฟ้าทลายโจรเนี่ยเรากินวันสมมุติถ้าเป็นใบเราควรจะกินวันละไม่เกินกี่ใบคะอาจารย์พอจะบอก ป่วยยังอ่ะ ป่วยแล้วค่ะ ติดเชื้อยังอ่ะ ติดเชื้ออื่นไม่ใช่โควิดติดเชื้อโควิดแล้วไงค่ะ ติดเชื้อโควิดแล้วก็นี่ สูตรของอาจารย์ ก็3-4 ใบอ่ะชงกับ เราไม่ น้ำร้ ค อ วน ร อ่ะ กินทีละ3-4 ใบใช่ไหมคะอาจารย์ ถ้ากิน3-4 ใบกิน3 เวลา กินได้แค่5 วันนะ มากกว่านั้นที่จะเป็นพิษแล้วใช่ไหมคะอาจารย์ เป็นพิษครับ แสดงว่าที่ทำบรรจุแคปซูลแล้วให้คนกินเป็นแคปซูลนี่เป็นพิษอันตรายอยู่เหมือนกันนะคะ ไม่เป็นแล้วค่อยกิน คือหนูข้อง แล้ว ใจ กิน ว่า ได้แค่5 วัน อย่างนี้คือหนูแค่อยากจะรู้ว่าฟ้าทลายโจรเนี่ย ถ้าเรามาบดแล้วเป็นแคปซูลเนี่ย คือมันไม่ค่อยถูกใช่ไหมกินแบบนี้มันเยอะไป ใช่ มากินทั้ง4-5 ใบอ่ะใช่ไหมคะแสดงว่ากินถูกต้อง ไม่แต่เวลาเธอมีแคปซูลเธอก็ไม่ได้ปลูกต้นฟ้าทลายโจรเธอไม่มีที่บ้านเธอก็ต้องกินแคปซูลใช่ไหม ค่ะ กินครั้งละแคปซูลเบอร์ 0นะบอกพี่เนาะแคปซูลเบอร์ 0มัน500 มิลลิกรัมกิน3 แคปซูล3 เวลาท้องว่าง5 วันถ้าไข้ไม่ลงหมอจะเปลี่ยนยาให้ใหม่ แต่ไม่ได้ให้ฟ้าทลายโจรต่อแล้ว อาจารย์ครับ แต่ฟ้าทลายโจรกินเพื่อป้องกันไม่ได้เดี๋ยวเราจะแปลเป็นสัตว์เลือดเย็นกันนะห้ามกระชายปั่นก็เลิกกิน ปั่น กินเข้าไปสิหายแน่โทษนะภาษาอาจารย์สิหายแน่มันจะไม่สิหายได้ยังไงมันร้อนนะแล้วปั่นกินเข้าไปทุกวันอ่ะ ใช่ ทั้งอะเด็กข้างในอ่ะ ร้อน ไม่ได้ คือร่างกายจะแย่เลยใช่ไหมคะอาจารย์ถ้าเรากินของแบบดิดร้อนอย่าง ปว นี้ ดหัวมึนหัวเวียนหัวจะโครงเพลงทั้งที่ไม่ได้กินเหล้า แต่ว่าในสูตรของอาจารย์เมื่อกี้ก็มีกระชายแต่เป็นเพียงแค่ส่วนผสมส่วนหนึ่งใช่ไหมคะที่ ใช่แล้วมันเห็นไหม ไม่ใช่กินเพียวๆ ไม่ได้กินเพียวๆชาวบ้านกินไทยกับเพียวๆนะเสร็จหมดฟ้าไอ้จุฬาลัมพานี่ยิ่งหนักกินเข้าไปเนี่ย ร้อน เม็ด ใช่ไหม แดงแตก โอ้โกจุฬาลัมพานี่ร้อนมา น่าก กลัวนะเว้ย โอ้แล้วกินยาสมุนไพรนี่ต้องมีความรู้เหมือนกันนะคะ แล้วหอมแดงจิ้มเกลือกินเข้าไปทุกวันอ่ะปากก็เหม็นตัวก็เหม็นใครก็รังเกียจบ้าแล้วกินเข้าไปได้ยังไง ครบชุด กินเข้าไปทั้งวันเนี่ยกินเข้าไปทุกวันเนี่ยความจำจะเลอะจะเลือน โอ้ย เมาไหมล่ะ ความ ห จำ อมแดงจิ้มเกลือนี่ล่อไปทุกวันเนี่ยไม่ได้ เป็นเรื่องเลยทีนี้เป็นเรื่องเลย เป็นเรื่องเลยเป็นเรื่องไม่ได้เป็น โอ้ เรื่องแน่ ย นอนเลยไม่ได้
อาจารย์ค่ะขออนุญาตถามค่ะ อาจารย์เดี๋ยวขอแทรกนะคะ ขอแทรกนิดนึงพอดีขึ้นหน้าจอเป็น Facebook อาจารย์คมสันนะคะ อันนี้เพจผู้ร่วมเข้าสัมมนาเดี๋ยวจดไว้ เข้าไปได้ ค่ะ อันนี้เป็นเพจ Facebook อีกอันเลยค่ะอ้าวใครถามอะไรถามมาแล้ว ค่ะกับอาจารย์ค่ะอยู่ต่างประเทศไม่มีหญ้าใต้ใบค่ะอาจารย์ทิ้งค่ะตะไคร้กระชายพอหาได้ค่ะมะขามเปียกมะนาวหาได้เอาอะไรแทนคะ ดีกว่ากินน้ำเปล่า คะ ดีกว่ากินน้ำเปล่า ดีกว่ากินน้ำเปล่า เขาอยู่ต่างประเทศไม่ได้กูทำไงแล้ว นั่นค่ะ เอาอะไร ใช้ แทนหญ้าใต้ใบคะ ใช้สมแทนได้ไหมคะหนูขออนุญาตถาม ไม่ได้ ไม่ได้เหรอคะ เอาบรเพชรเหรอต่างประเทศมีลูกกระดอมเหรอ ไม่มีค่ะ ไม่ก็ถึงบอกไง ดีกว่ากินน้ำเปล่าเท่าที่เธอบอกก็ต้มกินไปเถอะ อ๋อค่ะ ก็ขิงข่าตะไคร้กระชายมะนาวคือตัดหญ้าใต้ใบออก แต่ไม่ต้องเอาอย่างอื่นแทนใช่ไหมคะหาอย่างอื่น ถึง แทน บอก ได้ แทนเธอก็ไม่มีฝรั่งมันมีอะไรที่ขมๆไหมล่ะ ขมใช่ไหมคะ ถ้าอย่างนั้นอะไรก็ตามที่ลดขมหาแทนได้ใช่ไหมคะ แทนได้ถึงแม้จะไม่ดีเท่ากันแต่ก็ดีกว่าไม่ได้สั่ง ค่ะค่ะ ถ้าอย่างนั้นก็จะหาอะไรขมๆมาแทนค่ะกลับขอบพระคุณค่ะ มีถามอีกไหมครับ ทานมะระได้ไหมคะที่ มะ ว่า ระมะระเอาไว้แกงเอาไว้ต้มจืดมะระว่ะ มะระขี้นกพอหาได้ค่ะ ฮะ มะระขี้นกค่ะ พอหาได้บางทีร้านไทยเอามาขาย ก็ดีกว่าไม่มี ก็จะมีมะระแห้งอะค่ะเขาทำชามะระขี้นกแห้ง เอาก็ได้ ได้ใช่ไหมคะ การหนูขอถามอีกนิดนึงค่ะหนูเป็นคือถ้าอย่างนี้หนูเอาพาราเซตามอลได้ไหมคะขมแบบมันขมนะคะขม อะไรอ่ะ เอายาพาราเซตามอลได้ไหมคะยาพารา ไม่ได้ ไม่ ไม่ ได้ ได้ นะ ฝ คะ รั่งมากินได้ยังไงเราไม่ได้ มันขมไงคะอาจารย์ มันเจิดนั้นไอ้เธอก็ลุงพี่ลุงนาลุงอาลุงปู่ลุงพ่อว่ามาถามมาเลย ขอบคุณครับผมกำลังกลัวเนี่ยผมกลัวว่าโยมจะไตจะพังก่อนโควิดจะมาตอนนี้ที่กินกันแตกตื่นกินกันก็ใช่สิท่านมันแตกตื่นกินกันเองอ่ะมันตื่นตระหนกนะมันกลัวตายหาลุงพี่ ตอนนี้โยมใส่บาตรให้ฉันด้วย ก็นั่นไงใส่บาตรให้ฉันด้วยนี่ไงแล้ว ไปคนเดียวไม่พอนะเอาพระไปด้วยสักทีโอ้ยนี่ก็จริงใส่บาตรให้ฉันด้วยเลยท่านว่า เอามีอีกไหมมีถามอีกไหมไม่มีเดี๋ยวอาจารย์จะไปแล้วนะอาจารย์เดี๋ยวเพิ่งไปนานๆเจออาจารย์ทีนึง งานเยอะเดี๋ยวมีอีกซูมหนึ่งก็ถามมาไม่มีอะไรถามก็จะไปแล้วงั้นเดี๋ยวกำลังสนุกเลยนะคะอาจารย์ใช่จริงๆอาจารย์พูดได้ทั้งวันแหละแต่จริงๆอาจารย์พูดได้ทั้งวันแต่เพลินงานค่ะกราบขอบพระคุณอาจารย์มากๆนะคะตามมาให้ความรู้พวกหนูกับทุกท่านที่ทั่วประเทศหวังเป็นอย่างยิ่งที่จะเป็นประโยชน์กับทุกคนโดยเฉพาะถ้าหากเรานำไปใช้นะคะในโอกาสนี้พวกเราคณะทำงานจัดงานสัมมนาครั้งนี้ขอกราบขอบคุณอาจารย์นะคะเป็นอย่างสูงที่ได้เมตตามาให้ความรู้กับพวกเรานะคะในโอกาสหน้าคงได้รับความเมตตาจากท่านอาจารย์อีกครั้งชัวร์อาจารย์ไปก่อนนะบ๊ายบายอาจารย์คมสันแพทย์แผนไทยแพทย์แห่งแผ่นดินค่ะดีใจค่ะสำหรับในช่วงต่อไปนะคะจะมีผู้ดำเนินรายการคือคุณปัญจรีปราบใหญ่ค่ะเดี๋ยวพี่ส่งต่อเนาะกำเมืองนี่ถ้าคนเมืองบอกอู้แล้วไผ่จะอู้เนาะคำนี้เนี่ยนะคะมันจะแปลว่าภาษาท้องถิ่นเนี่ยถ้าคนเจ้าของภาษาไม่พูดแล้วใครจะพูดนะคะในฐานะที่ดิฉันเนี่ยเป็นเติบโตและอาศัยผืนแผ่นดินล้านนาเนี่ยนะก่อนจะจากกันไปวันนี้ก็ขอฝากคำคมคำเมืองไว้ให้ท่านให้เป็นที่ระลึกกันหนึ่งประโยคนะคะดักจื้อกือเหมือนลือฟังธรรมเนี่ยแปลว่านิ่งเงียบไม่พูดไม่จาค่ะก็ก่อนที่จะเสียกับเวลากับดิฉันไปมากกว่านี้นะคะก็ขอเชิญท่านเข้าสู่รายการในช่วงต่อไปพบกับคุณปัญจรีปราบใหญ่ได้เลยค่ะขอบคุณคุณ
ขอบคุณคุณกัญญาลักษณ์ร่วมสุขนะคะ ที่ส่งต่อมานะคะ ก็ สุธิสาขณะนี้นะคะเรากำลังอยู่ในงานเสวนานะคะพุทธศาสตร์นำชีวิตฝ่าวิกฤตโควิด -19 นะคะกับดิฉันนางสาวบรรจดีปรัชใหญ่นะคะเป็นนิสิตปริญญาโทพุทธศาสตร์มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณ์วิทยาเขตหนองคายนะคะก็ในวันนี้นะคะรับบทเป็นพิธีกรในหัวข้อที่ว่าก้าวผ่านความวิตกกังวลในสถานการณ์โควิดวิเคราะห์ผ่านพุทธศาสตร์การละครและแพทย์แผนไทยโดยวิทยากรดร.ฐานชนจันเรืองนะคะก็เพื่อไม่ให้เสียเวลานะคะก็เดี๋ยวจะผลงานของท่านมีค่อนข้างหลายอย่างนะคะเดี๋ยวจะประวัติคร่าวๆก่อนนะคะก็คือท่านเป็นอาจารย์ดร.ฐานชนจันเรืองนะคะท่านเป็นอาจารย์พิเศษภาควิชาศาสนาและปรัชญามหาวิทยาลัยบูรพานะคะวิทยาลัยการแพทย์บูรณาการมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตสาขาดนตรีและการแสดงมหาวิทยาลัยบูรพานะคะก็นอกจากจะเป็นอาจารย์พิเศษแล้วนะคะก็ยังเป็นผู้กำกับละครเวทีของคณะมรดกใหม่ผู้เขียนบทละครซีรีส์ผลงานล่าสุดร่วมเขียนอินจันที่ช่องดิสนีย์นะคะแล้วก็มีหนังสือปรัชญาในภาพยนตร์ซึ่งก็ได้รับรางวัลเป็นหนังสือแห่งปีในปี 2559 ของ The Momentum ประเภท Non-Fiction นะคะก็เคยเปิดร้านหมักสมุนไพรอยู่ที่พัทยานะคะแล้วก็ทำให้สนใจศาสตร์ด้านสมุนไพรขึ้นมาแล้วก็ไปเรียนต่อที่แพทย์แผนไทยนะคะล่าสุดก็เพิ่งเปิดคลินิกแพทย์แผนไทยที่ชื่อว่านวชีวานะคะเป็นสิ่งที่ทำให้คนพบว่าศาสตร์การละครศาสนาและการแพทย์แผนไทยเนี่ยมีความเชื่อมโยงกันแล้วก็กำลังหาคำตอบนะคะก็ในส่วนต่อไปเดี๋ยวเราไปชมผลงานท่านกันนะคะการพาภาพยนตร์ผีหมุนอุ้ยปุ้ยมาสู่เทศกาลศิลปะที่ประเทศเอสโตเนียเนี่ยนะครับเป็นการชักจูงชักชวนจากเพื่อนศิลปินที่ทำงานเกี่ยวกับเยาวชนมาเขามีโอกาสได้ไปดูผีหมุนอุ้ยปุ้ยที่จังหวัดเลยนะฮะดูเป็นเวอร์ชั่นกลางแปลงแล้วเขามองว่าเมสเสจของเรื่องเมสเสจของหนังเนี่ยมันเป็นสากลปัญหาของพ่อแม่วัยใสพ่อแม่วัยเด็กที่ไม่สามารถเลี้ยงลูกในพื้นที่ของตัวเองได้ไม่สามารถเลี้ยงลูกในสังคมของตัวเองได้ทั่วโลกนะฮะมันจะมีวรรณกรรมมีนิทานมีตำนานต่างๆที่เอาไว้ใช้สอนเด็กสอนครอบครัวผีหมุนอุ้ยปุ้ยก็เหมือนกันผีหมุนอุ้ยปุ้ยเป็นเรื่องราวของบ้านแก่งมะปกแล้วก็ตำนานผีของบ้านแก่งมะปกของยุโรปมีตำนานผีมากมายเหมือนกันที่เอาไว้สอนเด็กสอนลูกสอนหลานจังหวะนี้เป็นจังหวะดีที่ผมจะได้นำหนังเนี่ยมาฉายเสร็จปุ๊บเกิดการพูดคุยว่าเฮ้ยผีที่บ้านเรานะเมืองเลยบ้านเรานะกับผีที่เอสโตเนียนะมีฟังก์ชันอะไรที่ใกล้เคียงกันตำนานนิทานเรื่องเล่ามันได้ทำหน้าที่แบบเดียวกันหรือเปล่าบริบทชุมชนบริบทสังคมปัญหาสังคมที่เกี่ยวกับเด็กนะครับของเอสโตเนียเป็นยังไงจังหวัดเลยเราเป็นยังไงSomething like we have also in Estonia some folk tales that in the woods there are ghosts or something like that. So, but these are all stories, so something similar to us also. อันนี้เป็นโอกาสดีที่ทำให้ศิลปะเนี่ยได้นำพาแนวทางการแก้ปัญหาสังคมเนี่ยข้ามโลกมาเจอกัน The ghost who take care the baby. ค่ะก็นั่นเป็นผลงานของท่านวิทยากรนะคะก็เดี๋ยวลำดับต่อไปก็จะได้เชิญให้ดร.ฐานชนจันเรืองนะคะได้ให้ความรู้กับเรานะคะในหัวข้อที่ว่าก้าวผ่านความวิตกกังวลในสถานการณ์โควิด -19 วิเคราะห์ผ่านพุทธศาสตร์การละครและแพทย์แผนไทยค่ะเชิญท่านวิทยากรค่ะสวัสดีครับนมัสการพระคุณเจ้านะครับแล้วก็ผู้จัดงานทุกท่านนะครับโอ้ตื่นเต้นมากเลยครับได้มาพูดต่ออาจารย์ตัวเองนะครับอาจารย์คมสันก็เป็นอาจารย์ของผมนะครับผมตื่นเต้นมากเลยนะครับก่อนอื่นต้องออกตัวนิดนึงนะครับว่าไม่ใช่ยังไม่ได้เป็นแพทย์แผนไทยนะครับศึกษาอยู่แล้วก็เปิดคลินิกก็จ้างหมอคนอื่นมานะครับยังเรียนไม่จบแต่ว่าไปเป็นอาจารย์สอนแพทย์แผนไทยก็คือไปสอนป.ตรีในวิชาปรัชญาไปสอนในวิชาสังคมวิทยานะครับก็เลยโดนเหมารวมว่าเป็นแพทย์แผนไทยไปด้วยจริงๆแล้วยังไม่ใช่นะครับเป็นอาจารย์สอนศาสนาปรัชญาแล้วก็ทำละครเวทีเขียนบทหนังประมาณนี้นะครับแล้วก็ทำไมมาสนใจนี้ต้องเล่านิดนึงนะฮะคือสนใจทางธรรมอยู่แล้วนะครับแล้วก็คนพบว่าหลักธรรมเนี่ยมันเชื่อมโยงกับการเขียนบทหรือว่าศิลปะได้อยู่แล้วแต่ว่าเป็นคนที่เสพติดอบายมุขด้วยนะครับคือเป็นขี้เมานะครับก็เลยเปิดร้านยาดองอยู่ที่พัทยานะครับเปิดก่อนโควิดนะฮะก็เปิดร้านใหญ่โตเลยหุ้นกับเพื่อนนะครับแล้วก็รายได้ดีพอโควิดมาก็พังหมดนะฮะคือเนื่องจากมีธาตุภูมิของความเป็นบัณฑิตอยู่บ้างก็คือสนใจอะไรก็จะไปเรียนเรื่องนั้น
ขายยาดองที่ดีเราก็อยากรู้เถาบันเปลียงเถาเอ็นอ่อนนะชาฤาษีกวาวเครือแดงกวาวเครือต่างๆนานามันเป็นยังไงนะครับดอกคำฝอยอะไรนี้ก็สงสัยก็เลยไปโรงเรียนพอเรียนที่นี่ก็ไปกันใหญ่เลยครับเรียนได้แป๊บหนึ่งเขาก็จับให้ไปช่วยสอนป.ตรีเลยนะครับก็เลยเป็นที่มาว่าทำไมถึงสนใจที่จะเรื่องนี้แล้วก็โดยนิสัยเนี่ยคือชอบเชื่อมโยงนะครับเพราะฉะนั้นพอคุณปัญจารีชวนมาเนี่ยก็บอกอุ๊ยเป็นจังหวะที่พอดีเลยเป็นจังหวะที่พอดีมากๆเลยเพราะว่ากำลังทำเรียกว่าเรียบเรียงข้อมูลนะครับเรียบเรียงข้อมูลเรื่องนี้อยู่พอดีเลยก็คือเรื่องการเชื่อมโยงศาสตร์ของละครศาสตร์ของพุทธศาสนานะครับแล้วก็ศาสตร์ของแพทย์แผนไทยทุกท่านเชื่อไหมครับว่ามันมีความเชื่อมโยงกันมีบางอย่างมันเหมือนกันเป๊ะเลยโดยที่ผมไม่ทราบมาก่อนแล้วผมก็ไปลองค้นคว้าดูปรากฏว่ายังไม่มีใครมาวิจัยเรื่องนี้จริงจังนะครับก็หวังว่าการแลกเปลี่ยนครั้งนี้นะครับจะเกิดประโยชน์กับทุกท่านนะครับแล้วก็ถ้ามีอะไรสงสัยก็เดี๋ยวจะพูดคุยกันตอนท้ายได้นะครับหมอเขียวพร้อมยังมีหมอเขียวอยู่แล้วครับเนี่ยโอ้โหผมเกรงไปหมดเลยครับมีหมอเขียวมีอาจารย์คมสันแต่ละคนนี่อาจารย์ผมหมดเลยนะครับผมเกรงไปหมดเลยนะครับเนี่ยโอเคครับผมไม่สอนแล้วผมขออนุญาตแชร์สไลด์นะครับเห็นชัดเจนไหมครับตอนนี้ชัดเจนค่ะนะครับหัวข้อนะครับก้าวผ่านความวิตกในสถานการณ์โควิดวิเคราะห์ผ่านพุทธศาสตร์การละครและแพทย์แผนไทยนะครับโดยผมเอกนะครับบอกเลยนะครับว่าไม่รู้จะก้าวผ่านยังไงเหมือนกันนะครับไม่รู้ว่าจะรักษายังไงเหมือนกันถ้ารู้นี่ผมก็คงจะจัดการตัวเองได้แล้วนะครับตอนนี้ก็ยังกลัวโควิดอยู่นะครับคนที่ตอบได้ดีก็คือท่านหมอเขียวแล้วก็ท่านอาจารย์คมสันเมื่อสักครู่นี้นะครับก็ท่านก็บอกหลายๆมุมให้เราเข้าใจเนาะจนหลายๆเรื่องเนี่ยผมก็เรียนจากท่านนี่แหละนะครับก็ฟ้าทลายโจรอยากกินเยอะนะครับอันนี้ก็ขอเตือนอีกคนหนึ่งพวกผมก็ส่งยาด้วยนะครับเป็นเด็กส่งยาด้วยนะครับเห็นแบบนี้นะครับในวงกลมนี้นะครับตอนแรกผมจะแยกเป็น3หมวดแต่ว่าพอคิดไปคิดมาแยกไม่ได้เพราะว่าทั้ง3หมวดเนี้ยพอศึกษาลงไปลึกๆพบว่ามีความเชื่อมโยงกันและบางเรื่องเป็นเรื่องเดียวกันเลยแบบที่แยกไม่ออกเลยนะครับนั่นคือพุทธศาสตร์นะครับการละครแล้วก็แพทย์แผนไทยนะครับเพราะว่าผมใช้หลักคิดหลักวิเคราะห์ของอริยสัจสี่นะครับในการเขียนบทละครบทหนังทุกเรื่องนะครับอย่างล่าสุดเรื่องอินจันก็ฉายอยู่ช่องดิสนีย์นะครับเสียตังค์หน่อยนะฮะ700 กว่าบาทรู้จะโฆษณาเขาทำไมนะครับปีละ700 กว่าบาทนะครับไปดูได้มีหลายเรื่องนะฮะก็ใช้หลักอริยสัจสี่ในการสร้างบทแล้วก็วิเคราะห์บทละครทีนี้มันจะมีจุดหนึ่งครับก็คือเป็นเรื่องของการวิเคราะห์ตัวละครแล้วก็วิเคราะห์คนตรงนี้แหละฮะที่ทำให้การละครกับแพทย์แผนไทยเนี่ยมาผนวกเจอกันเพราะว่าการวิเคราะห์ตัวละครเนี่ยในหลักแพทย์แผนไทยเขามีสิ่งที่เรียกว่าสมุดฐานวินิจฉัยก็คือการวิเคราะห์โรคนะครับมันสอดคล้องกันอย่างไม่น่าเชื่อว่าการวิเคราะห์โรคคือการวิเคราะห์คนวิเคราะห์ธาตุของคนนะครับธาตุทั้ง4ธาตุทั้ง5ของคนนะครับวิเคราะห์การสมุดฐานอุตุสมุดฐานประเภทสมุดฐานนะครับอายุสมุดฐานทุกอย่างเลยนะครับเดี๋ยวอธิบายเพิ่มเติมอันนี้เนี่ยในการละครเนี่ยนะครับปกติเราจะมองในการเล่าเรื่องเราจะมองอุปสรรคนะครับอุปสรรคทีนี้เราก็จะมองว่าอุปสรรคของภารกิจมันคืออะไรนี่ผมขออนุญาตไปเร็วๆนะครับอย่างเจ้าไวรัสโควิดเนี่ยเรามองว่าไม่ใช่คนนะครับแล้วหลักการสร้างเส้นเรื่องเนี่ยมันง่ายมากก็คือว่าตัวละคร X จะต้องทำภารกิจ A ให้สำเร็จก่อนที่เหตุการณ์ B จะเกิดขึ้นและเหตุการณ์ B ต้องเป็นเหตุการณ์วิบัติแย่ร้ายแรงหรือว่าเป็นโทษนะครับที่ส่งผลกระทบกับตัวละคร X นะครับเดี๋ยวอธิบายเพิ่มเติมนะครับขออนุญาตไปเร็วๆนะครับเช่นนะครับอันนี้นะครับจะเป็นสูตรคลาสสิกนะครับทุกท่านสามารถเอานิทานหรือว่าหนังที่ท่านดูเนี่ยนะฮะมาวิเคราะห์มาจับได้มันเป็นโครงสร้างนะครับเช่น X จะต้องรีดผ้าให้ทันก่อนไปมหาวิทยาลัยนะครับเพราะว่าถ้าเสื้อยับอาจารย์จะไม่ให้เข้าห้องสอบนะฮะก็คือแปลว่าอะไรแปลว่ามีภารกิจก่อนนะฮะมีภารกิจต้องทำให้สำเร็จก่อนที่เรื่องไม่ดีจะเกิดขึ้นและเป็นสถานการณ์ที่ไม่ดีนะครับหรือว่า X จะต้องหาเงินมาจ่ายค่าไฟให้ได้ก่อนจะโดนตัดไฟถ้าโดนตัดไฟแล้วจะเกิดเรื่องไม่ดีเกิดขึ้นก็จะเป็นเช่นอดดูพิธีปิดโอลิมปิกนะครับอดดูญี่ปุ่นเขาเลยนะครับตัวอย่างนะฮะเพราะฉะนั้นถามว่าเชื่อมโยงกันยังไงนะครับมันเชื่อมโยงกันยังไง
ป๊บนึงนะฮะรู้สึกว่าผมทำอะไรก็ไม่รู้มันบังตัวเองโอเคอุปสรรคนะครับ obstacle นะครับมันจะมีละครนะฮะ3 ศาสตร์ที่เราคุยกันนะละครเนี่ยนะครับพุทธธรรมแล้วก็สมุดฐานวินิจฉัยของแพทย์แผนไทยนะครับละครจะมองอุปสรรคของตัวละครนั้นก็จะมีเรื่องของกายภาพสังคมจิตวิทยาพอเราเอามาตีเป็นหลักธรรมเอาพุทธธรรมมาจับเนี่ยเราจะพบว่านะครับมีกายภาพคือรูปนามนะครับสังคมคือทิศ6จิตวิทยาจะเทียบกับอคติ4กิเลส4อุปทาน4จริงๆแล้วมากกว่านี้ผมเอามาเป็นตัวอย่างนะครับส่วนสมุดฐานวินิจฉัยจะดูท่าสมุดฐานอายุการนะครับพอสังคมจะเทียบกับการสมุดฐานอุตุสมุดฐานประเทศสมุดฐานแล้วก็จิตวิทยาจะอันเดียวกับกายภาพก็คือท่าสมุดฐานอายุสมุดฐานขออนุญาตอธิบายตรงนี้นิดนึงนะฮะอุปสรรคของคนเราวิเคราะห์ภารกิจของคนเราเช่นผมจะต้องเรียนให้จบสมัยตอนป.ตรีต้องเรียนให้จบศาสนาปรัชญาเนาะอะไรเป็นอุปสรรคผมบ้าง1คือกายภาพคือตัวเราเองร่างกายเราทั้งรูปทั้งนามนะครับขอวิเคราะห์พุทธธรรมสังคมเนี่ยจะเป็นตัวบอกว่าเราเป็นคนยังไงนะครับทิศ6ทิศเบื้องบนเบื้องล่างเบื้องซ้ายเบื้องขวาพ่อแม่ภรรยานะครับลูกน้องครูบาอาจารย์เป็นยังไงจะสะท้อนสู่ตัวละครหมดเลยนะครับเป็นทั้งตัวขับเคลื่อนไปข้างหน้าและเป็นทั้งอุปสรรคด้วยนะครับจิตวิทยานะครับก็คือปมของตัวละครตัวนี้กลัวน้ำตัวละครตัวนี้กลัวความยุติธรรมแบบแบทแมนโดนคนร้ายทำร้ายมาก่อนในถ้ำค้างคาวกลัวค้างคาวเอาชนะค้างคาวด้วยกันเป็นค้างคาวซะเองนะครับเป็นแบทแมนก็คือชนะอุปทานตนเองนะครับทีนี้ครับมันก็จะมาวิเคราะห์กับแพทย์แผนไทยคือสมุดฐานวินิจฉัยนะครับเช่นว่าคนนี้นะธาตุนี้นะคนนี้เป็นคนธาตุดินนะอารมณ์จะเป็นแบบนี้คนนี้เป็นคนธาตุไฟอารมณ์จะเป็นแบบนี้นะครับอายุประมาณนี้นะครับของแพทย์แผนไทยเราจะแบ่งเป็น3ช่วงอายุเนาะปฐมวัยนะครับมัชชิมวัยนะครับแล้วก็ปัจฉิมวัยนะครับก็จะดูว่าแต่ละช่วงอายุก็จะมีความป่วยไข้ต่างกันนะก็ในความป่วยไข้ก็คืออุปสรรคเหมือนกันนะครับมีการสมุดฐานคือเวลาที่เกิดปัญหาขึ้นนะครับฤดูประเทศส่งผลต่อตัวละครหมดนะครับพวกนี้เป็นอุปสรรคในการสร้างเรื่องได้หมดเลยนะฮะนี่แลดูยากนิดนึงนะฮะผมพยายามทำให้มันง่ายแล้วแต่ว่าเวลาน้อยเหลือเกินนะครับดูตัวอย่างนะครับอันนี้จะเป็น x นะฮะ x เนี่ยก็คือตัวสีน้ำตาลเนี่ยก็คือตัวภารกิจตัวมิชชั่นนะครับตัวมิชชั่นตัวสีแดงเนี่ยนะครับตัวสีแดงก็คือเป็นเหตุการณ์เป็นสิ่งที่แย่เหตุการณ์วิบัติที่จะเกิดขึ้นนะครับต้องรีบพาพันก่อนไปมหาลัยอย่างนี้ยกตัวอย่างไปแล้วนะครับอันนี้โทนี่สตาร์คต้องกำจัดอัลตรอนให้ได้ก่อนที่อัลตรอนจะยึดครองโลกอันนี้ทุกท่านเป็นทุกท่านเป็นพระเนาะหลายท่านเป็นนักบวชเนาะดูหนังหรือเปล่าเนาะไม่ดูเนาะแต่บังเอิญรู้จักทุกคนรู้จักอเวนเจอร์รู้จัก Star Wars นะครับรู้จักโทนี่สตาร์คนะครับสมมุตินะครับนั้นการสมุดฐานหรือว่ากายภาพสังคมจิตวิทยาเนี่ยก็คือสีน้ำเงินเนี่ยก็จะเป็นตัวอุปสรรคที่ทำให้ X เนี่ยไปถึงเป้าหมายไม่สำเร็จนะครับผมขอยกตัวอย่างง่ายๆนะครับคิดว่าน่าจะยกตัวอย่างได้เช่นถ้าเราสมมุติว่าเรื่องของเจ้าชายสิทธัตถะเนี่ยเป็นหนังเรื่องหนึ่งนะครับเอาแค่ซีนเดียวดีกว่าซีนตอนที่พระพุทธเจ้าอดอาหารเนาะอดอาหารแล้วตัวผอมเนาะสถานการณ์ก็คือว่าจะต้องบรรลุธรรมให้ได้หรือว่าจะต้องเข้าใจอะไรบางอย่างให้ได้นี่ผมสมมตินะจะต้องเข้าใจอะไรบางอย่างให้ได้ก่อนที่จะตายใช่ไหมก่อนที่จะตายมีอะไรบ้างโอ้โหความเข้าใจผิดมีอุปทานมีนู่นนี่นั่นผอมอยู่แล้วจนถ้าไม่เจอเสียงพิณขึ้นมาเนี่ยไม่เจอศิลปินมาดีดพิณกันแถวๆนั้นเนี่ยไม่เก็ตไม่เข้าใจก็จะไม่เจอทางสายกลางนะครับเพราะฉะนั้นเช่นกันครับในทุกโครงสร้างของเรื่องราวไม่ว่าจะเป็นชาดกหรือว่าจะเป็นหนังจะเป็นอเวนเจอร์เป็นโทนี่สตาร์คเป็นเดอะฮอคอะไรก็ตามเนี่ยจะมีโครงสร้างคล้ายๆกันคือต้องมีอุปสรรคนะครับและการวิเคราะห์อุปสรรคผมเลยบอกว่ามันเหมือนกันเป๊ะๆเลยทั้งแพทย์แผนไทยทั้งพุทธธรรมแล้วก็ทั้งบทละครนะครับนี่นะฮะแล้วเจ้าโควิดนี่คืออะไรโอ้อันนี้โควิดนะครับไม่ใช่ไฟจราจรนะฮะนี่คือนะครับในมุมของแต่ละศาสตร์จะให้ความหมายต่างกันแต่โดยรวมมันคล้ายๆกันของพุทธศาสตร์เราก็จะมองว่าเป็นโอปติกะนะฮะทุกท่านคงจะทราบอยู่แล้วแพทย์แผนไทยมองว่าเป็นเขาเรียกว่ากิมิชาติคือสิ่งมีชีวิตอื่นๆ
นะครับสิ่งมีชีวิตอื่นๆเช่นเป็นหนอนบ้างละเป็นผีเสื้อบ้างละเป็นไวรัสบ้างละนะครับก็คือเป็นเชื้อโรคบ้างละนะครับส่วนของการละครเนี่ยเราจะมองในเรื่องของการเล่าเรื่องนะฮะทั้งโอปาติกะทั้งกิมิชาติของเราคือมองเหมือนกันก็คือว่าเป็นอุปสรรคที่ไม่ใช่คนอุปสรรคที่ไม่ใช่คนแปลว่าอะไรแปลว่าคุยไม่ค่อยจะรู้เรื่องเท่าไหร่ต้องใช้การคุยไม่สามารถคุยแบบปกติได้นะครับในการเข้าถึงปัญหานะครับดังนั้นหลายท่านศึกษาปรัชญาเนาะอุปสรรคที่ไม่ใช่คนเราจะในมุมของการเขียนบทเราจะตีไปเลยว่าเป็น determinism หรือเป็นเหตุวิสัยหรือเหตุกรวิสัยนะครับเป็นอุปสรรคที่ควบคุมไม่ได้ไม่สามารถเจรจาด้วยวิธีปกติได้เราไม่รู้ความคิดของสิ่งนั้นโดยชัดเจนต้องใช้ญาณขั้นสูงมากมันจะเก็ตเรื่องสิ่งมีชีวิตภพอื่นนะครับแล้วก็ไม่ได้กำหนดขึ้นไม่ได้กำหนดให้เกิดขึ้นกับเราก็หมายความว่าเราไม่ต้องการให้กิมิชาติอุปติกะหรือว่าตัวโควิดเนี่ยเกิดขึ้นกับเราเพราะฉะนั้นมันคืออุปสรรคนะครับทีนี้อยากให้วิเคราะห์ใหม่นะฮะวิเคราะห์ใหม่ว่าโควิดเนี่ยเป็นภารกิจหรือเป็นอุปสรรคกันแน่ถ้าโควิดเป็นภารกิจนะฮะอันนี้คิดแบบคนเขียนบทนะฮะนี่คิดแบบคนเขียนบทนะถ้าต้องสร้างหนังสักเรื่องนึงเนี่ยจะคิดยังไงนะฮะเราต้องบอกว่าโควิดเป็นภารกิจหรือเป็นอุปสรรคถ้าเป็นภารกิจเป็นภารกิจของใครถ้าเป็นอุปสรรคเป็นอุปสรรคของใครนะครับถ้าเป็นภารกิจเป้าหมายคืออะไรถ้าเป็นอุปสรรคมันมาขัดขวางเป้าหมายอย่างไรขออนุญาตยกตัวอย่างแบบสุ่มเสี่ยงนะครับถ้าวิเคราะห์หมายว่าโควิดเป็นภารกิจหรือเป็นสัตว์ถ้ามองเป็นภารกิจพี่หนูนะครับพี่หนูใครก็ไม่ทราบนะพี่หนูจะต้องกำจัดโควิดให้ได้ภายในเดือนนี้นะฮะก่อนที่คนจะตายทั้งประเทศนะครับพี่หนูนะครับถ้ามองแบบอุปสรรคก็คือพี่หนูจะต้องออกจากบ้านไปรดน้ำกัญชาให้ได้ก่อนที่ต้นกัญชาจะตายโดยมีโควิดเป็นอุปสรรคทำให้การออกจากบ้านไปรดน้ำกัญชาเนี่ยลำบากขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเราสามารถวิเคราะห์ปัญหาที่เกิดได้ใน2มุมก็คือมุมของ mission แล้วมุมของ obstacle นะครับแล้วก็นำทั้งอุปสรรคต่างๆจากทุกหลักธรรมก็ได้มาใช้มาดูวิเคราะห์ว่าอะไรเป็นตัวยับยั้งให้ภารกิจไม่สำเร็จนะครับพี่หนูเขาก็ปลูกกัญชานะครับเขาก็ควบคุมกัญชานะครับสำหรับเราเรียนแพทย์แผนไทยเรียนแพทย์แผนไทยเนี่ยก็ลำบากใจนิดหนึ่งที่กฎหมายกัญชาเนี่ยปลดล็อกเพียงแค่ใบนะครับจริงๆควรจะปลดล็อกทั้งต้นนะครับเพราะว่ามันรักษาหรือว่าเข้าตำรับยาเนี่ยหรือชื่อยาสุขสายยาเนี่ยคือดีมากแล้วก็ฟ้าทลายโจรกับกัญชาก็เป็นอาวุธสำคัญในการที่ควรจะมีติดบ้านไว้ในการรักษานะครับฉะนั้นผมขอสรุปคร่าวๆในการเชื่อมโยงนะครับก็คือว่าในละครเนี่ยมีหลักธรรมนะครับหลักธรรมเนี่ยภาษาละครเขาเรียกว่าธีมก็คือว่าหมายว่าคุณดูละครจบแล้วคุณเหมือนนิทานอีสปครับดูจบแล้วได้ความคิดอะไรได้หลักธรรมอะไรนะครับรูปแบบของละครหรือวิธีเล่าเรื่องก็เท่ากับการวิเคราะห์ความเหมาะสมของคนฟังหรือผู้ไข้แพทย์แผนไทยจะเรียกคนป่วยว่าผู้ไข้นะไม่เรียกคนป่วยนะเรียกว่าผู้ไข้นะครับละครเนี่ยเท่ากับยารักษาผู้ไข้เช่นชาดกนะครับชาดกถ้ามองตีความว่าชาดกเรื่องเล่าเป็นละครนะฮะขออนุญาตตีความแบบนี้นะครับพระเวสสันดรใครเหมาะฟังเรื่องพระเวสสันดรในเวลานี้นะครับพระมหาชนกใครควรจะฟังเรื่องพระมหาชนกในเวลานี้คนนี้มีปัญหาแบบนี้อยู่คนนี้มีปัญหาแบบนี้อยู่เขาควรฟังเทศเรื่องอะไรถึงจะช่วยเขาได้หลักการเดียวกันกับละครเลยฮะหลักการในการวิเคราะห์คนดูบทของผมเลยนะครับแบบเดียวกันเลยนะครับแล้วเราก็เอาอริยสัจสี่เนี่ยมาจับเช่นทุกข์ก็คือโรคนะครับสมุทัยตรงกันเป๊ะเลยกับสมุทัยวินิจฉัยคือเหตุของโรคเกิดจากอะไรต้องเอาหลักแพทย์แผนไทยมาจับนะครับมาดูว่าเกิดจากช่วงเวลาฟ้าฝนเกิดจากธาตุภูมิของตัวเองนะครับเกิดจากในช่วงวัยนี้จะเกิดอะไรขึ้นได้บ้างนะครับช่วงเด็กน้อยเนี่ยจะเป็นช่วงวัยของน้ำจะเป็นโรคกับน้ำหูน้ำมูกน้ำลายลาดฉี่ลาดนี่คือโรคของน้ำนะครับพอข้ามช็อตไปสู่มัชชิมวัยในโรคของลมแล้วนะครับอย่างผมนี่ผมมัชชิมวัยนี่ถ้าเกิน32นี่ถือว่าเป็นมัชชิมวัยแล้วนะอย่างผมถือว่าเป็นคนชราแล้วเนี่ยถ้าคิดแบบแพทย์แผนไทยก็คือเป็นโรคลมละลมเป็นเกิร์ดบ้างลมไม่ตีขึ้นบ้างลม
กดไหลย้อนบ้างหน้ามืดตาลายวิงเวียนเลือดลมไม่เดินบ้างต้องกินยาดองยาดองอยู่ข้างบนนะครับผมมียาดองเยอะมากเลยนะครับติดห้องไว้ยาดองผมจะอยู่คู่กับหนังสือเสมอนะครับเพราะว่าช่วยให้เข้าถึงได้มากขึ้นนะครับมักเหมือนกันก็คือการจ่ายยาการรักษาหรือการใช้ละครครับผมไปอย่างรวดเร็วครับไม่รู้ทุกท่านจะโอเคหรือเปล่านะครับประมาณนี้ครับผมนะครับสรุปความเชื่อมโยงนะครับรู้จักผู้ไข้ก่อนแล้วจึงต้มยาให้นี่คือสุดยอดมากนะครับก็คือถ้ามีโรคนี้มาแล้วตรงกับตำราก็ใช้ตำราต้มยาแบบนี้ไปเลยนะครับแต่ถ้าเป็นโรคอุบัติใหม่โรคที่ไม่เกิดขึ้นงงนะครับเราสามารถแพทย์แผนไทยเขาจะตั้งชื่อโรคใหม่ได้อาจารย์คมสันนี่เก่งมากแกตั้งชื่อโรคได้ไพเราะสนอหูมากนะครับแล้วก็ลีลาการใช้ภาษาของท่านอาจารย์นี่เก่งมากๆนะครับเป็นคัสตอมก็คือเป็นโรคเฉพาะคนนะครับเช่นคุณปัญจารีอาจจะมีโรคบางอย่างที่แบบอะไรล่ะจิตฟุ้งซ่านอะไรบางอย่างก็ตามเนี่ยนะครับแล้วมันไม่ลงตำรับไหนเลยตำรับที่ไหนเลยหมอแผนไทยสามารถตั้งชื่อโรคขึ้นมาใหม่ได้แล้วก็ทำยาเฉพาะให้คุณปัญจารีได้เลยนะครับเป็นความคัสตอมนะครับมาเทียบกันกับบทละครคนทำละครคนทำหนังต้องรู้จักคนดูก่อนนะครับแล้วจึงเลือกว่าเรื่องไหนจะช่วยเขาได้ถ้าไม่มีนะครับไม่รู้จะหยิบชาดกเรื่องไหนมาเล่าไม่รู้จะเอาStar Wars Avenger เรื่องไหนมาเล่าก็เขียนบทขึ้นมาใหม่เป็นออริจินอลนะฮะเห็นความเชื่อมโยงกับการทำยาต้มไหมฮะเขียนบทกับยาต้มเหมือนกันกับหลักธรรมครับรู้จักคนนั้นก่อนว่ามีปัญหาอย่างไรต้องใช้หลักธรรมไหนเข้ามาจัดการนะครับจะช่วยเขาได้นั้นต้องดูเวลาด้วยนะครับผมชอบยกตัวอย่างเคสเรื่ององคุลีมานมากเลยนะครับบางทีถ้าพูดเยอะกว่านั้นเนี่ยถ้าพระพุทธเจ้าพูดเยอะกว่านั้นเนี่ยพูดยาวกว่านั้นเนี่ยองคุลีมานอาจจะไม่เก็ตก็ได้บางทีการพูดสั้นๆเป็นคีย์เวิร์ดถูกที่ถูกเวลาอาจจะทำให้คนบรรลุธรรมก็ได้นะครับหรือญี่ปุ่นเขาเรียกซาโตริอะไรไปฝรั่งยูเรกาอะไรไปก็ว่ากันไปนะครับเพราะฉะนั้นทั้งแพทย์แผนไทยนะครับทั้งการละครทั้งศาสนาพุทธศาสนาเนี่ยทั้งเนี่ยมันมีความเชื่อมโยงแล้วก็ถอดออกมาได้ค่อนข้างที่จะมหัศจรรย์มากนะครับตอนนี้ก็ผมก็เริ่มนะครับผมมีคลาสสอนเขียนบทด้วยที่ม.บุรพาเนี่ยผมก็เริ่มให้เด็กเนี่ยใช้สมุดฐานวินิจฉัยหรือการวิเคราะห์ทางพุทธธรรมเนี่ยมาวิเคราะห์ตัวละครแล้วก็ให้มารวมถึงวิเคราะห์ตนเองด้วยนะครับวิเคราะห์ตนเองมีความทุกข์อย่างไรมีปมอย่างไรและตอนนี้นะครับอันนี้ขออนุญาตแลกเปลี่ยนนะครับก็พอนักศึกษาน่าสงสารมากโดยเฉพาะนักศึกษาป.ตรีพอโควิดมานักศึกษาของผมจะอยู่แต่ในห้องมากขึ้นไม่กล้าออกไปไหนแต่ให้ทุกท่านลองทายว่าจะเกิดอะไรขึ้นครับไม่ต้องทายผมตอบเองดีกว่าเพื่อความรวดเร็วนะครับโรคซึมเศร้าหนักขึ้นนะครับเป็นโรคซึมเศร้าหนักขึ้นเป็นโรคซึมเศร้าเหงาเจอคนไม่ได้เข้า Facebook นะครับเข้าไปเสพสื่อที่ช่วงนี้สื่อมันค่อนข้างรุนแรงนิดนึงทุกข์หนักกว่าเดิมนะครับแอบสั่งกัญชามาดูดเองนะฮะเอากัญชามากินกับเบียร์บางคนเป็นซึมเศร้าอยู่แล้วนะครับเป็นซึมเศร้าจะมียาบางตัวที่มันตีกับกัญชาอย่างคุณแม่ผมเป็นซึมเศร้าผมแอบเอากัญชาให้แม่ผมต้มกัญชาให้แม่ดื่มปรากฏว่าความดันสูงขึ้นหลับสบายเดี๋ยวความดันสูงขึ้นแม่ผมจะแบบหลับแล้วก็แบบพีคปี๊ดตายเลยผมก็แทนที่จะได้บุญดันทำบาปนะครับผมก็ดีว่ามาเรียนแพทย์แผนไทยก่อนนะครับเพราะฉะนั้นเด็กอยู่ห้องคนเดียวครับทุกท่านครับเด็กอยู่ห้องคนเดียวเป็นซึมเศร้ากินยาซึมเศร้าเอากัญชามาดูดกินเบียร์อีกเสียชีวิตครับหนักกว่าเดิมครับตอนนี้มันความเป็นเรื่องที่น่าวิตกมากแล้วก็คุณครูสายหนังสายละครเนี่ยก็จะไม่ค่อยได้มีโอกาสสอนเรื่องการใช้ชีวิตสักเท่าไหร่ผมก็เลยรู้สึกว่าผมมีความโชคดีมากที่ว่าทำหนังทำละครแล้วรู้จักพุทธศาสนาด้วยรู้จักแพทย์แผนไทยด้วยครับขอสรุปประมาณนี้ครับและถ้าถามว่าจะรักษาโควิดอย่างไรนะครับตอบไม่ได้ครับเดี๋ยวหมอเขียวตอบให้ขอบพระคุณครับค่ะก็ขอบคุณท่านวิทยากรนะคะก็คือจากที่ได้ฟังนะคะจากที่ท่านวิทยากรได้บรรยายมาเนี่ยเราก็จะเห็นว่ากระบวนการในการที่เราจะวิเคราะห์ละครหรือว่ามีปัจจัยที่จะทำให้เราได้วิเคราะห์ละครเนี่ยก็คือจะเป็นเหมือนฐานของการคิดในเรื่องของการใช้ชีวิตแล้วก็เรื่องของอื่นๆในชีวิตด้วยนะคะอย่างเช่นอย่างในกรณีที่เป็นโควิดอย่างเงี้ยก็
เราก็ต้องพิจารณาดูเราดูตัวเราว่าสังเกตอาการอย่างเงี้ยค่ะก็จะเทียบเคียงได้แบบนั้น แล้วก็จะได้มีวิธีรักษาที่เป็นเฉพาะของเราเองนะคะอย่างในประเด็นที่เป็นอุปทานที่ดร.ฐานชนท่านได้พูดนะคะอันนี้ก็คือก็จะเป็นเหมือนกับอุปสรรคให้เราอย่างเช่นเราไปเดินที่นี่มาที่เป็นกลุ่มเสี่ยงเนี่ยเราก็เกิดความรู้สึกละเกิดอุปทานแล้วว่าเราจะติดไหมนะอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็ใช่ค่ะแต่ก็จะมีกระบวนการตามที่อาจารย์ท่านมาที่อาจารย์ท่านบอกนะคะอย่างเช่นอย่างของพุทธธรรมอย่างเงี้ยค่ะอย่างของสมมติฐานวินิจฉัยเนี่ยมันก็จะมีปัจจัยอื่นที่เข้ามาส่งเสริมให้เราคิดอุปทานนี้หรือว่าให้เราคลายอุปทานนี้ได้ลงไปได้นะคะค่ะก็ต่อไปเป็นช่วงของการตอบคำถามค่ะท่านใดมีคำถามไหมคะผมขออนุญาตถามอาจารย์ดร.ฐานชนได้ไหมครับยินดีครับยินดีครับ คืออยากทราบว่าถ้าเรานำแบบความเทคนิคของการละครเนี่ยจะมาแก้สถานการณ์โควิดในประเทศตอนนี้ได้อย่างไรครับเอาถามจี้ใจดำมากเลยครับต้องตอบอย่างนี้เลยครับว่ามีปัญหาอะไรเนี่ยดูหนังเรื่องเดียวชีวิตไม่เปลี่ยนหรอกครับนะครับหรือว่าฟังบางครั้งฟังเทศเรื่องเดียวชาดกครั้งเดียวฟังการเทศครั้งเดียวก็ไม่เปลี่ยนมันต้องใช้คือศิลปะเปลี่ยนแปลงโลกได้ช้านะครับพูดกันตรงๆเลยเอาปืนเอาเงินเนี่ยเปลี่ยนแปลงโลกเร็วมากแต่เป็นการเปลี่ยนแปลงเพียงฉาบฉวยศิลปะจะมาเยียวยาข้างในไปช้าๆแต่แข็งแกร่งนะครับเพราะฉะนั้นมันจำเป็นมากที่เราต้องมีชาดกเยอะๆมีบทละครมีหนังดีๆเยอะๆนะครับจำเป็นมากที่จะต้องมีตัวอย่างของนิทานสำหรับเด็กเยอะๆนะครับเพราะว่าตอนนี้เราเผชิญหน้ากับสงครามความเกลียดชังนะครับเมื่อมีความเกลียดชังมันจะดีมากที่เราจะไม่ด่ากันตรงๆเอาหนังสักเรื่องมาเป็นเคสหรือพูดกันผ่านนิทานหรือว่ายกกรณีนู่นนี่นั่นมาเป็นบัฟเฟอร์เป็นตัวกลางนะครับตอนนี้เราปะทะกันรุนแรงมากมันน่ากลัวเกินไปมันน่ากลัวเกินไปผมตอบคำถามหลวงพี่ป่ะครับเนี่ยผมชอบไหลไปเรื่อยก็ใกล้เคียงคือผมมองว่าแสดงว่าไอเดียที่ท่านดร.เสนอมาเนี่ยเราจริงๆสามารถจะสร้างละครเนาะสร้างละครบางอย่างที่สื่อให้คนเนี่ยก้าวข้ามโควิดนี้ได้เลยทีเดียวนะให้เอาละครมาสื่อความรู้ให้ผู้คนเข้าใจง่ายๆไปทางเดียวกันดีกว่ามาเจอเฟกนิวมาทะเลาะเบาะแว้งกันเรื่องมียาไม่มียาเนาะไอเดียของท่านดร.ผมว่ามันเวิร์กอ่ะคือเรามาทำละครมาเขียนละครให้คนเนี่ยดำเนินไปเส้นนี้แล้วทุกคนจะรอดแล้วอาจจะมีตัวอย่างหลายๆเคสที่เราได้ฟังกันมาตลอดทั้งวันเนี่ยผมว่ามันเวิร์กมากๆเลยก็ขอขอบคุณในไอเดียในการทำละครเพราะมันเจ๋งมากๆเลยนะครับคุณปัญจรีที่ได้มีเรื่องนี้เข้ามาเนาะนะครับแล้วคำตอบได้ดีมากเลยครับก็ขอโม้ต่อนิดนึงแล้วกันนะครับเคยเอากาลามาสูตรเนี่ยแปลเป็นภาษาอังกฤษนะครับแล้วก็แปลใส่เป็นกระดาษเนี่ยครับแล้วก็ผมมีโอกาสเอาละครไปเล่นที่บราซิลแล้วก็ออสเตรียเอาทำละครโดยใช้โครงสร้างของกาลามาสูตรเนี่ยเป็นหัวใจแล้วก็ฝรั่งตื่นเต้นมากนะครับฝรั่งตื่นเต้นมากเพราะว่าเขาที่ผ่านมาเขาจะเจอแต่คำว่าให้เชื่อกับห้ามเชื่อนะครับในแต่ละศาสนาของเขาเนาะเราไม่ว่ากันเนาะแต่กาลามาสูตรของเราคืออย่าพึ่งปลงใจเชื่อซึ่งมันลงล็อกกับวิทยาศาสตร์คือคุณต้องพิสูจน์ก่อนเนี่ยผมว่าอันนี้มันเจ๋งมากแล้วก็ผมทำละครไปปุ๊บใช่ไหมผมก็จะมีจังหวะหยุดคือแบบเป็นละครหน้าด้านอ่ะคือเล่นหยุดแล้วหันมาถามคนดูอันนี้ตรงกับกาลามาสูตรข้อไหนฝรั่งก็จะอ่านดูโน้ตนั่นดูโน้ตนี่อะไรอีกโอ้โหสนุกมากครับตอบถูกตอบผิดผมไม่รู้หรอกผมเบลอตอนนั้นน่ะแต่เอาว่ามันได้เกิดกระบวนการไต่ตองในการเรียนรู้แล้วก็ตอบไปด้วยกันครับซึ่งผมยืนยันว่าศาสตร์การละครมันไม่ได้มาเพื่อชี้นำให้คนเกลียดชังชาดกทุกเรื่องไม่ได้มาให้ใครเกลียดกันแล้วเราชอบเราที่ผมไม่ได้พูดถึงในนี้นะผมพูดรวมๆนะเราชอบมาทะเลาะกันเรื่องการตีความว่าอันนี้จริงหรืออันนี้ไม่จริงมากเกินไปมากกว่ามองเจตนาของเรื่องเล่าอย่างเช่นมาทะเลาะผมเจอแบบมากมาทะเลาะกันเรื่องว่าเขาเรื่องสันดรทำไมเป็นคนเลวอย่างนี้ทำไมทิ้งลูกทิ้งเมียชั่วไปทะเลาะอะไรกันเป็นเรื่องนั้น มันไม่มองเจตนาเพราะว่าอย่างของผมเนี่ยผมจะมองว่าเป็น10 ชาติที่มีความผิดพลาดบางอย่างจึงยังไม่ได้บรรลุธรรมนะฮะเราต้องมาดูว่าอุ๊ยมีบารมีและมีทานบารมีและมีแต่ละบารมีและแต่อะไรละทำให้เขาไม่บรรลุธรรมในแต่ละชาตินี่ต่างหากที่เราต้องมาวิเคราะห์กันทำให้มนุษย์เกิดการคุยกันแล้วก็หาทางออกร่วมกันไม่ใช่ทะเลาะกันครับ
ท่านใดมีประเด็นคำถามไหมคะ ผมว่าประเด็นก็เคลียร์ชัดเจนดีนะครับแล้วก็ไอเดียในเรื่องราวเหล่านี้เพราะว่าอย่างเนี้ยผมชอบประเด็นที่ท่านดร.กล่าวไว้คือ จริงๆคนทุกคนที่เจ็บป่วยคนทุกคนที่เป็นโควิดคนที่ล้มตายในโควิดหรือคนทุกคนที่หายจากโควิดมันเหมือนละครที่มาต่อกันอะแล้วให้พวกเรามีชีวิตอยู่ให้พวกเราได้ก้าวผ่านต่อไปนะสำหรับในวันนี้ต้องขอบคุณดร.ธนชนมากๆแล้วขอบคุณอาจารย์ปัญจลีด้วยอาจารย์แตงได้มาเป็นพิธีกรแล้วก็ได้เชิญพิธีกรรับเชิญสุดยอดมากวันนี้ได้ไอเดียทุกมิติเลยนะครับแล้วเราว่าในอนาคตจะได้ร่วมงานกันในการทำสัมมนาครั้งต่อไปด้วยนะครับสำหรับในช่วงนี้เนี่ยก็ขอเชิญอาจารย์ปัญจลีต่อเลยนะครับค่ะก็ค่ะก็เป็นประเด็นที่ทำให้เราได้เปิดมุมมองในอีกด้านหนึ่งนะคะในสังคมนะคะก็หวังว่าทุกท่านจะได้มีประเด็นในเรื่องของก้าวผ่านโควิดนี้ไปได้ด้วยกันโดยผ่านศาสตร์ทางการละครนะคะแล้วก็หวังว่าทุกท่านจะมีระบบฐานคิดตรงนี้ในการดำรงชีวิตในช่วงโควิดวิกฤต -19 นี้ไปด้วยนะคะโอเคค่ะก็ในลำดับต่อไปนะคะขอส่งต่อให้แพทย์หญิงลัคนาแซ่โซนะคะแล้วก็คุณเสริมศรีชวานิสากุลต่อเลยค่ะสำหรับปัญจดีก็ขอขอบคุณทุกท่านที่รับฟังสัมมนาในช่วงนี้ค่ะค่ะขอบพระคุณมากค่ะคุณกัญจารีค่ะในช่วงเวลาต่อไปนี้นะคะเราก็จะได้พบกับท่านวิทยากรคือดร.ใจเพชรกล้าจนหรือท่านอาจารย์หมอเขียวนะคะผู้ค้นพบศาสตร์การแพทย์แผนใหม่ของโลกคือการแพทย์วิถีพุทธหรือการแพทย์วิถีธรรมนะคะซึ่งก่อกำเนิดขึ้นในประเทศไทยนี่เองนะคะจากชื่อก็พอจะรู้อยู่แล้วนะคะว่าเป็นวิถีพุทธหรือว่าวิถีธรรมเนี่ยจะต้องเกี่ยวข้องกับธรรมะกับพุทธธรรมแน่ๆนะคะแต่ว่าจะมีวิธีอย่างไรนะคะในการที่จะนำหลักธรรมจากพระไตรปิฎกเนี่ยในสิ่งที่พระพุทธเจ้าสอนให้นำมาใช้ปรากฏออกมาเป็นรูปธรรมได้จริงนะคะเราก็จะได้องค์ความรู้ในช่วง1 ชั่วโมงต่อไปนี้นะคะแต่ก่อนอื่นก็ขอเชิญทุกท่านร่วมชมวิทยากรนะร่วมชม VTR เพื่อแนะนำวิทยากรนะคะขอเชิญรับชมได้เลยค่ะดร.ใจเพชรกล้าจนหรือหมอเขียวผู้เชี่ยวชาญด้านการแพทย์ทางเลือกวิถีธรรมสำนักการแพทย์ทางเลือกกระทรวงสาธารณสุขนักวิชาการอิสระประธานมูลนิธิแพทย์วิถีธรรมแห่งประเทศไทยวิชาการธิบดีหรืออธิการบดีสถาบันวิชารามการศึกษาและอบรม 1. ปริญญาเอกหลักสูตรปรัชญาดุษฎีบัณฑิตสาขาวิชายุทธศาสตร์การพัฒนาภูมิภาคสาธารณสุขชุมชนมหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์ทำการศึกษาดุษฎีนิพนธ์เรื่องจิตอาสาวิถีพุทธเพื่อมวลมนุษยชาติ 2. ปริญญาเอกวิทยาศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิชาสาธารณสุขชุมชนมหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษผลงานบุคคลทำคุณประโยชน์ค้นพบศาสตร์การแพทย์วิถีธรรมเพื่อการพึ่งตนตามแนวเศรษฐกิจพอเพียง 3. ปริญญาโทศิลปศาสตร์มหาบัณฑิตสาขาวิชาพัฒนาบูรณาการศาสตร์เศรษฐกิจพอเพียงมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีทำการศึกษาวิจัยเรื่องความเจ็บป่วยกับการดูแลสุขภาพแนวเศรษฐกิจพอเพียงตามหลักการแพทย์ทางเลือกวิถีพุทธของศูนย์การเรียนรู้สุขภาพพึ่งตนตามแนวเศรษฐกิจพอเพียงสวนป่านาบุญอำเภอดอนตาลจังหวัดมุกดาหาร 4. ศึกษาอบรมด้านการแพทย์ทางเลือกจากประเทศมาเลเซียและจีนไต้หวัน 5. สำเร็จการศึกษาวิชาวิทยาศาสตร์การแพทย์แผนไทยแนวคิดและทฤษฎีการแพทย์แผนไทยเวชกรรมแผนไทยเภสัชพฤกษศาสตร์ธรรมานามัยและสังคมวิทยาการแพทย์มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช 6. ปริญญาตรีวิทยาศาสตร์สุขภาพบริหารสาธารณสุขมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช 7.
ปริญญาตรีวิทยาศาสตร์สุขภาพ สาธารณสุขศาสตร์ มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ประวัติการทำงาน ปีพุทธศักราช 2535 ถึง 2540 โรงพยาบาลว่านใหญ่ จังหวัดมุกดาหาร ปีพุทธศักราช 2540 ถึง 2545 สถานีอนามัยบ้านนิคมเกษตรกรรมทหารผ่านศึก จังหวัดมุกดาหาร ปีพุทธศักราช 2546 ถึง 2548 สำนักงานที่ปรึกษาด้านการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ของนายกรัฐมนตรี ปีพุทธศักราช 2548 สำนักงานสาธารณสุขอำเภอว่านใหญ่ จังหวัดมุกดาหาร ปีพุทธศักราช 2548 ถึง 2561 โรงพยาบาลอำนาจเจริญ จังหวัดอำนาจเจริญ ผลงานและเกียรติประวัติ ปีพุทธศักราช 2536 รางวัลข้าราชการโรงพยาบาลดีเด่น โรงพยาบาลว่านใหญ่ จังหวัดมุกดาหาร ปีพุทธศักราช 2536 รางวัลข้าราชการสาธารณสุขดีเด่น จังหวัดมุกดาหาร ปีพุทธศักราช 2543 รางวัลข้าราชการพลเรือนดีเด่น จังหวัดมุกดาหาร ปีพุทธศักราช 2553 รางวัลต้นแบบคนดีแทนคุณแผ่นดิน จัดโดยเครือข่าย The Nation ปีพุทธศักราช 2553 รางวัลคนค้นคนอวอร์ดครั้งที่ 2 สาขาคนต้นเรื่องแห่งปี ปีพุทธศักราช 2554 ได้รับเครื่องราชอิสริยาภรณ์มงกุฎไทยชั้นที่ 3 ตริตาภรณ์จากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ปีพุทธศักราช 2554 รางวัลชนะเลิศอันดับ 1 ผลงานวิชาการ Routine to Research ประเภทโปสเตอร์ เรื่องหาทางทันปัญหาสุขภาพด้วยการแพทย์วิถีธรรมของหน่วยแพทย์วิถีธรรมโรงพยาบาลอำนาจเจริญจากสำนักป้องกันควบคุมโรคที่ 5 6 และ 7 ปีพุทธศักราช 2554 รางวัลชนะเลิศอันดับ 1 ผลงานวิชาการเวชปฏิบัติครอบครัวและชุมชนเรื่องนวัตกรรมผ่าทางตันปัญหาสุขภาพโรงพยาบาลอำนาจเจริญจากสำนักบริการสาธารณสุขและสมาคมเวชกรรมสังคมแห่งประเทศไทยปีพุทธศักราช 2555 รับโล่เชิดชูเกียรติวัฒนธรรมสัมพันธ์ประจำปีพุทธศักราช 2555 จากมหาวิทยาลัยขอนแก่นสาขาแพทย์แผนไทยปีพุทธศักราช 2558 รางวัลประกาศเกียรติคุณครูดีไม่มีอบายมุขด้านพุทธสาธารณสุขจากสำนักงานเครือข่ายองค์กรงดเหล้าสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานปีพุทธศักราช 2558 รางวัลประกาศเกียรติคุณสัมพันธ์สั่งเงินผู้ประสบผลสำเร็จด้านการประชาสัมพันธ์ประเภทบุคคลจากสมาคมนักประชาสัมพันธ์แห่งประเทศไทยโดยรองนายกรัฐมนตรีวิษณุเครืองามเป็นประธานมอบรางวัลณตึกสันติไมตรีทำเนียบรัฐบาลปีพุทธศักราช 2562 รางวัลเพชรแห่งเอเชียรางวัลสันติภาพโลกรางวัลแพทย์วิถีธรรมล้ำค่านานาชาติจากมูลนิธิศิลปะวัฒนธรรมพื้นบ้านนานาชาติมหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์และมูลนิธิส่งเสริมมรดกทางวัฒนธรรมสุรินทร์เส้นทางพาดผ่านสู่ฟ้าไทย
ค่ะก็ได้รู้จักท่านวิทยากรไปแล้วนะคะ อาจารย์หมอเขียวดร.ใจเพชรกล้าจนวันนี้ท่านอาจารย์จะมาให้องค์ความรู้กับพวกเรานะคะ ในหัวข้อฝึกฝนการเป็นหมอรักษาโรค จริงๆแล้วเป็นโรคทุกโรคนะคะ แต่ครั้งนี้ก็จะเน้นที่โรคโควิด -19 นะคะ ฝึกฝนด้วยตนเองนะคะ ตามแนวทางของพระพุทธเจ้าค่ะขอเชิญพบกับท่านอาจารย์หมอเขียวดร.ใจเพชรกล้าจนได้เลยค่ะ ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์กราบคารวะคุณงามความดีของพ่อครูสมณะพระคุณเจ้าและท่านที่บำเพ็ญคุณงามความดีตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเจริญธรรมสำนึกดีมีใจไร้ทุกข์พี่น้องผู้ใฝ่หาความผาสุกทุกท่านครับวันนี้ก็เป็นโอกาสที่เราจะได้มาแลกเปลี่ยนองค์ความรู้กันเนาะในด้านของการแก้ไขปัญหาโควิดนะซึ่งตอนนี้กำลังระบาดไปทั่วโลกรวมทั้งประเทศไทยของเราก็มีคนติดเชื้อจำนวนมากแล้วก็บัดล้มตายก็ไม่น้อยนะก็เสียชีวิตกันไม่น้อยเหมือนกันตอนนี้ก็เกิดสถานการณ์ที่คนไข้ล้นโรงพยาบาลนะไม่มีเตียงกันรอกันอย่างเป็นทางการนี่ก็ประมาณ100,000 กว่านะคือรอเข้าโรงพยาบาลที่อยู่ในโรงพยาบาลประมาณ200,000 กว่าตอนนี้รอที่จะเข้าโรงพยาบาลไม่ได้กันก็ประมาณ100,000 กว่าเท่าที่ข้อมูลเท่าที่ทางราชการเก็บข้อมูลได้นะยังไม่นับที่ยังตรวจไม่พบยังไม่ได้ตรวจหรือว่ายังเข้ารับการรักษาไม่ได้เพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นวิกฤตหนักทีเดียวที่มนุษยชาติก็แสวงหาองค์ความรู้ว่าจะหยุดยั้งโควิดได้อย่างไรจะแก้ปัญหาได้อย่างไรนะอาจารย์แล้วก็คณะทีมงานจิตอาสาแพทย์วิถีธรรมนี่ได้เก็บข้อมูลงานวิจัยเป็นระยะเวลา1 ปี 5 เดือนที่เก็บข้อมูลงานวิจัยมาเรื่อยๆว่าเราจะป้องกันและแก้ไขปัญหาจากโควิดนี่อย่างไรมีตอนนี้ก็มีงานวิจัยออกมาในชื่อหัวข้องานวิจัยว่าสุขภาพพึ่งตนด้วยหลักการแพทย์วิถีธรรมตามแนวเศรษฐกิจพอเพียงกับการป้องกันและลดปัญหาต่างๆอันเกิดจากโควิด -19 ตอนนี้ก็งานวิจัยชิ้นนี้ก็ออกมาแล้วก็เก็บข้อมูลเนี่ยอยู่ในช่วงมีนาคม 2563 จนถึงสิงหาคมก็คือเดือนนี้2564 ก็ปี 5 เดือนที่เราเก็บข้อมูลกันมาว่าเราจะฝ่าวิกฤตตรงนี้ไปได้อย่างไรโดยเฉพาะอย่างยิ่งเราจะเป็นหมอดูแลตัวเองได้อย่างไรในสถานการณ์โควิดอย่างนี้ซึ่งในสถานการณ์ที่เจ้าหน้าที่สุขภาพไม่มีกำลังมากพอที่จะดูแลผู้เจ็บป่วยได้ทั่วถึงโดยเฉพาะอย่างเป็นทางการตอนนี้ก็100,000 กว่าที่เจ้าหน้าที่สุขภาพไม่สามารถที่จะไปดูแลได้เนื่องจากว่าคนไข้ล้นโรงพยาบาลอย่างนี้เป็นต้นอาจารย์และคณะได้ทำงานวิจัยชิ้นนี้ขึ้นมาโดยเรามีวัตถุประสงค์เรามีวัตถุประสงค์ของงานวิจัยก็คือเพื่อศึกษาการบูรณาการองค์ความรู้พุทธศาสตร์เศรษฐกิจพอเพียงและวิทยาศาสตร์สุขภาพแผนต่างๆในการป้องกันและแก้ไขปัญหาอันเกิดจากโควิด 2 เพื่อศึกษาผลการใช้ยุทธศาสตร์การบูรณาการองค์ความรู้พุทธศาสตร์เศรษฐกิจพอเพียงและวิทยาศาสตร์สุขภาพแผนต่างๆในการป้องกันและแก้ไขปัญหาอันเกิดจากโควิดของศูนย์หรือชุมชนอโศกและแพทย์วิถีธรรม 3. เพื่อศึกษาผลการใช้การพึ่งตนด้วยหลักการแพทย์วิถีธรรมตามแนวเศรษฐกิจพอเพียงในการป้องกัน
การติดเชื้อโควิดการรักษาหรือบรรเทาอาการติดเชื้อโควิดหรืออาการคล้ายติดเชื้อโควิดรวมไปถึงการป้องกันและแก้ไขอาการข้างเคียงจากการรับวัคซีนป้องกันโควิด 4. เพื่อศึกษาผลการบูรณาการข้อดีของการพึ่งตนด้วยหลักการแพทย์วิถีธรรมตามแนวเศรษฐกิจพอเพียงร่วมกับข้อดีของการดูแลสุขภาพแผนต่างๆตามความเหมาะสมของแต่ละชีวิตในการรักษาหรือบรรเทาอาการติดเชื้อโควิดการศึกษาครั้งนี้เป็นการศึกษาวิจัยเชิงคุณภาพขอบเขตการศึกษาในศูนย์หรือชุมชนอโศกและแพทย์วิถีธรรมและผู้ที่ศึกษาองค์ความรู้และใช้การแพทย์วิถีธรรมในการป้องกันและแก้ปัญหาอันเกิดจากโควิดขอบเขตด้านเนื้อหาหลัก1ศึกษาการบริหารการองค์ความรู้พุทธศาสตร์เศรษฐกิจพอเพียงและวิทยาศาสตร์สุขภาพแผนต่างๆในการป้องกันและแก้ปัญหาอันเกิดจากโควิด 2. ศึกษาผล